ตรงเนี้ยเขาจะบอกเป็นสีเขียวสีแดงนะครับว่าที่แบตที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยจะวิ่งไปได้ถึงตรงไหนบ้างแล้วก็สิ่งที่ผมชอบเลยเนี่ยคือรถคันเนี้ยเขาจะคอยเบี่ยงเพื่อหลบรถที่อยู่เลนซ้ายเวลาที่เขาใกล้กับรถเรานะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ขณะที่เข้าโค้งอยู่เนี่ยยังมีเบี่ยงหลบรถบรรทุกด้วยนะครับที่เราใส่ถุงปูนมาเนี่ยเพื่อที่จะจำลองน้ำหนักให้เหมือนกับนั่ง 4-5 คนแล้วก็ขึ้นดอยนะครับคันนี้มันสบายมากเลยนะเรายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยมันก็ไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทางเนินโอ้โหเมื่อกี้เร่งแรงซะแบบปูนด้านหลังมันสไลด์ลงเลยนะโอ้โหสุดจริงนี่โหมดมาตรฐานนะครับไม่ได้โหมดสปอร์ตเลยนะตรงชันๆแบบนี้เลยนะครับเรายกเท้าออกจากคันเร่งจนสุดนะรถหยุดอยู่กับที่นะครับแล้วก็จะเปิดออโต้เบรกโฮขึ้นมาถ้าอุณหภูมิจานเบรกสูงมากๆเนี่ยไอสัญลักษณ์ Hill Descent Control จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีส้มนะครับเผื่อเราอยากถ่ายวิวสวยๆนะครับคันนี้มีแอปที่เป็นกล้องมาให้ด้วยนะร้อนสุดนะครับประมาณ30องศานี่มันเย็นขึ้นนะครับไฟส่องออกไปทั้งสองข้างทางเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ดูไฟสูงนะครับนี่ไฟสูงขึ้นไปยอดไม้นะครับคันนี้เนี่ยเบาะลมเย็นเขาอะพัดลมเขาแรงดีนะคือพอเปิดปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวรู้สึกเลยว่าโหลมมันมาแล้วแช่น้ำมาด้วยเนี่ยตอนนี้เป็นน้ำแข็งเลยนะครับเปิดตู้เย็นมาตั้งแต่เชียงใหม่ยันกรุงเทพสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้ฉันกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% จากค่าย Zeekr นะคะคันนี้เลย Zeekr X สำหรับ Zeekr X เนี่ยราคาเริ่มต้นเขาจะอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะคะแล้วก็ในไทยเนี่ยมี2รุ่นก็คือตัว Standard Rear Wheel Drive 1.199 ล้านแล้วก็ตัว Flagship All Wheel Drive นะคะ 1.349 ล้านห่างกัน 150,000 บาทแบตเตอรี่ไซส์เดียวกันก็คือเป็นลิเธียมไอออน67กิโลวัตต์อเวอร์นะคะความต่างก็คือเรื่องของระยะทางที่วิ่งได้แล้วก็ความแรงนะคะเพราะถ้าเป็นตัว Rear Wheel Drive เนี่ยระยะทางที่วิ่งได้ตามมาตรฐาน NEDC จะอยู่ที่540กิโลเมตรแต่ถ้าเป็นตัว Flagship All Wheel Drive เนี่ยจะอยู่ที่470กิโลเมตรนะคะตัว Flagship เนี่ยวิ่งได้ระยะทางน้อยกว่านิดหน่อยเพราะว่าเขาแรงกว่านะคะเขาเป็น Dual Motor แรงม้าเนี่ยให้มาที่428แรงม้าแรงบิดสูงสุด543นิวตันเมตรและสำหรับ All Wheel Drive นะคะจาก0ไป100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาแค่ 3.8 วินาทีเรื่องของการชาร์จนะคะต้องถือว่าทั้ง2รุ่นเนี่ยถือว่าชาร์จได้ค่อนข้างเร็วเลยนะคะตัว DC เนี่ยหรือชาร์จเร็วเนี่ยสามารถรองรับกำลังไฟได้สูงสุด150กิโลวัตต์และสำหรับการชาร์จช้าหรือชาร์จ AC นะคะก็รองรับได้11กิโลวัตต์คันนี้นะคะทั้ง2รุ่นเลยเนี่ยสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่นะคะจากแบต 10% เนี่ยไป 80% ในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะและคันที่อยู่กับเราตอนนี้นะคะก็ขอบคุณทาง Zeekr Thailand ที่ให้เรานำรถมาให้รีวิวกันจะเป็นตัว Flagship All Wheel Drive นะคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น Compact Luxury SUV นะคะที่เหมาะทั้งเรื่องของการใช้งานภายในเมืองหรือการเดินทางไกลการขึ้นเขาเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหานะถ้าฟังจากสเปคแล้วเนี่ยความแรงระดับนี้ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวมาดูรอบคันกันนะคะเริ่มจากด้านหน้าเลยก็โลโก้ Zeekr นะคะแล้วก็ข้างใต้โลโก้เนี่ยก็จะมีตัวกล้องด้านหน้าให้นะคะไฟคันนี้นี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะเป็น Daytime LED Light แบบ Double Edgeก็เดี๋ยวเรื่องของการส่องสว่างช่วงกลางคืนเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันในคลิปนะคะแล้วก็คันนี้ถ้าเป็นตัว All Wheel Drive เนี่ยก็จะให้ล้อแม็กขนาด20นิ้วมานะคะถ้าเป็นตัว Rear Wheel Drive เนี่ยจะเป็น19นิ้วตัวลายแม็กนี่ถือว่าสวยแล้วก็สปอร์ตใช้ได้เลยส่วนตัวนี้ค่อนข้างชอบเลยนะคะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็เป็นแบบไร้กรอบนะคะแล้วก็ด้านใต้กระจกมองข้างเนี่ยก็จะมีกล้องมาให้คันนี้นะคะสำหรับการเปิดประตูรถเนี่ยจะไม่เหมือนคันอื่นทั่วไปนะก็จะเห็นว่าช่วงที่รถล็อกอยู่เนี่ยตัวแฮนเดิลเนี่ยมันจะเสมอกับตัวประตูรถนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวพอเราปลดล็อกรถนะจะเห็นว่าตัวแฮนเดิลเนี่ยยุบเข้าไปนะคะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถสอดมือเข้าไปแล้วก็กดเบาๆนะคะประตูก็จะเปิดได้ง่ายดายเลยนะคะแล้วก็คันนี้เป็นกระจกเฟรมเลสด้วยนะคะไม่มีกรอบถัดมานะคะสิ่งที่เป็นจุดน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลยที่คันอื่นไม่มีก็คือมีหน้าจอตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอที่ช่วยบอกสถานะ
ที่สำคัญนะคะอย่างเช่นตอนนี้เราชาร์จรถอยู่เนี่ยดูตรงนี้ได้เลยนะคะว่าแบตเนี่ยชาร์จไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่แล้วเหลือเวลาชาร์จอีกเท่าไหร่เพื่อให้จะเต็ม 100% นะคะอันนี้ก็สะดวกมากๆเลยหรือถ้ากรณีเรามีสัตว์เลี้ยงนะคะแล้วก็ไว้ในรถเนี่ยตรงนี้ก็จะโชว์เรื่องของสถานะ Pet Mode ไว้ด้วยคันนี้นะคะเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะคะซึ่งเขาบอกว่าออกแบบมาให้กันความร้อนแล้วก็กันแสง UV มาให้แล้วด้วยนะคะเนี่ยดูรายละเอียดนะคะตรงนี้เนี่ยที่แฮนเดิลจับเนี่ยมีการทำไฟซ่อนไว้ด้วยนะคะคิดว่ากลางคืนนี่น่าจะดูสวยพรีเมียมใช้ได้เลยสำหรับดีไซน์ไฟท้ายนะคะก็มีเอกลักษณ์ใช้ได้เลยนะคะคือเป็นการเรียงยาวจากซ้ายจรดขวานะคะมาที่ด้านข้างของตัวรถด้วยเลยนะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์3มิตินะคะโลโก้แบรนด์ซิกเกอร์นะคะซึ่งอันนี้ก็คือผลิตด้วยกระจกออร์แกนิกมวลเบานะคะแล้วก็ตัวไฟ LED เนี่ยใช้ไฟถึง229ดวงแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีตัวกล้องหลังอีกจุดหนึ่งพูดถึงขนาดเมื่อเทียบกับ Volvo EX30 เนี่ยคันนี้จะยาวกว่านะคะประมาณ20เซนก็ถือว่าใหญ่กว่านิดนึงนะเดี๋ยวมาดูพื้นที่เก็บของด้านในกันบ้างนะคะตรงนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยปุ่มเปิดนะคะจะอยู่ใต้โลโก้ซิกเกอร์นะคะอยู่ตรงนี้พื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยก็ถือว่ามีประมาณหนึ่งนะคะก็มีความลึกระดับหนึ่งแล้วก็แต่ว่าไม่ได้ลึกมากนะก็จะเห็นว่าด้านหลังตอนนี้นะคะก็เขาบรรทุกถุงปูนมาแล้ว6ถุงนะคะถุงละ20กิโลกรัมอันนี้ก็120กิโลแล้วก็ด้านในนี่น่าจะมีอีก4ถุงนะคะก็รวมกันเป็น200กิโลกรัมพอบรรทุกถุงปูนไปแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ให้เก็บกระเป๋าไซส์แครี่ออนได้อีกใบนะคะแล้วก็เหลือไซส์ขวาอีกนิดหน่อยอันนี้ที่เก็บของด้านหลังก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะคะส่วนอันนี้ก็สามารถที่จะดึงออกได้นะคะกรณีที่เราบรรทุกของที่สูงกว่าตรงเจ้าตัวนี้โอเคสำหรับการปิดนะคะก็จะมีปุ่มอยู่ทางด้านขวานะคะสมมติมีสิ่งกีดขวางนะคะเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าพอมากระทบแล้วเนี่ยก็จะมีการลงน้ำหนักมาอีกนิดนึงแล้วก็เซ็นเซอร์ทำงานก็จะเปิดกลับขึ้นไปนะคะก็ถือว่ามีเซฟตี้ระดับหนึ่งมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยนะเดี๋ยวเปิดกระโปรงหน้าให้ดูนะคะอันนี้คันโยกก็จะอยู่ที่ทางด้านขวาก็คือตรงที่นั่งคนขับนะคะมีสัญลักษณ์ 2x ก็คือดึงโยกขึ้น2ครั้งก็สามารถที่จะยกขึ้นได้เลยนะคะมีที่เก็บของน้อยๆข้างหน้าอีกนิดหน่อยด้วยนะคะตรงนี้ทางขวานี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำล้างกระจกนะคะตำแหน่งล็อกกระโปรงรถมันจะอยู่ซ้ายขวานะคะเดี๋ยวเราลองปิดกระโปรงรถด้วยกันอันนี้ก็วางลงมาใกล้ๆนะคะอันนี้ก็ให้มันดังแก๊ก1ทีก่อนนะคะแล้วก็ใช้แรงอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะกดลงไปนะคะก็มือวางซ้ายขวาแล้วก็ได้แล้วนะคะก็ใช้แรงเยอะพอสมควรนะคะสำหรับคนตัวเล็กก่อนออกเดินทางวันนี้นะคะฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดติดตามช่อง CG Go กดไลค์คลิปนี้หรือแชร์ให้เพื่อนๆก็ได้นะคะและตอนนี้ CG Go เปิดรับ Membership แล้วนะคะถ้าสนใจรายละเอียดก็กดเข้าไปดูที่ช่อง CG Go ทาง YouTube ได้เลยค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะพาเดินทางไกลนะคะจากกรุงเทพไปที่เชียงใหม่นะคะระยะทางก็ 6-700 กิโลเมตรนะคะเดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยก็จะพาดูทั้งรีวิวภายในค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแล้วก็การชาร์จจริงตามสถานีชาร์จด้วยนะคะรวมไปถึงพาขึ้นเขาด้วยนะคลิปนี้เดี๋ยวพาดูเรื่องของการขึ้นเขาลงเขาว่าคันนี้เนี่ย Zeekr X All Wheel Drive เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะขอแนะนำ GQ Cooltech Jeans ยีนแรกของโลกที่เย็นตั้งแต่สัมผัสโดยเทคโนโลยี Cooltech พิมพ์เจลเย็นบนเนื้อผ้าช่วยลดอุณหภูมิได้ถึง 2 องศาบริเวณ GQ Ultra Ice Zone จุดที่ร้อนที่สุดส่วนต้นขาด้านในให้คุณเย็นสบายได้ทั้งวันเพิ่มประสิทธิภาพความเย็นอีกขั้นด้วย GQ Turbo Dry เส้นใยเกลียวพิเศษช่วยระบายอากาศให้ผ้าแห้งไวไม่เหนียวเนอะหนะ
ตอบโจทย์ทุกการจัดเก็บด้วย GQ On the Move Pocket กระเป๋าดีไซน์ลึกพิเศษเก็บของมิดชิดไม่หล่นหายแม้ในตอนนั่งสัมผัสกางเกงยีนของยุคนี้ที่ดีไซน์มาเพื่ออากาศประเทศไทยโดยเฉพาะ GQ Cooltech Jeans Engineer to Cool ชาร์จเต็ม 100% ระยะทางบนหน้าจอตรงนี้จะขึ้น 420 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้มันลดลงไปแล้ว 1 กิโลเมตรสำหรับด้านขวาที่โชว์อยู่ตรงนี้เป็นทริปนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นทริปตั้งแต่การชาร์จครั้งล่าสุด หรือว่าจะเป็นระยะทางที่มันเป็นการจับต่อการใช้งานนะครับ ตรงนี้มาดูที่หน้าจอกลางเนี่ยเขาเขียนว่าหลังครบวงจรการขับขี่อันนี้มันจะเป็นต่อวันนะครับคือถ้าเราจอดรถไว้ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจนะอาจจะ 4-5 ชั่วโมงขึ้นไปถึงจะรีเซ็ตนะครับถ้าเราเลือกตรงนี้บนหน้าจอนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นการเดินทางปัจจุบันถ้าผมกดเปลี่ยนอีกทีหนึ่งก็จะขึ้นเป็นตั้งแต่การชาร์จครั้งสุดท้ายก็จะบอกระยะทางที่ขับขี่เวลาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานระยะทางรวมเนี่ยคือตั้งแต่ออกจากโรงงานมานะครับ 4,836 กิโลเมตรด้านใต้ก็มีอุณหภูมิภายนอกแล้วก็นาฬิกาอยู่ที่มุมนี้ด้วยนะครับทีนี้มาดูที่จอกลางเนี่ยตรงนี้มันสามารถเก็บลงไปได้นะครับแล้วเราก็เปิดขึ้นมาจะมีตัวทริปเรากดที่ตรงนี้มันจะมีอยู่2ทริปนะครับการเดินทางที่1แล้วก็การเดินทางที่2ที่ผมกดให้ดูเมื่อกี้นะครับแล้วมันจะไปขึ้นบนหน้าจอด้านหน้าคนขับตัวเนี้ยมันจะรีเซ็ตของมันเองนะครับถ้าเราเซตไว้ที่หลังจากการชาร์จพอชาร์จเสร็จเนี่ยจะเห็นว่ามันรีเซ็ตเป็น0ระหว่างที่อยู่บนรถเนี่ยเราเปิดแอร์ไปด้วยตอนนี้ก็บอกว่าใช้พลังงานไปทั้งหมด 0.2 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับโดยแยกเป็นแต่ละประเภทให้เราดูเลยก็บอกว่าไอ้ 0.2 ที่ใช้ไปตอนเนี้ยคือใช้ขณะที่จอดนิ่งเดี๋ยวถ้าเวลาเราขับรถออกไปเนี่ยมันก็จะมาขึ้นโชว์ที่นี่แทนแล้วก็มีความเร็วเฉลี่ยบอกอันนี้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ของการใช้พลังงานแต่ละอย่างเลยนะครับแล้วก็มาดูที่ตัวทริป1เนี่ยตรงนี้เราสามารถกดรีเซ็ตได้นะครับอันนี้มันจะเขียนว่ารีเซ็ตเดี๋ยวผมกดดูก่อนเมื่อกี้มันสว่างไปแล้วก็สำหรับทริป1เนี่ยก็จะโชว์ข้อมูลคล้ายๆกันเลยนะครับซึ่งการใช้พลังงานของเขาเนี่ยไม่ได้บอกตรงนี้นะครับว่ากี่กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรสำหรับการเดินทางที่1นะวิธีคือเดี๋ยวเราต้องเอาปริมาณไฟที่ใช้เนี่ยหารกับระยะทางนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นวัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรหรือกิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรตรงนี้ก็จะมีกราฟให้ดูด้วยเป็น10กิโลเมตรแล้วก็100กิโลเมตรถ้าเราแตะลงไปที่กราฟแต่ละช่วงเนี่ยก็ยังจะพอเห็นเป็นตัวเลขได้อยู่นะครับว่าช่วงนี้ใช้ไฟ 13.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรตรงนี้นะครับหน่วยที่เขาบอกไว้ตรงนี้ถัดมาดูที่แผนที่นะครับสำหรับแผนที่ของคันนี้เรากดที่ตรงนี้มันจะมีระยะทางตรงเนี้ยเขาจะบอกเป็นสีเขียวสีแดงนะครับว่าที่แบตที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยอันนี้คือ 100% นะครับจะวิ่งไปได้ถึงตรงไหนบ้างลองซูมดูนะครับไปได้ถึงกำแพงเพชรแล้วก็พิจิตรส่วนพื้นที่สีแดงๆเนี่ยก็เป็นช่วงที่แบตเตอรี่เราเหลือน้อยๆนะครับก็ยังพอไปถึงได้ถ้าขับช้าๆแล้วก็เกินเขตนี้ออกไปเนี่ยก็ไปไม่ถึงแล้วนะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเขาก็จะคำนวณตามการใช้งานของเราอีกทีนึงถ้าเราใช้ความเร็วสูงตรงนี้มันก็จะลดใกล้ๆเข้ามานะครับก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะในรถไฟฟ้าถ้าแผนที่ที่ติดรถมาเนี่ยเขาคำนวณจากแบตเตอรี่เราได้ด้วยแล้วก็ที่แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับเรากดมันจะเปลี่ยนเป็นระยะทางได้แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมลองกดนำทางดูนะครับกดไปที่เชียงใหม่เลยแล้วก็กดนำทางเขาก็จะบอกนะครับว่าระยะทาง693กิโลเมตรเนี่ยพลังงานมันไม่พอที่จะไปถึงนะครับไหนเราลองกดนำทางดูนะครับปฏิบัติตามกฎจราจร ESC TN เท่ากับนาวีเลี้ยวขวาตรงนี้อันนี้ก็บอกว่า357กิโลเมตรเนี่ย4ชั่วโมงแบตเตอรี่จะเหลือ 27% แสดงว่า
เขาน่าจะเลือกจุดชาร์จไว้ให้เรานะครับเดี๋ยวขอลองดูก่อนตรงนี้เขาเลือกจุดชาร์จไว้ให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้ชาร์จที่กำแพงเพชรนะครับระยะทาง328กิโลเมตรก็ค่อนข้างดีเลยนะครับเขาเลือกจุดชาร์จระหว่างทางให้เราด้วยว่าไปถึงจุดชาร์จเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือ 27% ตัวแผนที่เนี่ยเป็นของ Garmin นะครับแล้วก็เรากดกลับมาที่ตรงนี้ตรงด้านขวาเนี่ยก็มีบอกเลนด้วยนะครับว่าให้เราอยู่ช่วงเลนไหนเวลาที่ต้องเลี้ยวเนี่ยเดี๋ยวระหว่างเดินทางเนี่ยค่อยมาดูแผนที่กันอีกทีนะครับข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องขับไปแล้วก็ออกซ้ายเพื่อขึ้นทางด่วนนะครับเขาก็จะมีรูปตรงนี้ขึ้นมาให้ดูเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับพอถึงตามแยกเนี่ยจะมีตัวรูปที่บอกตรงแยกนะครับว่าให้เราเลี้ยวไปทางแยกไหนอันนี้ผ่านแยกนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ที่ด้านหน้าเนี่ยเราจะต้องเข้าเลนซ้ายนะจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยพื้นหลังเปลี่ยนไปมานะครับเดี๋ยวก็เป็นสีขาวเดี๋ยวก็เป็นสีดำเพราะว่าเซ็นเซอร์ที่ด้านหน้านะครับเมื่อกี้เราวิ่งใต้สะพานเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าแสงมันน้อยละก็เลยเปลี่ยนพื้นหลังให้เป็นสีดำนะครับเพราะว่าเราตั้งออโต้ไว้เนี่ยช่วงที่วิ่งผ่านใต้ทางด่วนนะครับตอนนี้พอเราขึ้นมาบนทางด่วนนะครับแล้วมันก็มีทางแยกอีกแล้วเขาก็มีรูปขึ้นมาบอกพร้อมกับป้ายนะครับว่าให้ไปช่องทางไหนก็เป็นของ Garmin นะใครที่เคยใช้แผนที่ Garmin มาก่อนก็อาจจะพอคุ้นเคยกับรูปแบบของเขานะครับแล้วก็เมื่อกี้เสียงที่ได้ยินเตือนขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ที่คอยจับหน้าของเราอยู่นะครับเขารู้ว่าเราไม่ได้มองไปที่ด้านหน้าเนี่ยเขาก็เตือนให้ขับอย่างมีสมาธินะตอนนี้ที่ขับอยู่เนี่ยเขาบอกว่าไปถึงจุดชาร์จแบตจะเหลือ 28% นะครับเดี๋ยวเราลองดูต่อไปนะเวลาที่เราขับไปเนี่ยถ้าขับไม่ได้เร็วนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้ถ้าเราใช้ความเร็วสูงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันก็จะลดลงตามนะครับก็เป็นข้อดีนะครับเวลาที่เราขับเร็วเกินเนี่ยแล้วแบตมันจะไปไม่ถึงสถานีชาร์จเราก็ขับให้ช้าลงตรงนี้เขาก็จะคำนวณให้ใหม่ถ้าเป็นรถรุ่นที่มันมีแผนที่ให้มาแต่ว่าไม่คำนวณเปอร์เซ็นต์แบตให้เนี่ยเราก็จะต้องคอยคำนวณเองนะครับยกเว้นว่าใช้งานจนเราชินกับระยะทางของรถละรู้ว่าแบตเหลือเท่านี้เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับอันนี้สำหรับคนที่เพิ่งมาใช้งานรถไฟฟ้าใหม่ๆเนี่ยพอเรากดนำทางบนแผนที่ของตัวรถแล้วเขาบอกเปอร์เซ็นต์มันก็ทำให้สบายใจขึ้นได้ในระดับหนึ่งเลยเทียบความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอนะครับที่ GPS เนี่ยจะอยู่ประมาณ98 ถึง 99 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ขับมาถึงรังสิตแล้วนะครับพอลงทางด่วนมาเนี่ยก็จะเจอรถติดหน่อยนะครับระยะทางที่ขับมาตอนนี้ 46.6 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 16.3 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรช่วงที่ขับทางด่วนเนี่ยใช้ความเร็วประมาณ 80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ใช้ Adaptive Cruise Control บวก Lane Centering นะครับหน้าจอนะตอนนี้ระหว่างที่เราเปิดใช้งานตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยร่วมกับ Lane Centering นะครับมันจะเป็นเลนส์สีฟ้าขึ้นมาที่ตรงกลางแล้วก็ที่สังเกตเห็นเป็นสีเหลืองๆเนี่ยคือ Blind Spot นะครับทีนี้มาดูที่เครื่องวัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตอนนี้ผมยังตั้งให้เป็นออโต้อยู่นะที่เลือกระหว่างเอาอากาศภายนอกเข้ามาหรือว่าอากาศหมุนเวียนภายในรถสังเกตได้ชัดเลยพอเวลารถขับช้าลงนะครับเขาน่าจะไม่รับอากาศภายนอกเข้ามาเลยเป็นการดูจากความเร็วนะถ้าใช้ความเร็วช้าๆเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าเป็นการวิ่งอยู่ในเมืองซึ่งเวลาที่เราขับในเมืองเนี่ยอากาศมันก็จะไม่ค่อยสะอาดนะครับมีมลพิษเขาก็เลยให้อากาศหมุนเวียนภายในรถซึ่งช่วงที่เราขับบนทางด่วนนะครับจะเห็นว่าค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยลดจาก 1,200 เหลือ 1,100 ตอนนั้นน่ะตัวรถเขารับอากาศภายนอกเข้ามาถ้าเราขับรถนานๆแล้วคาร์บอนไดออกไซด์สะสมสูง
เนี่ยเกิน 1,700 1,800 ขึ้นไปเนี่ยเราจะรู้สึกง่วงนอนได้ชัดเจนเลยซึ่งอย่างผมเนี่ยขับทางไกลบ่อยๆนะครับเวลาที่รีวิวรถก็จะเอาเครื่องนี้มาคอยวัดค่าไว้นะครับทางโล่งๆอากาศดีๆหน่อยก็จะรับอากาศภายนอกเข้ามาเต็มที่นะครับให้ค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมเนี่ยมันต่ำๆใกล้เคียงกับภายนอกรถซึ่งค่าของภายนอกรถเนี่ยมันจะอยู่สักประมาณ500 ถึง 600 ppm นะครับเดี๋ยวช่วงที่ขับถนนโล่งๆเนี่ยผมก็จะถ่ายให้ดูระหว่างทางไปด้วยนะครับขับเข้ามาถึงถนนสายเอเชียแล้วนะครับเราขับมาได้ระยะทาง 60.7 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานลดลงมาอยู่ที่ 15.9 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรแล้วนะครับอากาศภายนอกนี่ก็อุณหภูมิ 34 องศาตอนนี้แบตเตอรี่ลดลงไป 14% นะครับเหลืออยู่ที่ 86% สำหรับการทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเราจะใช้วิธีอาจจะเป็นขับสัก 1-10 กิโลเมตรนะครับเราเอาปริมาณที่ใช้เนี่ยเช่น2 กิโลวัตต์เอาเนี่ยหารกับระยะทาง15 กิโลเมตรนะครับถ้าจะคิดแบบหาต่อกิโลเมตรเนี่ยเราก็ใช้ตรงนี้เป็น 2,000 วัตต์เอาหาร16 กิโลเมตรนะครับก็จะได้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานต่อกิโลเมตรออกมาเราขับมาได้ 93 กิโลเมตรนะครับและตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 80% พอดีก็ 10% เนี่ยวิ่งได้ประมาณ42 กิโลเมตรนะครับ41-42 กิโลเมตรโดยที่ความเร็วที่ใช้มาก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เจอรถติดช่วงรังสิตด้วยนะครับและตอนนี้ที่ขับอยู่ก็ยังใช้ความเร็วอยู่ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเราคำนวณกลับนะครับถ้ายังใช้ไฟอยู่ประมาณเนี้ยก็จะวิ่งแบบแบตหมดเกลี้ยงนะครับที่ 100% จะอยู่ประมาณ400 กิโลเมตรนิดๆนะครับ400 ถึง 420ก็ใกล้เคียงกับที่เขาเคลมนะครับซึ่งค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ 14.9 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรอันนี้คือรวมน้ำหนักที่บรรทุกมา200 กิโลกรัมด้วยนะครับมีขึ้นว่าไม่พบหน้าตาผู้ขับขี่เพราะว่าผมถือกล้องแล้วมันบังตรงเซ็นเซอร์นี้อยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูที่หน้าจอนะครับตอนนี้เรากำลังจะขับผ่านรถบรรทุกนะมีขึ้นว่ากำลังหลบรถทางซ้ายนะครับตัวรถก็จะเบี่ยงไปด้านขวานิดนึงอันนี้มันจะทำงานตอนที่เราใช้ Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Centering อยู่นะครับถ้าเป็นเวลาที่เราขับไปเนี่ยแล้วมันใกล้กับรถบรรทุกเขาก็จะช่วยเบี่ยงหลบให้เราด้วยก็ถือว่าทำมาดีนะมีการเบี่ยงหลบรถบรรทุกให้ด้วยนะครับตัวเซ็นเซอร์ที่คอยจับดูผู้ขับขี่เนี่ยถือว่าทำงานดีมากนะครับคอยเตือนอยู่ตลอดเวลาถ้าหันไปใช้จอกลางสักแป๊บหนึ่งเนี่ยก็เตือนอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็ตอนนี้เราขับอยู่ด้านข้างรถบรรทุกเลยนะครับเมื่อกี้เขาก็ขึ้นมาว่ากำลังหลบรถทางด้านซ้ายขับโดยใช้ Adaptive Cruise Control ร่วมกับ Lane Centering นะครับมาดูที่ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่มันใช้ 1,000 วัตต์เอาเนี่ยขับได้8กิโลเมตรนะครับก็ประมาณ125 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรหรือ 12.5 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรนะครับทีนี้เรามาดูที่กราฟคือตรงเนี้ยมันจะไม่บอกเป็นตัวเลขออกมาแต่เรากดดูคร่าวๆได้นะครับตรงนี้มัน 11.3 เพราะว่าเมื่อกี้มีลงเนินมานิดนึงแต่ถ้ากดดูตรงนี้ประมาณแถวๆนี้นะครับเนี่ยจะอยู่ประมาณ 12.3 นะครับเนี่ยมันจะอยู่แถวๆประมาณเนี้ยตัวเลขพอมันเร่งมันก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับก็ถ้าเอาค่ากลางๆก็อย่างที่ผมหารให้ดูเมื่อกี้นะครับ125 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรสำหรับความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งคันนี้เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับ2มอเตอร์ก็ถือว่าประหยัดพลังงานนะทางซีเกอร์เนี่ยก็บอกว่าเวลาที่เราขับใช้งานในความเร็วปกติเนี่ยตัวมอเตอร์จะทำงานแค่มอเตอร์ตัวหลังอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเราเร่งความเร็วขึ้นมาหรือมันมีช่วงที่รู้สึกว่ามันจะไม่ปลอดภัยหรือถนนลื่นนะครับตัวมอเตอร์หน้าก็จะเข้ามาทำงานช่วยเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมยังคงใช้ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเดิมเพื่อเทียบระหว่างค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแบบปิดตู้เย็นกับเปิดตู้เย็นนะไอตอนแรกที่ผมเปิดให้ดูที่ใช้ไฟอยู่ 12.5 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรอันนั้นคือปิดตู้เย็นนะครับแล้วทีเนี้ยผมก็ลองกด
เปิดให้ตู้เย็นทำความเย็นแบบเย็นที่สุดนะครับช่วงที่เราเปิดให้ตู้เย็นทำงานเนี่ยมันจะกินไฟอยู่ประมาณ 13 ถึง 13.5 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับก็เพิ่มขึ้นมาอีก1 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากทีนี้พอเขาทำความเย็นได้ในตู้เริ่มเย็นแล้วเนี่ยก็จะกลับมาเหลือประมาณ 12.4 12.5 เท่าเดิมนะครับเดี๋ยวผมเปิดไปดูตรงนี้ก่อนดีกว่าตอนเนี้ยผมเปิดให้ตู้เย็นทำงานมาได้12 นาทีแล้วเรากดเข้าไปดูที่อุณหภูมิตู้เย็นนะครับที่ Seeker Space อันนี้เป็นแอปเนี่ยตอนที่เริ่มเปิดให้ตู้เย็นทำงานตอนนั้นอุณหภูมิภายในตู้เย็น32นะครับใช้เวลาประมาณ10 กว่านาทีจากอุณหภูมิ32ลงมาเหลือ7 องศาละก็ต้องทำความเย็นต่อไปเรื่อยๆนะครับจนเดี๋ยวมันจะต้องติดลบตามที่เราตั้งไว้กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยอันนี้มีเฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับปิดไว้ก่อนเนี่ยเราเลือกได้นะครับให้เป็นตู้เย็นหรือเก็บความร้อนตู้เย็นก็จะปรับได้ถึง20 องศาแล้วก็ต่ำสุดเลยนะครับก็คือ-6 องศามีโหมดประหยัดพลังงานมีฆ่าเชื้อโอโซนด้วยล็อกประตูไว้ด้วยก็ได้นะครับมีเตือนความจำด้วยอันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรนะอยู่ในเมนูของตู้เย็นนะครับสำหรับตัวเก็บความร้อนเนี่ยมันสามารถเลือกให้อุณหภูมิสูงสุดได้ถึง50 องศาเลยนะครับอาจจะเอาไว้เก็บอาหารที่เราซื้อมาไว้กินระหว่างขับรถนะอยากให้มันอุ่นๆอยู่ก็ให้มันเป็นตู้เก็บความร้อนได้นะครับหรือในหน้าหนาวนะคะบางทีเราอยากดื่มเป็นชาร้อนกาแฟร้อนอย่างเงี้ยก็คือซื้อมาแล้วก็ใส่ไว้ในตู้ให้มันอุ่นใช่ก็มีประโยชน์เวลาเดินทางไกลนะหรือในเมืองก็ได้แต่จะต้องขับรถนานๆหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราจอดรถเนี่ยตู้เย็นจะไม่ได้ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับลงมา3 องศาละเมื่อกี้ตอนที่กดมาอยู่ที่6 องศานะครับก็ถือว่าทำงานได้เร็วนะเดี๋ยวเรากดกลับไปดูก่อนว่ากี่นาทีแล้วนะครับ14 นาทีเพราะว่าผมรีเซ็ตทริปไว้พร้อมๆกับกดทำความเย็นนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองตอนนี้กราฟมันขึ้นแล้วเพราะว่ามีขับขึ้นเนินก็กินไฟเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ16เราก็กดย้อนกลับไปดูแถวๆนี้ถ้า10นี่ผมคิดว่ามันเป็นช่วงที่รถรีเจนนะครับมันเลยกินไฟต่ำลงแล้วตอนนี้ความเร็วตามคันหน้าก็คือ75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเราขับที่ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแล้วรถคันนี้กินไฟอยู่ประมาณ12 ถึง 13 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรจะวิ่งได้เป็นระยะทาง500 กิโลเมตรเลยนะครับคำนวณโดยการเอา13 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรเนี่ยไปหารกับขนาดความจุของแบตที่67 กิโลวัตต์เอาร์นะครับก็จะได้500กว่าสำหรับใครที่เป็นคนที่ขับแบบชิลๆนะครับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็จะใช้พลังงานต่ำลงก็ทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นนะซึ่งถ้าเราขับบนถนนที่มันโล่งๆนะครับก็จะไม่มีการรีเจนนะเพราะว่าเราวิ่งอยู่คันเดียวรถมันก็จะทำความเร็วที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเวลาแต่ถ้ามาเจอคันหน้าอย่างเช่นตอนนี้ตัวรถก็จะชะลอความเร็วตอนนั้นอาจจะมีการรีเจนเข้ามานะครับมันก็จะประหยัดไฟขึ้นนะครับถ้าเรากดดูตอนนี้จะเห็นว่ามันจะอยู่ประมาณแค่10 ถึง 12เพราะว่ารถคันข้างหน้าเขาชะลอความเร็วนะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเวลาที่ผมเทสค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยจะต้องหาบริเวณที่มันไม่มีรถคันข้างหน้าอยู่นะครับเพราะว่าถ้าสมมติบอกว่าเทสที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานโดยความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ขับไปคันหน้าชะลอแปลว่ารถเราชะลอตามพอมันรีเจนเข้ามาเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันก็จะลดลงนะครับถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยเวลาเราชะลอตามรถคันหน้ามันก็แค่ประหยัดลงเพราะว่าเราไม่ได้เร่งเครื่องนะแต่มันจะไม่แตกต่างชัดเหมือนกับรถไฟฟ้านะครับถ้าขับไปแล้วเรามีการแตะเบรกเกิดการรีเจนขึ้นมาเนี่ยมันจะประหยัดลงไปพอสมควรเพราะว่าเขาปั่นไฟกลับเข้ามาที่แบตเตอรี่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ยตอนนี้ยังอยู่สิงห์บุรีนะครับขับมาได้160 กิโลเมตรพอดีจากเซ็นทรัลพระราม3แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 14.3 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับเพราะว่าตั้งแต่ขับมาจากกรุงเทพก็ใช้ความเร็ว80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่
ยังทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่นะครับยังใช้ความเร็วอยู่ 80-100 ก่อนหน้านี้ที่ใช้ 80 นะครับแล้วก็เริ่มใช้ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวพามาดูภายในกันบ้างนะคะ ดีไซน์ภายในเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 แบบนะคะ แบบที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบทูโทนซึ่งพอเข้ามานั่งเนี่ยก็รู้สึกว่าดีไซน์เนี้ยดูมีความแบบเรียบหรูดีนะสมกับคอนเซปต์ที่เป็น Compact Luxury SUV ก็จะเห็นว่าตัวบอร์ดเนี่ยจะเป็นสีสว่างนะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีเทาเฉดไปทางน้ำเงินนะคะเทาอมน้ำเงินก็ถือว่าเข้ากันแล้วก็สอดรับได้ดีเลยนะอีกแบบหนึ่งที่ให้เลือกเนี่ยจะเป็นสีดำล้วนนะคะจะเป็นภายในสีดำทั้งหมดตัวเบาะเนี่ยก็จะมีการเล่นแอคเซนต์ด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุที่ทำสีให้มันมีความเป็นเงาเมทัลลิกซึ่งดีไซน์นะคะก็สอดรับกับดีไซน์ของตัว Ambient Light ด้วยนะคะ Ambient Light อันนี้จะเป็นไฟ LED แบบ RGB นะคะก็สามารถที่จะปรับสีเนี่ยได้หลากหลายเลยอย่างตอนนี้ที่เราเลือกใช้เนี่ยจะเป็นสีส้มนะคะอันนี้มันก็จะสอดรับกับตัว Accent โลหะอันนี้ด้วยนะสีโลหะตัวหน้าจอนะคะขนาด 14.3 นิ้วก็เป็นแนวนอนนะคะถือว่าใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะจากทางคนขับแล้วก็ที่นั่งข้างผู้โดยสารนะคะที่หน้าคนขับนะคะก็จะมีหน้าจอขนาด 8.8 นิ้วนอกจากนี้เนี่ยจะมี Head Up Display เนี่ยสำหรับคุณคนขับนะคะจะเป็นแบบ AR หรือ Augmented Reality ขนาดเนี่ยใหญ่ถึง 24.3 นิ้วเลยนะใช้งานมาเป็นยังไงบ้างตัว AR HUD ก็ดีเลยนะครับมันใหญ่แล้วก็แสดงผลได้ชัดดีคือถ้าคนที่ยังไม่เคยใช้พวก Head Up Display มาใช้แล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันขวางสายตาอยู่นะแต่ถ้าเราใช้มาก่อนเนี่ยจะชินกับมันแล้วก็ชอบที่เขาแสดงข้อมูลอยู่ตรงนี้นะเราไม่ต้องคอยก้มลงมาดูความเร็วที่จอด้านล่างนะครับแล้วก็เวลาที่เรากดนำทางไว้ด้วยเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์นะครับคอยบอกเราที่เป็น Augmented Reality นะครับก็เป็น Animation อย่างเวลาจะเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นรูปลูกศรขยับให้เราดูนะครับเดี๋ยวไว้มีช่วงที่มันขึ้นมาโชว์เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูโอเคค่ะแล้วก็ด้านหลังหน้าจอนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่พอเข้ามานั่งที่ด้านหน้าเนี่ยจะต้องเห็นแน่ๆเลยนะก็คือนี่ค่ะดีไซน์ของตัวลำโพงนะคะคันนี้นะคะจะเป็นลำโพงของ Yamaha นะคะก็จะมีทั้งหมด13ตำแหน่งในรถแล้วก็ด้านใต้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะคะซึ่งตำแหน่งแอร์ของคันนี้เนี่ยสำหรับผู้โดยสารด้านหน้านะคะก็จะมีที่ตรงเมื่อกี้นะคะที่เราถ่ายให้ดูใช่ไหมแล้วก็ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะทั้งหมด3ตำแหน่งซึ่งไอ้ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันอยู่ด้านหลังหน้าจอนะใช่ครับคือมันอยู่ด้านหลังหน้าจอแล้วเวลาที่เราปรับเนี่ยมันจะปรับได้แค่ซ้ายหรือขวานะครับเนี่ยเขาก็บอกว่าขึ้นลงไม่ได้ใช่ถ้าผมดันขึ้นลงเขาก็จะบอกนะว่ามันปรับได้ซ้ายหรือขวาเท่านั้นเมื่อกี้จะเห็นว่าเขามีบอกด้วยนะครับถ้าเราต้องการจะปิดตรงช่องแอร์ตรงนี้ให้แตะ2 ครั้งนี่มันก็จะปิดได้ด้วยนะครับจะปิดเฉพาะทางขวาหรือทางซ้ายก็ได้นะคะครับแล้วทีเนี้ยพอแอร์เขาไม่สามารถปรับก้มเงยได้นะเพราะมันติดตรงจอตรงเนี้ยเวลาผมใช้งานแล้วอยากให้มันเป่าต่ำลงมาหน่อยเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้นะครับต้องใช้ฝั่งทางขวาเนี่ยช่วยซึ่งมันก็ไม่สามารถมาไกลขนาดที่จะโดนฝั่งนี้ของเราได้นะครับบางทีเราขับทางไกลเนี่ยมือมันก็จะเหงื่อออกผมก็ชอบปรับให้แอร์มาเป่าที่มือด้วยนะครับอันเนี้ยยังพอเป่าได้แต่ข้างเนี่ยมันเป่ามาสูงประมาณนี้เลยนะครับนี่ผมปรับให้เบาะยกขึ้นมาสูงสุดแล้วด้วยนะต้องเป็นคนที่แบบตัวสูงจริงๆถึงจะนั่งแล้วตำแหน่งโอเคเพราะว่าอย่างเช่นตอนนี้พอผมปรับให้มันเป่ามาให้โดนทางด้านนี้หน่อยนะครับมันจะเข้าประมาณตรงตาตรงหัวเราเลยเนี่ยถ้าเป่านานๆก็ตาแห้งเลยนะครับใช่ก็สำหรับคนตัวเล็กเนี่ยตำแหน่งแอร์ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเป็นแอร์ในตำแหน่งของด้านซ้ายกับด้านขวาตรงนี้อันนี้จะสามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยนะคะอันนี้ตำแหน่งการปรับก็จะแบบต้องไป
ปรับกันนิดนึงให้มันพอดีนะแต่ส่วนตัวก็คิดว่าไม่ได้ยากมากที่จะปรับให้มันแบบโดนตัวเราแล้วก็คันนี้ที่เบาะคู่หน้านะครับมีเบาะเป่าลมเย็นมาด้วยนี่ถ้ามีเบาะเป่าลมเย็นมาเนี่ยเหมาะกับเมืองไทยนะครับคันนี้ก็แอร์ที่เบาะนี้เป่าถือว่าแรงดีอยู่นะครับแค่เรากดเปิดเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าลมพัดออกมาที่ตรงที่นั่งเราแล้วนะครับบางคันเรากดเปิดเนี่ยจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งถึงจะเริ่มเย็นขึ้นมานะครับแต่คันนี้กดปุ๊บนี้เย็นขึ้นมาที่เบาะทันทีลมที่เบาะแรงดีนะคะใช่ก็เรื่องของการปรับโหมดพวกแอร์อะไรก็ถือว่าค่อนข้างง่ายค่ะกดแค่ปุ่มเดียวเลยที่พัดลมก็ทุกอย่างระบบต่างๆก็ขึ้นมาให้กดดูได้เลยนะคะถัดจากหน้าจอลงมานะคะด้านใต้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นช่อง USB-C นะคะให้มา2ช่องเลยแล้วก็มีเขียนกำกับไว้ด้วยนะคะว่าทางช่องซ้ายเนี่ยชาร์จได้ที่27วัตต์แล้วก็ช่องขวาเนี่ยจะอยู่ที่60วัตต์นี่ก็ถือว่าชาร์จแรงดีนะคะแล้วก็มีความโปร่งใสด้วยคือระบุบอกสเปคมาด้วยเลยอย่างตอนนี้นี่เราก็เสียบชาร์จโทรศัพท์อยู่อะค่ะ60วัตต์นี่แรงขนาดที่ชาร์จโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับถ้าเอาคอมมาทำงานบนรถอันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะคือบางทีเราก็นั่งทำงานบนรถได้นะเพราะรถไฟฟ้านี่จะเปิดแอร์ทิ้งไว้ในรถนั่งทำงานเนี่ยก็ไม่ได้สร้างพวกเขม่าวมลพิษออกไปรบกวนคนรอบข้างนะคะก็นั่งทำงานบนรถได้ชิวๆเลยสามารถเสียบชาร์จรถได้แล้วก็ปุ่มตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นรูปกระเป๋านะคะก็คือสามารถที่จะกดมันก็จะยื่นออกมาให้เราสามารถที่จะแขวนกระเป๋าได้เพราะว่าด้านใต้นี้นะคะตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของอีกนิดหน่อยๆนะที่แบบสามารถเปิดขยายออกมาได้อีกนิดหน่อยตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้มีช่องเก็บของนะอันนี้ก็แอบรู้สึกไม่สะดวกนิดนึงเพราะว่าบนรถเนี่ยยังไงเราต้องมีพวกเอกสารเล็กๆน้อยๆอย่างน้อยก็ต้องมีพวกพรบเอกสารกรมธรรม์ประกันรถต่างๆนะคะอันนี้ก็ต้องไปเก็บที่อื่นเช่นที่เก็บของที่เบาะด้านหลังของของคนขับนะคะแต่ว่านอกเหนือจากการที่ไม่มี glove box แล้วเนี่ยจริงๆแล้วตัวคอนโซลตรงกลางเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ใช้ประโยชน์ได้สารพัดเลยนะคืออย่างเช่นตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเห็นว่าสามารถที่จะวางแก้วน้ำได้2แก้วนะคะหรือถ้าต้องการวางอันเดียวนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะพับนะคะเพื่อที่จะวางแก้วน้ำแล้วก็บริเวณตรงนี้ก็ยังวางของได้อีกพอสมควรเลยนะคะนอกจากนี้ถ้าเราต้องการปิดไปเลยนะคะไม่ได้มีแก้วน้ำวางไว้เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ที่ปิดนะคะก็จะสไลด์ปิดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะก็พับเจ้าที่วางแขนลงมาแบบนี้นะคะตอนนี้เรามีน้ำแก้วหนึ่งเราก็จะเปิดใช้ตรงส่วนนี้นะคะก็นอกจากเป็นที่วางมือแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นช่องนะคะสำหรับชาร์จโทรศัพท์นะคะแบบไวเลสแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีไอคอนระบุไว้ด้วยนะคะว่าชาร์จแรงถึง50วัตต์เลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นการชาร์จไวเลสที่ถือว่าแรงเลยนะคะแล้วก็ถ้ามองเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีตัวซิลิโคนเนี่ยนูนๆออกมาด้วยนะคะอันนี้ก็เพื่อที่จะล็อกให้โทรศัพท์เราเนี่ยเวลาวางชาร์จเข้าไปเนี่ยมันอยู่กับที่นะคะไม่ไหลไปมาเดี๋ยวเชงชาร์จให้ดูเลยนะคะนี่ก็เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปตอนแรกที่ใส่เข้าไปเนี่ยจะได้ประมาณนี้อันนี้เราต้องกดดันมันเข้าไปอีกนะคะเพื่อให้มันแนบกับตัวซิลิโคนตอนนี้ขึ้นสัญลักษณ์ชาร์จแล้วค่ะแล้วก็ถ้าใครได้ดูรีวิวก่อนหน้านี้นะครับที่เวลาทดสอบไวเลสชาร์จเนี่ยคือเราจะชาร์จไวเลสได้กำลังไฟแรงที่สุดต้องให้มันอยู่ตรงตำแหน่งแล้วก็ไม่มีการขยับไปมานะครับถ้าสมมติเราวางมือถือไว้บนไวเลสชาร์จแล้วมันขยับออกไปริมๆเนี่ยกำลังไฟในการชาร์จมันก็จะต่ำลงพอดีไซน์มาเป็นแบบเนี้ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับโทรศัพท์อยู่กับที่ตำแหน่งกลางกับตัวไวเลสชาร์จก็จะรับกำลังไฟได้เต็มๆนะครับถัดจากตรงนี้มานะคะนี่ก็คือตู้เย็นนั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นตู้ที่สามารถทำได้ทั้งความเย็นแล้วก็ทำความร้อนได้ด้วยนะคะเปิดจากทางด้านนี้นะคะก็จะมีเปิดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะจะเห็นว่าตรงนี้เขาทำร่องไว้นิดนึงเพื่อให้เราเอานิ้วเนี่ยกริปแล้วก็ยกขึ้นมาได้ง่ายนะคะ
ตอนนี้เปิดเป็นตู้เย็นอยู่นะคะทำความเย็นที่-6 องศาเลยตรงนี้ก็เป็นช่องขนาดไม่ใหญ่แต่ก็พอที่จะแบบใส่น้ำอย่างน้อย2-3 ขวดได้เลยนะคะหรือจะใส่ไอติมใส่ขนมเยลลี่อะไรเงี้ยค่ะก็สามารถใส่ได้อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่เด็กๆชอบกันแน่ๆเลยถ้าสำหรับใครที่เดินทางเป็นครอบครัวนะคะมีเด็กๆด้วยซึ่งตอนนี้อุณหภูมิในตู้เย็นอยู่ที่-10 องศาแล้วนะครับในสเปคเขาเนี่ยระบุว่ามันทำความเย็นได้ที่-6 องศาแต่นี่พอเราเปิดให้มันทำความเย็นต่ำสุดจริงๆเนี่ยตอนนี้เย็นไปถึง-10 องศาตอนนี้ก็เกือบ6 โมงเย็นแล้วนะคะแสงเริ่มน้อยลงก็จะเห็นว่าไฟตัว Ambient Light เนี่ยมีความโดดเด่นแล้วก็ชัดขึ้นมาอีกเพราะว่าอันนี้เรายังไม่ได้ปรับเรื่องความสว่างเลยนะตั้งแต่เราถ่ายให้ดูแต่ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นตัวสีเนี่ยชัดเจนแล้วการปรับตัว Ambient Light ตัวนี้นะคะก็เข้าไปที่โหมดรูปรถนะคะแล้วก็เลือกแสงสว่างแสงภายในนะคะตรงนี้ก็เลือกได้ทั้งเป็นแบบสีเดียวเป็น breathing นะคะ breathing เนี่ยมันก็คือสีเนี่ยมันก็จะค่อยๆสว่างขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆมืดกลับไปนะคะเหมือนจังหวะการหายใจหรือจะเลือกเป็นแสงดนตรีก็ได้เนี่ยเวลาที่เราเปิดเพลงเนี่ยมันก็จะมีการขยับแสงเนี่ยตามจังหวะนะเนี่ยตอนนี้เราเลือกเป็นแบบสีเดียวแล้วก็เป็นสีส้มนะคะความสว่างที่ 100% ก็จะเห็นว่าช่วงกลางวันเนี่ยถือว่าไม่แยงตาเลยก็ปรับมาให้แบบความสว่าง 100% เนี่ยก็ใช้งานได้โดยที่ไม่แยงสายตาเดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีด้วยเนาะอันนี้เดี๋ยวเราลองปรับสีนะคะเป็นสีชมพูบ้างชมพูมันเย็นเลยนะคะตรงลำโพงนะคะนี้ก็มีไฟ Ambient Light ออกมาด้วยอันนี้กลางคืนนี้ก็น่าจะสวยใช้ได้เลยนะตรงนี้ก็มีนะครับ Ambient Light คือมันอยู่ในรูที่เป็นหนังเนี่ยเราต้องมองเข้าไปอย่างนี้ถึงจะเห็นใช่เดี๋ยวกลางคืนน่าจะเห็นชัดกว่านี้นะคะอันนี้ก็เรื่องของสีต่างๆก็ทำมาให้มีตัวเลือกเยอะดีนะคะอันนี้เชื่อว่าสีส้มก็สวยอยู่นะเข้ากับบรรยากาศของรถดีพอด้านในเป็นสีขาวเราเลือกสีต่างๆมันก็ยิ่งสะท้อนกับตัวสีขาวทำให้ได้บรรยากาศดีเลยนะครับมองมาที่ด้านบนบ้างนะคะอย่างตอนนี้เราก็เปิดไฟไว้อยู่นะคะคันนี้เนี่ยมีไฟให้เลือก2สีด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ไม่มีในคันอื่นนะตรงนี้จะเห็นว่ามีแถบเป็นสีเงินนะคะทั้ง2ฝั่งอันนี้ก็ใช้ได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะในการเปิดปิดแล้วก็ปรับความสว่างของไฟกด1 ครั้งนะคะอันนี้ก็จะเป็นไฟสีแบบวอร์มไลท์นะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟสีขาวได้ด้วยนะคะมีให้เลือก2สีแล้วก็สามารถที่จะปรับความสว่างนะคะด้วยการลูดตรงบริเวณแถบตรงนี้นะคะแล้วก็ปิดก็คือกดที่ตัวแถบสีเงินนี้เหมือนกันนอกจากนี้ก็จะมีตัวไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะคะมาดูที่บริเวณที่บังแดดบ้างนะคะที่บังแดดนี่ก็จะเป็นไฟสีค่อนข้างขาวค่ะเห็นตามในภาพเลยที่ประตูข้างบ้างนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับปลดล็อกนะคะก็คือเปิดประตูเวลาที่เราจะออกจากรถเนี่ยก็คือจะกดปุ่มนี้แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวปรับกระจกนะคะเปิดปิดกระจกแล้วก็ด้านใต้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องวางของซึ่งใหญ่พอสมควรเลยนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยเราวางน้ำขนาด600 ซีซีก็เป็นขนาดที่เราจะทานกันประจำเนาะขวดละ 7-10 บาทเนี่ยตรงนี้ก็ยังวางแล้วยังมีที่เหลือเลยนะคะช่องเก็บของตรงนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับรถคันอื่นนะคะในเซกเมนต์เดียวกันและคันนี้นะคะเป็น Panoramic Glass Roof
ซึ่งดีไซน์มาเนี่ยให้สีเนี่ยค่อนข้างจะเข้มนะคะนี่เปรียบเทียบให้ดูนะคะนี่ก็คือสีตัว Panoramic Glass Roof แล้วนี่ก็คือตัวกระจกนะคะความเข้มแบบนี้เนี่ยก็ช่วยลดเรื่องของการแยงตานะคะสำหรับช่วงกลางวันที่แสงเนี่ยส่องลงมาแล้วก็จากที่เราลองใช้จริงเนี่ยอย่างวันนี้ก็มีการจอดรถเนี่ยกลางแดดโดยที่ไม่ได้เปิดแอร์ไว้สักพักเลยหลายชั่วโมงนะคะแล้วพอขึ้นมานั่งเนี่ยก็รู้สึกว่าไอร้อนที่มันมาจากตัว Panoramic Glass Roof เนี่ยค่อนข้างน้อยนะใช่ครับถือว่าทำได้ดีนะครับจอดตากแดดไว้เนี่ยมันไม่ได้ร้อนมากนะทีนี้พอเป็นการขับทางไกลนะครับลมก็มาระบายอากาศอีกช่วงขับเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยไม่ร้อนลงมานะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ติดฟิล์มเพิ่มนะเพราะว่าเขาเคลือบสารที่กันความร้อนมาให้ด้วยนะครับที่ว่าเห็นเป็นสีเข้มๆเนี่ยใช่ก็คือมีสารที่ก็คือช่วยกันทั้งความร้อนแล้วก็ UV ด้วยตัวที่กดเปิดประตูนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยที่รถวิ่งด้วยความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราลองกดนะก็จะประตูจะไม่เปิดนะคะก็คือไม่ทำงานอันนี้ก็เป็นระบบเซฟตี้แล้วก็มีเตือนขึ้นมาบนหน้าจอด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองกดทางนี้ดูก็ได้เขาเขียนว่าอย่าเปิดประตูขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่นะครับเมื่อมีเตือนด้วยน่าจะแบบว่าถ้าเกิดข้างหลังเนี่ยแล้วเรามีเด็กๆอยู่นะเผื่อไปกดปุ่มเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้เปิดนะแต่อย่างน้อยก็มีเตือนให้คนขับรู้นะครับว่าอาจจะมีใครไปกดเปิดประตูนะครับตอนนี้ใช้ Adaptive Cruise Control มานะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยกำลังจะติดไฟแดงพอดีเดี๋ยวดูการชะลอหยุดนะครับถ้าเป็นเวลาที่ขับมากับคันหน้าด้วยกันเนี่ยมันจะค่อยๆชะลอตามรถคันข้างหน้านะครับจะไม่ค่อยมีประเด็นว่ามันเบรกแรงๆนะแต่ถ้าเวลาที่เราใช้ Adaptive Cruise Control มาไกลๆเนี่ยแล้วเซตระยะไว้ไม่ไกลพอนะครับมาเจอรถที่หยุดอยู่จะเจออาการที่แบบโอ้โหพุ่งเข้ามาเร็วๆจนกลัวว่ารถจะเบรกหรือเปล่ามาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับช่วงที่เห็นกราฟตรงเนี้ยผมใช้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยใช้ Adaptive Cruise Control นะครับจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ 16.6 ถึง 17 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะจากตอนที่เราใช้ความเร็ว80จาก 12.5 ถึง 13เนี่ยขึ้นมาเป็น 16 ถึง 17 เลยอันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจากการที่เรานั่งรถกันมา2คนแล้วก็บรรทุกถุงปูนมาเพิ่มอีก200กิโลกรัมด้วยนะคะครับแล้วก็เป็นที่เห็นกราฟมันนิ่งๆขนาดนี้เพราะว่าไม่มีรถอยู่ด้านหน้าเลยนะครับใช้ Adaptive Cruise Control ตลอดแต่ว่าถ้าเราขับเองมันจะต้องมีการชะลอบ้างกราฟก็จะเป็นประมาณทางด้านขวานี่นะครับเวลาเราขับไปมีการชะลอมันก็จะต่ำลงบ้างนะเหลือ 16.4 อาจจะเหลือ15ก็สลับกันไปนะครับจะไม่กินขนาดที่เวลาเทสดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแบบนี้อันนี้เทสเพื่อที่ว่าจะได้เทียบกับคันอื่นๆที่เวลาผมเทสให้ดูได้นะครับอีกเรื่องนึงนะคะที่ชอบในแบรนด์ Zeekr เลยเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เขาเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยของผู้โดยสารในรถนะคะอย่างคันที่เรานั่งอยู่นะคะก็คือ Zeekr X เนี่ย Euro NCAP เนี่ยหรือก็คือมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยที่ต้องส่งรถไปให้ทดสอบเรื่องของการชนแล้วก็เรื่องความปลอดภัยอื่นๆเนี่ยเขาได้5ดาวนะคะแล้วก็ตัวโครงสร้างของรถเองเนี่ยคานกันชนตัวโครงสร้างบริเวณด้านข้างเนี่ยเขาก็ออกแบบให้มีความแข็งแรงคือรองรับแรงกระแทกด้านข้างได้มากถึง65ตันอันนี้ก็ช่วยปกป้องผู้โดยสารบนรถรวมถึงตัวแบตเตอรี่ด้วยนะคะของตัวรถแล้วก็คันนี้เนี่ยมีถุงลมนิรภัยถึง7ใบอันนี้ก็เป็นมาตรฐานความปลอดภัยที่ดีที่อยากให้รถทุกคันมีนะคะอันนี้ก็มาในรถราคาล้านกว่าบาทอันนี้ก็เป็นการช่วยกันสร้างบาร์ใหม่สำหรับความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนใช่มันไม่ใช่แค่เราที่อยู่ในรถนะครับที่บอกเมื่อกี้ว่าไปเทสกับ Euro NCAP เนี่ยรวมถึงคนที่อยู่ด้านนอกด้วยนะเรื่องความปลอดภัยอย่างเช่นระบบป้องกันการชนต่างๆนะครับหรือเราขับแล้วมีคนเดินถนนอยู่เนี่ยตัวรถคันนี้เขาก็ได้คะแนนสูงนะครับเช่นขับไปมันใกล้ๆคนใช่ไหมเรื่องระบบป้องกันเนี่ยก็คือช่วยเบรกอะไรต่างๆนะครับไม่ให้คนที่อยู่บนถนนเนี่ยอันตรายไปด้วยนะครับก็ได้คะแนนดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยนะคะอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ระยะเบรกของรถด้วยนะคะ เพราะเวลาที่รถเนี่ยทำความเร็วมาสูงๆนะคะแล้วจำเป็นที่จะต้องเบรกกระทันหันเนี่ยระยะทางที่ต้องใช้ในการลดความเร็วจนกระทั่งรถหยุดนิ่งเนี่ยยิ่งความเร็วสูงก็ต้องใช้ระยะทางที่ไกลนะคะคันนี้เนี่ยเขาเคลมมาเลยนะคะว่าระยะเบรกเนี่ยจากที่รถมีความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไปจนถึงหยุดนิ่งเนี่ยใช้ระยะทางเพียง 34.5 เมตรอันนี้ก็ถือว่าน่าประทับใจนะเป็นระยะทางที่ค่อนข้างสั้นก็ถือว่าเขา ใส่ใจใช่ออกแบบมาคำนึงถึงทุกสิ่งเลยนะครับ ทั้งคนที่อยู่ภายในรถรวมถึงภายในนอกรถด้วยนะครับมาดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารนะครับตอนนี้จะอยู่ที่927 ppm ซึ่งผมยังตั้งออโต้ไว้นะเท่าที่สังเกตเนี่ยถ้าเราใช้ความเร็วต่ำกว่า80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถจะยังไม่ค่อยรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับพอขับสักความเร็วเกิน80ขึ้นไปเนี่ยถึง100เขาก็จะรับอากาศเข้ามาเพิ่มนะครับทำให้ค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะไม่สูงมากนะเนี่ยต่ำกว่า1,000ด้วยค่านี้ถือว่าโอเคนะครับขับทางไกลอยู่ไม่เกิน 1,000 ผมเคยใช้เครื่องวัดตัวเนี้ยไปวัดบนเครื่องบินนะครับเวลาที่เรานั่งอยู่บนเครื่องบินนานๆคนเยอะๆเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสูงถึงประมาณ 1,400 ppm นะครับอันนั้นเขาก็จะมีการควบคุมระดับคาร์บอนไดออกไซด์ไว้เหมือนกันนะครับตัวเครื่องบินเนี่ยก็จะเอาอากาศเข้ามาภายในห้องโดยสารให้ค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันไม่สูงเกินไปนะถึงจะบินนานขนาดไหนก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน 1,400 ถึง 1,500 ppm นะครับแล้วก็มันจะแตกต่างกันด้วยนะผมเทียบดูแล้วถ้าเป็นบริเวณที่นั่งที่เป็น business class เนี่ยที่คนน้อยๆหน่อยก็จะอยู่ประมาณอาจจะ 1,100 ถึง 1,200 ส่วนที่เป็น first class นะครับซึ่งจำนวนที่นั่งจะมีคนน้อยมากอาจจะอยู่แค่6ที่นั่งบนเครื่องบินลำนั้นค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะอยู่แค่ประมาณ700 ถึง 800 ppm นะครับซึ่งค่าตัวเนี่ยนอกจากบนเครื่องบินแล้วผมเคยเอาวัดบนรถที่เป็นรถสาธารณะนะครับอาจจะเช่นเวลาเราขึ้นแท็กซี่หรือ Grab เนี่ยคนขับเขาขับมาทั้งวันนะเวลาที่เราเอาเครื่องนี้เข้าไปวัดดูมันจะอยู่ประมาณ 2-3 พันนั่นเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เวลาเราขึ้นรถแท็กซี่หรือรถสาธารณะทำไมเราขึ้นไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกง่วงนอนก็คือค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันสูงนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยสงสัยทำไมเวลาเราขึ้นแท็กซี่แล้วมันชอบง่วงนอนนะรอบนี้จะให้รถชะลอความเร็วดูนะครับก็ยังคงสมูทนะแต่ว่ากล้องเนี่ยมันบังหน้าผมนะครับแล้วตัวเซ็นเซอร์เขาอาจจะจับหน้าไม่ได้เมื่อกี้ก็เลยบอกให้หยุดพักแล้วก็เดี๋ยวเรารอดูนะครับพอไฟเขียวแล้วตัวรถจะทำ stop and go ให้เราเลยหรือเปล่าหรือว่าเราจะต้องแตะที่คันเร่งนะเพราะว่าตอนนี้ความเร็วเหลือ0แล้วก็น่าจะใช้เวลารอสักพักหนึ่งเลยแหละตอนนี้ก็6:09 นาทีนะครับเราจะเริ่มเห็นพวกแสงแอมเบียนไลท์ต่างๆในรถเนี่ยชัดขึ้นเรื่อยๆนะที่แผงข้างประตูตรงนั้นก็ชัดนะครับก่อนหน้านี้แทบจะมองไม่เห็นเลยนี่เป็นแอมเบียนไลท์ที่อยู่ในบริเวณด้านข้างประตูนะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าเราขับมาเรื่อยๆเนี่ยความเร็วที่เราใช้อาจจะเร็วบ้างช้าบ้างเขาก็คำนวณใหม่นะตอนนี้เราจะขับไปถึงจุดชาร์จที่เขาเลือกให้เนี่ยจากเดิมที่บอกว่า 28% ตอนนี้เหลือ 26% ละซึ่งจุดที่จะไปชาร์จจริงๆเนี่ยผมจะไม่ได้ไปชาร์จตามตำแหน่งที่เขาบอกนะครับวันนี้เดี๋ยวจะไปชาร์จตู้ Elex by eGat ตัว150กิโลวัตต์เพราะว่ารถคันนี้สเปคเขาบอกว่าชาร์จได้ DC เนี่ย150กิโลวัตต์เลยนะครับตอนนี้ก็ไฟเขียวแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะว่ารถไม่เคลื่อนที่นะเมื่อกี้บอกว่ารถเมื่อกี้บนหน้าจอเขาก็มีเตือนขึ้นมานะครับเราต้องแตะคันเร่ง1ทีเพื่อให้ระบบกลับมาทำงานนะครับอาจจะมีเวลาที่จำกัดก็ได้ถ้ารถจอดแค่แป๊บเดียวอาจจะ stop and go ได้แต่เมื่อกี้จอดเป็นนาทีเลยนะครับตอนนี้กำลังติดไฟแดงอยู่นะครับนี่มันจะมีเลนบอกเรานะครับให้อยู่เลนไหนแล้วก็แบตเราเหลือ 51% นะครับขับมาได้ระยะทาง 233.8 กิโลเมตรถ้าใช้ความเร็วประมาณ 80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเอาคูณ2ดูเลยนะครับก็ได้450 ถึง 460 กิโลเมตรเลยนะ
มีบอกทุกหน้าจอนะครับว่าให้เราอยู่ที่เลนไหนรวมถึง Head Up Display นะครับก็จะมีขึ้นบอกอย่างนี้เลยนะครับเวลาที่เรากดนำทางไว้จะเห็นว่ามุมขวาเนี่ยจะบอกว่าไปอีก 4.5 กิโลเมตรแล้วเราต้องเลี้ยวออกไปทางซ้ายนะครับแล้วก็ผมจะเปิดตัว Adaptive Cruise Control บวก Lane Centering ให้ดูมันก็จะมีรูปพวงมาลัยขึ้นมาพร้อมกับที่เราเซตความเร็วไว้นะครับเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเราแทบจะไม่ต้องก้มมองจอด้านหน้าคนขับเลยนะเพราะว่า Head Up Display เขาโชว์ข้อมูลไว้ครบเลยนะครับจะเห็นว่าด้านซ้ายของ Head Up Display นะครับเวลาที่เป็น Blind Spot เนี่ยก็จะมีรูปรถเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเหลืองๆนะครับบอกว่ามีรถอยู่ในตำแหน่ง Blind Spot อันนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันจะเป็น AR เห็นไหมครับที่เป็นลูกศรสีฟ้าๆวิ่งขึ้นมาเนี่ยก็เป็นของ Garmin เขานะครับสัญลักษณ์แบบนี้ตอนแรกวางแผนว่าจะไปชาร์จที่ Elex by EGAT 150 กิโลวัตต์นะครับอีกประมาณ 3-4 กิโลก็จะถึงแล้วแต่ว่ามีรถชาร์จอยู่พอดีนะครับเดี๋ยวนี้ในแอปของสถานีชาร์จต่างๆก็ดีตรงที่เราสามารถดูได้นะครับว่าเขาชาร์จอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับซึ่งอยู่แค่ 58% ไปถึงเขาก็น่าจะยังชาร์จไม่เสร็จนะซึ่งตู้ Elex 150 กิโลวัตต์เนี่ยหัว1เนี่ยจะชาร์จแรงที่สุดนะครับเวลาที่เราชาร์จ2คันหัว1 90หัว2 60 กิโลวัตต์ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแผนนะครับไปหาชาร์จกับ EV Station แทนก็ได้เพราะว่าถ้าผมไปชาร์จหัว2เนี่ยก็จะได้กำลังไฟอยู่แค่60กิโลวัตต์นะครับแต่ถ้าไปชาร์จปตท.ถ้าได้ชาร์จคันเดียวก็อาจจะได้รับกำลังไฟสูงสุดถึง80กิโลวัตต์ถ้าไม่ติด low priority นะครับถ้าติด low priority เนี่ยก็คงจะอยู่แถวๆ50-60กิโลวัตต์หรือต่ำกว่านั้นก็มีนะครับสำหรับรถที่ยังเป็น400โวลต์เนี่ยแล้วชาร์จกำลังไฟได้สูงๆก็คงต้องรออีกสักพักนะรอให้ไทยเนี่ยมีตู้ที่มันเป็นจ่ายกระแสไฟได้สูงๆก่อนนะครับซึ่งเส้นทางที่เราจะขับไปเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีอยู่ที่ปตท.โค้งไผ่กำแพงเพชรอันนั้นจะเป็นตู้180กิโลวัตต์ทั้งหมด5ตู้10หัวชาร์จนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาแวะไปดูด้วยนะว่าใกล้เสร็จหรือยังถ้าที่นั่นน่ะตั้งเสร็จแล้วก็ค่อนข้างจะเหมาะกับคันนี้อยู่นะครับเราวิ่งมาสัก300กิโลเมตรแล้วก็ชาร์จแล้วก็อาจจะชาร์จสักแป๊บเดียวไปแวะชาร์จที่ตากต่อก็ได้นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 44% แล้วก็ระยะทางที่โชว์บนหน้าจอเนี่ยบอกว่าจะวิ่งได้อีกประมาณ182กิโลเมตรซึ่งที่เราจะวิ่งไปตากเนี่ยมันอีกประมาณ170กิโลเมตรนะครับถ้าจะขับไปให้ถึงเนี่ยเราจะต้องใช้ความเร็ว80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมันก็จะช้าไปหน่อยนะครับก็อาจจะใช้สัก110ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงระหว่างนี้เราก็ขับไปก่อนนะถ้าเจอ EV Station เนี่ยค่อยแวะชาร์จสักแป๊บหนึ่งก็ได้เอาแค่พอไปถึงที่ตากนะครับไหนๆก็มาถึงแล้วเดี๋ยวลองเลี้ยวเข้าไปดูสักหน่อยนะครับก็จะเป็นปั๊ม PT นครสวรรค์นะครับอ้าวโชคดีเหมือนจะว่างแล้วนะครับ เขาน่าจะเพิ่งออกเลยนะชาร์จคงจะชาร์จแค่ 60% นะครับงั้นเดี๋ยวเราชาร์จที่นี่ไปด้วยเลยแล้วกันเดี๋ยวดูกล้องนะครับกล้องก็ถือว่าชัดดีอยู่นะความคมชัดใช้ได้เลยตรงนี้มันก็แสงไฟสว่างด้วยนะครับทำให้กล้องยิ่งชัดขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับว่าชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์ของ Elex by EGAT เนี่ยกำลังไฟจะเข้าสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับนี่เราชาร์จประมาณแบต40กว่า%นะครับ
แบตเตอรี่เราเหลือ 44% นะครับขับมาได้ระยะทาง265กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 14.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็แบตที่เหลือนะครับตอนนี้จะวิ่งได้อีก182กิโลเมตรสำหรับแบตเตอรี่ 44% ซึ่งถ้าจะขับให้ไปถึงตากเราจะต้องใช้ความเร็วอยู่ในช่วง80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าอยากจะขับแบบไม่ต้องกังวลมากนะครับแวะชาร์จที่นี่สัก10ถึง15นาทีน่าจะโอเคแล้วนะช่องชาร์จเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถนะครับวิธีเปิดเนี่ยเราต้องกดลงไปที่ตำแหน่งนี้มันก็จะมาโดนที่ปุ่มนี้นะครับเพื่อเปิดฝาชาร์จออกมาที่ตำแหน่งตรงนี้จะมีเป็นไฟสีขาวๆนะครับตอนนี้ที่ตู้ยังไม่ได้จ่ายกำลังไฟออกมานะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับโอเคพอเริ่มชาร์จแล้วเนี่ยจะเป็นสีเขียวกระพริบแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่บนตู้นะครับกำลังไฟตอนนี้เพิ่มขึ้นไปที่120 กิโลวัตต์แล้วขึ้นมา133นะครับมีดรอปกลับลงมา119 120กระแสไฟเนี่ยอยู่ที่290แอมป์ซึ่งสเปคของตู้นี้คือจ่ายได้สูงสุดที่400แอมป์นะครับเดี๋ยวลองชาร์จไปสักแป๊บหนึ่งดูนะคือถ้าเราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยตอนนี้ก็จะมีตู้ Elex 150กิโลวัตต์ตู้นี้ที่ชาร์จได้แรงๆแล้วก็จะมีของ Elex ต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ125กิโลวัตต์นะครับมาดูบนรถบ้างนะครับที่เมนูตรงรูปรถนี้แล้วเราก็มาที่การชาร์จจะมีบอกนะครับว่าตอนนี้กระแสไฟที่เข้ารถเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่244แอมป์แรงดันไฟ420โวลต์ไฟที่ชาร์จเข้าตอนนี้อยู่ที่102.9กิโลวัตต์นะครับอันนี้ผมคาดว่ามันน่าจะเป็นเพราะที่เปอร์เซ็นต์แบต 52% เนี่ยไฟน่าจะเข้าแค่ประมาณ100กว่ากิโลวัตต์นี้นะครับที่หน้าตู้เนี่ยอาจจะสูงกว่านี้นิดหน่อยแต่ว่าตัวเลขที่โชว์อยู่ตรงนี้คือไฟที่ชาร์จเข้าแบตอยู่ตอนนี้นะครับเหตุผลที่หน้าตู้เนี่ยกับตรงนี้ไม่ตรงกันเพราะว่าระหว่างที่เราชาร์จอยู่เนี่ยเช่นเปิดแอร์ไปด้วยกระแสไฟที่จ่ายมาจากตู้เนี่ยก็จะจ่ายไปให้แอร์ของรถรวมถึงระบบคูลิ่งแบตเตอรี่ส่วนตรงนี้ที่โชว์อยู่ก็คือไฟที่เข้าแบตนะครับเนี่ยเริ่มดรอปลงมาเหลือ92กิโลวัตต์ละที่แบตเตอรี่ 53% ระยะทางนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น227กิโลเมตรผมอาจจะชาร์จสัก10ถึง15นาทีแล้วก็ไปต่อส่วนด้านหน้าจอคนขับนี่ก็มีบอกเลยนะครับว่าตอนนี้กำลังไฟที่เข้าอยู่ที่92-93กิโลวัตต์แล้วก็มีระยะทางที่ตรงนี้บอกก็เป็นรูปที่สวยงามดีนะครับถ้าจะชาร์จเต็ม 100% เนี่ยใช้เวลา36นาทีใช้เวลาชาร์จมา9นาทีนะครับได้แบตเพิ่มมาแล้ว 21% จาก 44% นะครับแล้วก็กำลังไฟตอนนี้ลดลงมาเหลืออยู่ที่80กิโลวัตต์ก็80กิโลวัตต์นี่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะยังเร็วอยู่แต่ว่าถ้ามันเป็นช่วง80กิโลวัตต์เนี่ยเราอาจจะไปชาร์จสถานีอื่นก็ได้นะครับก็ผมคิดว่าจะใช้เวลาชาร์จแค่10นาทีที่สถานีนี้ก็พอนะครับเพราะว่าแบตตอนนี้ที่เราได้มาเนี่ยมันวิ่งไปถึงที่ตากแน่ๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูความเร็วการชาร์จที่ตากกันต่อนะกับตู้เชลรีชาร์จดูที่ด้านข้างประตูนะครับเนี่ยบอกว่าแบต 66% จะวิ่งได้อีก280กิโลเมตรก็ใช้เวลาไปแค่10นาทีนะครับได้แบตเพิ่มขึ้นมา 22% เมื่อกี้ก็คุยกับพี่ที่เขาขับรถหัวลากนะครับขับมาจากทางภาคใต้แล้วก็จะขึ้นไปเชียงใหม่นะแต่ว่าขับมาเยอะแล้วนะครับเขาก็จะจอดพักที่นี่กันก่อนแล้วค่อยขับไปเชียงใหม่พรุ่งนี้เช้าโชคดีนะที่ผมยอมเลี้ยวเข้ามาดูนะก็เลยได้ชาร์จเร็วเลยนะครับตอนที่เราติดไฟแดงอยู่เมื่อกี้ยังขึ้นว่ามีรถชาร์จอยู่เลยถึง50กว่า%นะครับซึ่งตอนแรกที่ผมกดดูเนี่ยเขาเริ่มชาร์จจากประมาณ 14% นะครับนึกว่าเขาจะชาร์จยัน80นะก็โอเคทีนี้เราขับแบบไม่ต้องห่วงแล้วนะครับเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยผมจะพาไปแวะดูสถานีชาร์จของ EV Station นะครับที่มี10หัวชาร์จระยะห่างจากนี่ประมาณ40กิโลเมตรครับถ้าอีกหน่อยเนี่ยสร้างเสร็จแล้วคันนี้วิ่งยาวแล้วก็ไปชาร์จตรง EV Station ปตท.โค้งไผ่นะครับจริงๆต้องบอกว่าเขาสร้างเสร็จแล้วแหละ
ล่าสุดที่ผมเห็นภาพก็คือตั้งตู้ชาร์จแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างแล้วข้างหน้านี้ถึงปตท.โค้งไผ่แล้วนะครับระยะทางจากที่เซ็นทรัลพระราม3มาถึงนี้ก็310กิโลเมตรพอดีแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 55% นะครับใช้ไป 11% จากตรงปั๊ม PT นครสวรรค์ซึ่งตอนที่เราถึงนั่นน่ะแบตเตอรี่คันนี้เหลือ 44% นะครับถ้าขับยาวๆมาถึงนี่ในอนาคตนะตอนที่เขาเปิดใช้แล้วเนี่ยคันนี้ก็อาจจะเหลือแบตสัก30 หรือ 20% ก็ได้นะครับถ้าเราขับเร็วกว่านี้หรืออาจจะเหลือ 10% แต่ก็คิดว่ามาถึงแน่ๆนะครับถ้าไม่ได้ขับมากกว่า120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตู้ตอนนี้ก็ตั้งครบแล้วนะครับ5ตู้แล้วก็เป็นรุ่น180กิโลวัตต์ตามที่คาดไว้เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นตั้งอยู่แค่4ตู้นะครับตรงตู้ที่5เนี่ยยังไม่ได้ตั้งนะยังโล่งอยู่โอเคงั้นเดี๋ยวผมจอดแล้วพาลงไปดูนะครับตู้ก็ยังห่อไว้อยู่เลยไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้ช่วงไหนนะครับนี่ก็ต้นเดือนพฤศจิกายนก็คิดว่าผมว่าปลายปีน่าจะทันนะเทศกาลพอดีเรามาที่เนี่ยครั้งล่าสุดก็9ตุลาคมนะครับที่ผมพามาดู1เดือนพอดีเป๊ะเลยตอนนี้มีตู้มาละดูบนหน้าจอนะครับระยะทางที่เราขับมา 310.6 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรและตอนนี้แบตเหลืออยู่ 55% นะครับใช้ไป 11% จากจุดชาร์จล่าสุดก็ผมเลยลบให้ดูนะถ้าเราขับยาวมาถึงเนี่ยแบตมันก็อาจจะเหลือสัก 33% หรือว่าขับเร็วขึ้นกว่านี้หน่อยก็เหลือ 20% หรือ 10% กว่าๆนะครับอีกหน่อยนะมาแวะชาร์จที่เนี่ยก็จะได้ประมาณ120กิโลวัตต์สำหรับคันนี้ชาร์จกับตู้300แอมป์นะครับตรงนี้นะครับถ่ายให้ดูรอบๆนะก็ที่ผมบอกนะตอนแรกก็นึกว่าตั้งทั้งหมด5ตู้แล้วนะ1 2 3 4แต่5ไม่มีนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยตู้ยังหุ้มพลาสติกไว้อยู่นะครับไม่แน่ใจว่าเขาแค่เอามาตั้งเฉยๆหรือว่าต่อสายแล้วเดี๋ยวเราเดินมาดูที่ด้านหลังอันนี้สายก็น่าจะมาที่พื้นนะครับเขาอาจจะต่อสายเข้าไปเรียบร้อยแล้วแหละแต่หุ้มพลาสติกไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานจุดนี้ก็เหมาะเลยนะครับสำหรับรถที่ชาร์จเต็ม 100% เนี่ยแล้วไม่สามารถวิ่งได้ถึงระยะทาง400กิโลเมตรมาชาร์จที่ระยะ300กิโลเมตรเนี่ยก็กำลังพอดีนะสำหรับการเดินทางขึ้นเชียงใหม่นะครับตรงนี้เขายังล้อมตัวผ้าใบไว้รอบอยู่แล้วก็ลองมาดูตรงสเตชัน 5B นะครับตรงนี้ก็ยังเป็นปูนเปล่าๆเลยนะครับยังไม่ได้มีการตั้งตู้แล้วก็ดูบริเวณรอบๆนะครับที่ปั๊มปตท.โค้งไผ่เนี่ยเป็นจุดที่รถแวะค่อนข้างน้อยนะผมมากี่ครั้งเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีรถเลยเนี่ยโล่งๆเลยนะครับถ้าอีกหน่อยตัวสถานีชาร์จนี่เปิดเนี่ยก็น่าจะมีรถ EV มาชาร์จที่นี่กันเยอะเลยตรงด้านนู้นจะมีคาเฟ่อเมซอนนะครับแล้วก็ร้านข้าววันนี้ปิดนะมีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นแล้วก็เซเว่นนะครับห้องน้ำก็จะอยู่ตรงมุมนู้นที่นี่เราแวะมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้น่าจะครั้งที่3นะครับห่างจากครั้งล่าสุดมา1เดือนพอดีผมไม่แน่ใจว่าเขายังรออีกตู้หนึ่งมาก่อนหรือเปล่านะครับถึงจะเริ่มเซตอัพระบบก็ไว้รอบหน้าเดี๋ยวพามาดูใหม่นะครับว่าจะใช้งานได้หรือยังถ้าช่วงปีใหม่นี้เปิดใช้งานได้ทันก็สามารถแบ่งเบาในการรอคิวได้พอสมควรเลยนะครับที่นี่ก็10หัวชาร์จเนี่ยถ้าแชร์กันคนละครึ่งก็ได้กันไปคนละ90กิโลวัตต์นะครับแต่ต้องเป็นรถ800โวลต์นะถ้าเป็นรถ400โวลต์เนี่ยก็อาจจะชาร์จกันได้คันละ60กิโลวัตต์นะครับเพราะว่า400โวลต์คูณกับแอมป์ของตู้ที่
300 แอมป์ก็จะได้120กิโลวัตต์พอหาร2ก็เหลือคนละ60นะครับส่วนถ้าเป็นรถที่รับแรงดันไฟได้ถึง800โวลต์เนี่ยก็จะได้กำลังไฟเต็ม180กิโลวัตต์พอหารคนละครึ่งก็ได้คนละ90นะครับอีก45กิโลเมตรก็จะถึงที่จังหวัดตากแล้วนะครับทีนี้ผมจะให้ดูที่ตรงนี้นะตอนแรกเขาแนะนำจุดชาร์จให้เรานะครับแต่ผมไม่ได้ไปชาร์จจุดนั้นนะก็แวะชาร์จที่ PT นครสวรรค์ไปนะครับทีนี้พอเราชาร์จแบตขึ้นมาใหม่เนี่ยระยะทางที่วิ่งมันก็ได้ไกลขึ้นเขาก็เลยหาจุดชาร์จใหม่ให้ด้วยนะครับอันนี้บอกว่าอีกประมาณ49กิโลเมตรมันก็ประมาณที่ตากเลยนะไม่แน่ใจว่านำทางไปที่เชลรีชาร์จหรือเปล่าเดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับเขาบอกว่าเราไปถึงเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือ 20% แล้วก็กดที่ตรงสัญลักษณ์นี้นะครับอันนี้บอกให้แวะชาร์จอีกแค่ครั้งเดียวก็ตามที่ผมวางแผนไว้นะผมจะแวะชาร์จอีก1ครั้งถ้ามันชาร์จแล้วไม่ช้าจนเกินไปนะครับก็จะวิ่งถึงที่เชียงใหม่ได้เลยกดกลับมาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เราวิ่งมาทั้งหมด387กิโลเมตรแล้วนะครับล่าสุดที่แวะชาร์จก็ชาร์จจาก44ขึ้นไป 66% วิ่งมาตอนนี้แบตเหลือ 32% ละตอนนี้มาถึงที่ตากแล้วนะครับอีกประมาณ700เมตรเนี่ยจะถึงสถานีชาร์จ Elex by eGet ตรงปั๊ม PT ตากนะครับจุดนี้จะเป็นตู้125กิโลวัตต์ซึ่งตอนแรกเขาไม่ได้นำทางให้มาชาร์จที่จุดนี้นะเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยเขาเห็นว่าแบตเตอรี่เราเหลือ 20% เขาก็เลยคำนวณหาสถานีชาร์จใหม่ให้นะครับให้เป็นจุดนี้ตอนแรกเนี่ยที่ผมดูเขานำทางไปเชลรีชาร์จที่เดียวกันกับที่เรากำลังจะไปเลยนะครับอันนี้ผมยังไม่แวะนะเดี๋ยวลองดูนะครับสักพักก็น่าจะมีการคำนวณหาสถานีชาร์จใหม่ให้นะนี่ก็บอกว่าให้ไปอีก 2.5 กิโลเมตรซึ่งใกล้ๆกันในตากเนี่ยจะมีสถานีชาร์จค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราขับไปนิดหน่อยเนี่ยโลตัสก็มี Auto Bim Big C ก็มี EV Station ถัดไปอีกนิดเดียวปั๊มปตทก็มี EV Station นะครับช่วงที่ขับมาใกล้ๆถึงตากนี้นะครับก่อนจะถึงแยกที่ไปแม่สอดเนี่ยน่าจะประมาณไม่เกิน5กิโลเมตรนะเป็นปั๊ม PT สุดท้ายเนี่ยเขากำลังตั้งตู้150กิโลวัตต์ของ Elex by eGet นะครับตั้งตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็น่าจะเร็วๆนี้นะน่าจะเปิดให้ใช้งานก็จะได้ตู้ชาร์จแรงๆที่ตากเพิ่มขึ้นมาอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันเองก่อนที่จะมาถึงปั๊ม PT ตากตรงนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ไปชาร์จใน Big C หรือเปล่าระยะมันใกล้มากเลย200เมตรเดี๋ยวลองดูด้วยกันนะครับว่าเขาแนะนำเป็นที่ไหนถือว่าดีนะครับคือคอยคำนวณหาสถานีชาร์จใหม่ให้เรื่อยๆเหมือนเราใช้แผนที่แล้วนำทางแล้วเราขับเลยทางเขาก็หาจุดใหม่ให้นี่ผมขับเลยแล้วจุดเมื่อกี้มันไม่มีสถานีชาร์จนะเนี่ยสถานีชาร์จ Outer Bim จะอยู่ในโลตัสนะครับไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ไปเลือกของสถานีไหนมาแผนที่เขาน่าจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับว่าใกล้ๆกันเนี่ยปตทมี EV Station ที่ชาร์จได้นะครับมาถึงเชลรีชาร์จที่จังหวัดตากแล้วนะครับในแผนที่เนี่ยก็มีรูปว่าเป็นสถานีชาร์จด้วยนะแต่ว่าเขาไม่ได้แนะนำให้เลี้ยวเข้ามาเดี๋ยวขอมองดูนิดนึงนะวันนี้ยังโล่งอยู่หรือเปล่าโล่งๆนะครับสถานีชาร์จนี้แพงที่สุดละเขาก็เลยไม่ค่อยแวะนะครับแล้วก็ต้องเป็นรถที่รับกำลังไฟได้สูงๆมาชาร์จนะครับถึงจะคุ้มค่าหน่อยแล้วก็มีบอกระยะห่างจากวัตถุด้านหลังนะครับ100เซนติเมตรนะใกล้เข้ามาเรื่อยๆตรงนี้จะเห็นว่าเรามองทะลุลงไปเห็นที่พื้นเลยนะครับเขาใช้กล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยถ่ายภาพก่อนที่เราจะถอยเข้ามาแล้วก็เอาภาพเนี่ยมาแทนที่อยู่ตรงด้านใต้ก็คือไม่ได้มีกล้องอยู่ใต้รถนะใช้ภาพที่ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้มาประมวลผลทำให้เรามองจากมุมนี้มันเลยดูเหมือนกล้องส่องลงมาจากด้านบนนะครับแล้วก็เวลาที่ใส่เกียร์ P เนี่ย
คันนี้เขาจะมีรัศมีของประตูบอกเราด้วยนะครับเวลาที่เราไปจอดใกล้ๆกับรถอีกคันนึงเนี่ยก็จะพอกะระยะได้ว่าจอดอยู่เนี่ยเปิดประตูออกไปสุดจะไปโดนรถคันข้างๆหรือเปล่าอันนี้ก็ดีนะทำให้เราพอจะรู้ว่าเวลาเปิดประตูออกไปควรจะเปิดสักประมาณไหนระยะทางที่ขับมาวันนี้นะครับ437กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.5 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรอันนี้ที่มันดูน้อยๆหน่อยเพราะว่าช่วงแรกนะครับที่เราขับจากกรุงเทพถึงแถวๆนครสวรรค์แล้วมีการเทสค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานทำให้ค่าเฉลี่ยโดยรวมตอนนี้ยังน้อยอยู่แต่หลังจากเนี้ยจะใช้ความเร็วประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะเริ่มใช้พลังงานมากขึ้นนะครับแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ 18%ระยะทางตรงนี้ขึ้นเหลือจะวิ่งได้อีก75กิโลเมตรซึ่งเราวิ่งจากตรงนครสวรรค์ที่ชาร์จล่าสุดมาถึงที่เนี่ยใช้แบตไปทั้งหมด 48% นะครับกับระยะทางประมาณ170กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับที่ทริป A เนี่ยผมรีเซ็ตจากตรงปตท.โค้งไผ่นะแถวๆนั้นเลยออกมานิดนึงระยะทางทั้งหมด116กิโลเมตรใช้พลังงานไปทั้งหมด 20.6 กิโลวัตต์เอาร์ผมก็ใช้วิธีคำนวณนะครับเอา 20.6 เนี่ยคูณ116หาร100ก็จะได้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานออกมาที่ 17.7 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ขับจากปตท.โค้งไผ่มาที่ตากนะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยผมเซต Adaptive Cruise Control เป็น110มาเลยทีนี้ตอนแรกเนี่ยผมว่าจะให้ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็ว110นะแต่ว่าวันนี้รถเยอะจริงๆนะครับหาช่วงที่แบบรถโล่งๆไม่ค่อยได้แต่ผมลองสังเกตดูแล้วนะที่ความเร็วประมาณ110เนี่ยคันนี้จะกินไฟอยู่ประมาณสัก19ถึง20กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าเราใช้ความเร็ว110เนี่ยยาวๆเลยนะหารกับความจุของแบตที่67เนี่ยก็จะวิ่งได้ประมาณ300กิโลเมตรกว่าๆนะครับซึ่งคำนวณแต่ละความเร็วดูนะถ้าเป็นความเร็ว80เนี่ยจะใช้ไฟประมาณ12ถึง13กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรที่ความเร็ว80เนี่ยจะวิ่งได้เกือบ500กิโลเมตรเลยแล้วก็ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็กินไฟเยอะขึ้นมาแบบค่อนข้างชัดนะครับมาประมาณสัก16เกือบ17กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรที่ความเร็วเนี่ยก็จะวิ่งได้ประมาณเกือบ400กิโลเมตรอันนี้แบบแบตแทบหมดนะครับแล้วก็ที่บอกไปสำหรับความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะได้300กว่ากิโลเมตร300ถึง350กิโลเมตรนะครับเพราะว่าถ้าขับจริงเนี่ยมันจะประหยัดกว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่เราดูใน Adaptive Cruise Control นี้นะครับเริ่มชาร์จมาได้1นาที17วินาทีนะครับจาก18ขึ้นมา 22% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยอยู่ที่130กิโลวัตต์ก็เท่ากันกับตอนที่เอา EX30 มาชาร์จกับตู้นี้เลยนะครับถ้าเทียบกันกับตู้ Elex by EGAT 125กิโลวัตต์เนี่ยก็ต่างกันอยู่แค่นิดเดียวเองซึ่งราคาต่อหน่วยเนี่ยต่างกันอยู่ 1.5 บาทนะครับจริงๆแล้วถ้า Elex เนี่ยว่างนะเราแวะชาร์จที่นั่นก็ได้นะเพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันมีมินิมาร์ทด้วยนะครับมาที่นี่จะไม่มีมินิมาร์ทแต่ว่าข้อดีคือจะโล่งนะครับไม่ค่อยมีใครมาชาร์จเดี๋ยวผมก็คงชาร์จไปก่อนนะครับจนกว่ามันจะช้ามาดูอุณหภูมิรอบๆตัวรถระหว่างชาร์จนะครับอันนี้ในด้านหน้าของรถเนี่ยอุณหภูมิจะสูงกว่าตรงกลางของตัวรถอันนี้เป็นปกตินะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันอยู่ทางด้านหน้ามันก็จะแผ่ความร้อนออกมาดูที่แถวซุ้มล้อนะตรงเนี้ยจะมีลมที่ระบายความร้อนออกมาทางนี้นะครับอุณหภูมิตรงนี้ก็อยู่ประมาณ30กว่าองศาสำหรับด้านหน้าเนี่ยที่เขาเอาตัวพลาสติกปิดไว้ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นด้านใต้ได้นะอันนี้ก็เป็นที่เก็บของเราเดินทางช่วงค่ำๆเย็นๆเนี่ยอุณหภูมิภายนอกไม่ได้สูงนะบริเวณช่องเก็บของก็จะอยู่แถว30องศาก็ไม่ได้ร้อนเลยนะครับทางด้านซ้ายของตัวรถด้านนี้ก็จะมีลมออกมาเหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้อันนี้เป็นกล้องนะกล้องนี้อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ39ถึง40องศาแล้วก็ที่ด้านหน้านะครับที่มีกล้อง ADAS อยู่
ก็อุณหภูมิประมาณ 28-30 องศาดูส่วนด้านหลังกันบ้างนะครับพอเป็นรถที่ชาร์จกำลังไฟสูงๆนะอย่างเช่นตอนเนี้ยยังอยู่ที่90กิโลวัตต์เราจะเห็นว่าสายชาร์จเนี่ยมันจะเป็นสีส้มๆอุณหภูมิอยู่ประมาณ34องศาถ้าเรากำดูนะครับมันจะแค่อุ่นๆน่ะนิดหน่อยไม่ได้ร้อนนะครับตามตำแหน่งไฟนะอุณหภูมิก็ประมาณ30แล้วก็ตำแหน่งกล้องตรงนี้นะครับกล้องเนี่ยจะอุณหภูมิประมาณ40องศาบริเวณจอตรงเสา B นี้นะครับอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ38องศาตอนนี้ใช้เวลาชาร์จไป17นาทีนะครับจากแบต18ขึ้นมา 63% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยเหลือ80กิโลวัตต์แล้วจากจุดนี้ไปถึงที่เถิดเนี่ยระยะทางประมาณไม่เกิน100กิโลเมตรนะครับจะมีสถานีชาร์จของ Elex by EGAT ตู้ที่เป็น150กิโลวัตต์อีก1ตู้เดี๋ยวผมเปลี่ยนใจแล้วเราจะชาร์จสักประมาณไม่เกิน20นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวไปแวะชาร์จอีกทีนะครับเพื่อที่จะได้ดูว่าหากเราชาร์จช่วงที่กำลังไฟมันสูงๆเนี่ยจะใช้เวลาได้น้อยสุดสักเท่าไหร่นะครับหมายถึงเวลารวมในการชาร์จนะเนี่ยมันเริ่มเหลือ79กิโลวัตต์แล้วหยุดชาร์จสัก18นาทีนะครับขึ้นมาเป็น 65% ที่จุดเมื่อกี้นะครับถ้าเราชาร์จจนแบตถึง 80-90% เนี่ยมันก็จะวิ่งยาวทีเดียวถึงเชียงใหม่ได้เลยนะครับแต่ว่าพอแบตเตอรี่สูงขึ้นเนี่ยอย่างเช่น60กว่าเปอร์เซ็นต์เริ่มลดมาเหลือ80กิโลวัตต์แล้วอันนี้ถือว่ายังไม่ได้ช้ามากนะครับแต่เดี๋ยวพอมันขึ้นไป70-80มันก็จะเริ่มช้าลงมาแล้วทำให้เราใช้เวลาชาร์จเยอะขึ้นผมก็เลยจะลองชาร์จเฉพาะช่วงที่เร็วๆอย่างเดียวว่ามันจะใช้เวลาเหลือสักเท่าไหร่นะครับในอนาคตเนี่ยถ้ามีจุดชาร์จที่เป็นจุดชาร์จแรงๆเยอะๆนะเราก็เลือกชาร์จเฉพาะช่วงที่รถเรารับกำลังไฟได้สูงๆมันก็จะใช้เวลาชาร์จน้อยลงนะครับนอกจากว่าเราแวะกินข้าวที่มันจะต้องใช้เวลานานๆ30นาทีถึง1ชั่วโมงเช่นถ้าก่อนหน้านี้ผมไปแวะชาร์จที่ EV Station แล้วกินข้าวไปด้วยเราก็กินข้าวแล้วก็ปล่อยรถชาร์จจนชาร์จแบตเต็มไปเลยก็ได้แต่อันนี้จะลองทำเวลาดูนะครับถ้าเราใช้เวลาชาร์จให้น้อยที่สุดเนี่ยมันจะใช้เวลาชาร์จรวมกี่นาทีนะครับพาดูไฟหน้าของคันนี้นะครับไฟที่ให้มาเนี่ยความสว่างถือว่าโอเคเลยนะครับอยู่ในระดับมาตรฐานนะครับไม่ได้สว่างเป็นพิเศษนะระยะที่เขาเซตมาจากโรงงานเนี่ยถือว่าพอดีเลยเราขับที่ความเร็ว110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็มองไปเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าที่ระยะกำลังดีนะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยเราสามารถปรับมุมก้มเงยได้จากบนหน้าจอเลยนะครับเข้าไปที่เมนูแสงสว่างไฟภายนอกแล้วก็จะมีการปรับไฟต่ำปรับได้6ระดับนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นต่ำสุดให้ดูเขาจะก้มลงทันทีนะครับซึ่งมันใกล้มากเลยนะตอนนี้ต้องขับความเร็วช้าลงแล้วก็ปรับขึ้นไปสูงสุดนะครับคือการปรับก้มเงยของเขาเนี่ยมันจะลงแบบเป็นสเต็ปทันทีนะครับมันจะไม่ค่อยๆสโลพอเราปรับข้ามสเต็ปมันก็ก้มลงสุดเลยนะครับเมื่อกี้ทีนี้ตัวไฟสูงที่เป็นไฟสูงอัตโนมัตินะครับเท่าที่ลองใช้มาเนี่ยยังทำงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าเวลาที่เราขับตามหลังรถบรรทุกอยู่เนี่ยเขาเปิดไฟสูงค้างเลยนะครับผมก็เลยต้องปิดตัวไฟสูงอัตโนมัติลงไปนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟสูงให้ดูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทางโล่งๆด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีนึงถนนด้านหน้าเนี่ยเป็นบริเวณที่มืดพอดีนะครับผมจะเปิดไฟสูงให้ดูนะตรงนี้เราก็จะเห็นทัศนวิสัยได้ไกลขึ้นนะครับเมื่อกี้นึกว่าไฟมันยังไม่ปิดผมเลยกดซ้ำไปนะครับคือถ้าเปิดเป็นไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยบางทีเจอรถอยู่ด้านหน้าเขาก็ยังเปิดค้างไว้ผมเลยต้องเปิดให้ดูเองนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นทางโค้งพอดีแล้วก็ไม่มีรถสวนมา
ลองเปิดไฟสูงนะครับความเข้มของแสงเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ในระดับกลางๆนะไม่ได้สว่างมากเป็นพิเศษคือถ้าใครใช้รุ่นนี้แล้วติดฟิล์มเข้มเนี่ยอาจจะทำให้เวลาที่เรามองผ่านฟิล์มแล้วมันจะไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่นะครับมาถึงปั๊ม PT ที่เถินแล้วนะครับที่นี่ก็จะมีตู้ Elex by EGAT อยู่อันนี้เพิ่งเปิดให้ใช้ยังไม่นานเลยนะครับนี่ก็4 ทุ่มอีก1 นาที5 ทุ่มนะครับก็เลยโล่งๆนะไม่มีใครชาร์จอยู่แล้วก็ปั๊มที่ติดกันเนี่ยก็เป็นปตทนะครับปตทเถินก็มีจุดชาร์จของ EV Station อยู่ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งเลยนะครับจากตากเนี่ยก็ต้องมาแวะชาร์จที่เถินกันนะถ้ารถที่วิ่งได้ระยะทางไม่เยอะนะครับแบตเตอรี่เหลือ 36% แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ151กิโลเมตรนะครับเราจะต้องขับไปอีก173กิโลเมตรซึ่งมันไม่พอแน่ๆทีนี้มาดูที่ระยะทางที่เราขับมาทั้งหมดวันนี้นะครับ527กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 16.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรและช่วงจากตากมาถึงที่เถินเนี่ยใช้ความเร็วอยู่ที่110ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 36% นะครับชาร์จกับตู้ Elex 150กิโลวัตต์เนี่ยได้กำลังไฟแรงกว่าชาร์จกับตู้ Shell Recharge 180กิโลวัตต์อีกนะครับตอนเนี้ยตู้นี้ก็ทยอยตั้งเรื่อยๆแล้วนะอีกหน่อยพอมันมีจำนวนจุดชาร์จเยอะขึ้นเราชาร์จกับตู้นี้ก็สบายๆนะครับแล้วก็ค่าชาร์จเนี่ยถูกกว่าของ Shell Recharge ด้วยผมเปิดกลับมาดูที่แผนที่นะครับตอนแรกเนี่ยเขาคำนวณให้เรามาแวะชาร์จตรงปั๊มปตทเถินนะอยู่ติดกันซึ่งตอนเนี้ยระบบยังไม่ได้คำนวณให้ใหม่นะครับเพราะว่าเขาให้เราขับไปอีก250เมตรเพื่อไปแวะชาร์จตอนเนี้ยที่ผมเปิดมาที่แผนที่เพื่อที่เราจะได้ดูว่าณตอนนี้ที่เราชาร์จแบตขึ้นมา 53% เนี่ยขับไปถึงปลายทางที่เชียงใหม่แบตเตอรี่จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวน่าจะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะถึงระบบจะคำนวณให้ใหม่แบตที่เรามี 54% มันไม่น่าจะขับไปถึงนะครับเรากดกลับมาดูที่หน้านี้นะระยะที่จะวิ่งได้เนี่ย230กิโลเมตรถ้าจะวิ่งได้230เนี่ยต้องใช้ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถึงจะวิ่งได้ใกล้เคียงแล้วก็ข้างหน้าที่เราจะวิ่งไปเนี่ยมันเป็นทางขึ้นลงเนินนะครับจะขับให้ใกล้กับระยะทางที่โชว์บนรถเนี่ยต้องใช้ความเร็ว80ประมาณนี้นะครับถึงจะพอได้ใกล้เคียงตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 56% เนี่ยเรายังชาร์จได้กำลังไฟอยู่ที่93กิโลวัตต์เลยนะครับก็จะเห็นว่าตั้งแต่เราเริ่มชาร์จนะไฟเข้า130กิโลวัตต์ซึ่งมันก็เร็วกว่าแล้วก็ใช้เวลาน้อยกว่าที่เราจะรอชาร์จที่ Shell Recharge ช่วงแบต60กว่า%และกำลังไฟเหลือแค่80กิโลวัตต์นะครับในกล้องเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นไฟกระพริบซึ่งมันเป็นอินฟราเรดนะครับถ้าตาเรามองเนี่ยจะเห็นเป็นแค่สีแดงๆแต่ว่าในกล้องมันจะเห็นเป็นไฟกระพริบพอแบตเตอรี่มาถึง 64% เนี่ยกำลังไฟก็ดรอปลงเหลือใกล้เคียงเดิมนะครับประมาณ78ถึง80กิโลวัตต์ก็น่าจะเป็นปกติของรถคันนี้แล้วนะครับที่พอแบตเตอรี่สักประมาณ 63-64% เนี่ยกำลังไฟก็จะต่ำลงมานะก็อย่างที่ผมบอกนะในอนาคตเนี่ยถ้ามีตู้ที่ชาร์จไฟได้แรงๆเยอะขึ้นแล้วนะครับเราอาจจะชาร์จถึงแค่ 70% แล้วก็เดินทางต่อนะครับแล้วก็ชาร์จไปอย่างนี้เรื่อยๆมันอาจจะแวะชาร์จบ่อยหน่อยแต่ว่าจะใช้เวลารวมในการชาร์จน้อยลงแต่ถ้าเราไม่ได้รีบมากแวะชาร์จแล้วก็กินข้าวไปด้วยเนี่ยก็ปล่อยชาร์จจน 80-90% ไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าจาก 90 ไป 100% เนี่ยคันเนี้ยจะชาร์จค่อนข้างช้านะครับอยู่หลักประมาณ10กว่ากิโลวัตต์นะครับ18กิโลวัตต์แถวๆนี้
ชาร์จไป15นาทีพอดีนะครับแบตขึ้นมาเป็น 70% ใช้เวลาชาร์จไป15นาทีนะครับแบตจาก36ขึ้นมาที่ 70% แล้วก็ระยะทางบนหน้าจอเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น297กิโลเมตรกับระยะทางที่เราจะวิ่งไปอีก173กิโลเมตรด้วยการใช้ความเร็วประมาณไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคิดว่าน่าจะไปถึงโดยไม่น่าห่วงนะครับเราใช้เวลาชาร์จรวมทั้งหมด43นาทีนะครับที่นครสวรรค์10นาทีที่ตาก18นาทีแล้วก็ที่นี่15นาทีตอนนี้ในแผนที่ยังนำทางให้เราแวะเข้าไปชาร์จที่นี่อยู่เลยนะเขายังไม่คำนวณใหม่เพราะว่าบนตัว Head Up Display เนี่ยยังเป็นสัญลักษณ์ให้เลี้ยวเข้าไปอยู่เลยเดี๋ยวกลับมาดูที่แผนที่นะครับน่าจะต้องรอการคำนวณใหม่นะนี่ยังให้วนกลับไปชาร์จอยู่เลยอะแบต 70% ระยะบนหน้าจอก็ตั้ง294กิโลเมตรแต่ทำไมยังจะให้วนกลับไปชาร์จลองใช้งาน Adaptive Cruise Control และ Lane Centering ช่วงกลางคืนนะครับกดที่ก้านเกียร์ลงไป2ทีพอระบบเปิดใช้งานขึ้นมานะครับเราจะสังเกตเห็นรูปพวงมาลัยเป็นสีฟ้าอยู่บน Head Up Display แล้วก็ความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับมีทั้งบนหน้าจอตรงนี้แล้วก็ด้านหน้านู้นนะครับที่จอตรงนี้ตัวเลนที่เรากำลังขับอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำเงินช่วงนี้เริ่มเข้าโค้งนะครับเดี๋ยวผมเซตความเร็วไว้ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงการเข้าโค้งก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเนียนนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบเลยเนี่ยคือรถคันนี้เขาจะคอยเบี่ยงเพื่อหลบรถที่อยู่เลนซ้ายเวลาที่เขาใกล้กับรถเรานะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ขณะที่เข้าโค้งอยู่เนี่ยยังมีเบี่ยงหลบรถบรรทุกด้วยนะครับซึ่งวันนี้ที่ใช้งานมาเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เบี่ยงหลบรถบรรทุกนะครับถ้าเป็นรถกระบะหรือรถเก๋งเหมือนกันเนี่ยถ้าเขาขับใกล้ๆกับเส้นกลางหรือขับใกล้เรามากเนี่ยตัวรถคันนี้ก็จะทำการเบี่ยงออกห่างให้นะครับคล้ายๆกับการใช้งานเวลาที่เราขับเองเลยนะแต่ถ้าเป็นคันอื่นๆเนี่ยหลายคันเลยนะเวลามาเจอรถบรรทุกที่ขับอยู่ใกล้เส้นเลนกลางเนี่ยก็จะชะลอความเร็วลงแบบกระทันหันแต่คันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเขาจะเบี่ยงออกทางขวาให้อีกนิดนึงทีนี้เวลาเข้าโค้งเนี่ยก็ทำงานได้ค่อนข้างเนียนนะครับถ้าเป็นโค้งที่กว้างๆแล้วก็ระยะทางไม่ยาวมากอันนี้ผ่านบริเวณที่เป็นจุดกลับรถก็ยังวิ่งไปนิ่งๆนะครับย้อนกลับไปพูดถึงเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเวลาขับเส้นที่มันเป็นโค้งเยอะๆนะครับถ้ามันโค้งมากๆแล้วก็นานๆเนี่ยมันจะมีอาการพอโค้งไปปุ๊บจะมีหักพวงมาลัยกึกแบบนิดนึงทำให้รู้สึกเสียวๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองดูที่โค้งด้านหน้านะผมจะเพิ่มความเร็วขึ้นเป็นสัก110กิโลเมตรต่อชั่วโมงโค้งด้านหน้าเนี่ยเป็นโค้งที่ค่อนข้างกว้างนะครับน่าจะเลี้ยวได้อย่างสมูทนะอันนี้ผมแค่ประคองไว้ใกล้ๆนะครับเนี่ยแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรโค้งได้เนียนๆแล้วก็เวลาที่เราขับทางตรงเนี่ยทำงานได้สมูทมากเลยนะครับพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างนิ่งพอพวงมาลัยนิ่งแล้วตัวระบบของเขานะครับเตือนให้เราจับพวงมาลัยอยู่บ่อยๆเพราะว่ามันนิ่งเกินแล้วเราต้องแบบอาจจะต้องดึงพวงมาลัยนิดนึงถ้าตรงจุดนี้เขาเซตให้แบบไม่ต้องเตือนเยอะได้ก็จะดีนะครับบางคันเนี่ยเราแค่แตะพวงมาลัยลงไปนิดเดียวเนี่ยระบบก็รู้แล้วว่าเรายังเอามือจับไว้แต่คันนี้ผมก็เจอบ่อยนะก่อนหน้านี้คือเราก็จับพวงมาลัยอยู่นิ่งๆมันทางตรงนะครับรถก็เตือนให้จับพวงมาลัยอยู่ตลอดเวลาเลยด้านหน้าเราจะได้ลองการเข้าโค้งด้วย Adaptive Cruise Control พร้อมกับ Lane Centering อีกทีนึงนะครับเพิ่มความเร็วเป็น120เลยก็ได้คราวนี้เมื่อกี้เราใช้110มันก็ยังสมูทอยู่นะครับเนี่ยพอขับผ่านรถใหญ่เขาก็เบี่ยงออกขวานิดนึงผมจับพวงมาลัยอยู่ตลอดนะพอมันนิ่งมากๆเนี่ยจะเตือนให้จับพวงมาลัยนะครับโค้งน้อยๆแบบนี้ไม่มีปัญหา
ข้างหน้านี้จะโค้งเยอะขึ้นนะครับความเร็วที่ใช้ตอนนี้คือ120นะมันจะเสียวอยู่นะต้องโค้งช่วยนะครับเข้าโค้งที่ความเร็ว120นี่มันก็ค่อนข้างเร็วเกินไปนะเอาลงมา110แล้วกันเวลาที่เราหักพวงมาลัยช่วยเข้าโค้งเนี่ยเลนเซนเตอร์ลิงจะยกเลิกไปชั่วคราวนะครับเราจะสังเกตว่าพวงมาลัยที่เป็นสีฟ้าบนหน้าจอมันเปลี่ยนเป็นสีเทาอันนี้เตือนให้จับพวงมาลัยนะครับรู้สึกว่าเนี่ยพอมันโค้งนานๆเนี่ยตัวรถเขาจะโค้งให้เราไม่ได้นะครับโค้งนี้ยาวนานมากเหมือนกันแต่โดยรวมเนี่ยระบบใช้งานได้ดีเลยนะครับก็จะมีแค่การแจ้งเตือนที่บอกให้เราจับพวงมาลัยนี่แหละในเมื่อพวงมาลัยเขานิ่งเกินแล้วเราขับทางตรงนิ่งๆเนี่ยต้องคอยขยับมือเล็กน้อยนะครับให้เขารู้ว่าเรายังจับพวงมาลัยอยู่ตอนนี้ที่ผมทดสอบให้ดูเนี่ยไม่มีทั้งรถที่ตามมาด้านหลังก็เลยทดสอบที่เลนขวานะครับเพราะว่าเลนซ้ายเนี่ยบางช่วงมันจะมีหลุมนะก็ค่อนข้างอันตรายนะครับเดี๋ยวตกหลุมแล้วก็ยางรั่วขึ้นมาในคันนี้นะครับโหมดการขับขี่เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3ระดับนะครับมีนุ่มนวลมาตรฐานแล้วก็สปอร์ตซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะเรียกว่าโหมดการขับขี่เลยก็ไม่ได้นะครับเรียกว่าเป็นการเร่งความเร็วแทนละกันที่เขาเขียนไว้นะเพราะว่าปกติแล้วโหมดการขับขี่เนี่ยพอเราเลือกโหมดนะครับเขาก็จะเซตแต่ละอย่างไว้ให้มันแมทช์กับหัวข้อนั้นๆนะแต่ในคันนี้เราจะต้องเลือกเองนะครับว่าสมมุติเราขับในโหมดมาตรฐานการกู้คืนพลังงานเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาเป็นปกติหรือว่าสปอร์ตไม่ได้บังคับนะครับว่าในมาตรฐานจะต้องเป็นปกติหรือว่าพวงมาลัยเนี่ยเราก็เลือกเองได้ว่าจะให้อยู่ในระดับไหนระดับนุ่มนวลปกติหรือว่าสปอร์ตนะครับเท่าที่ผมใช้งานมานะเมื่อกี้เพิ่งสังเกตว่ามันอยู่ในโหมดนุ่มนวลนะก็ไม่รู้สึกว่าพวงมาลัยมันเบาไปนะครับถือว่าน้ำหนักกำลังดีเลยทีนี้เดี๋ยวผมลองการเร่งความเร็วรถนะครับคันนี้เป็นรถ428แรงม้าแล้วก็2มอเตอร์นะเวลาที่เราใช้พวกโหมดนุ่มนวลหรืออีโคเนี่ยถ้าเทียบความรู้สึกนะครับเราแตะลงไปเบาๆเนี่ยถ้าแตะเบาๆเนี่ยมันจะเร่งออกไปแบบนุ่มนวลนะครับแต่ถ้าเรากดลงไปเนี่ยมันก็ออกไปได้เร็วเหมือนกันนะทีนี้ถัดมาที่โหมดมาตรฐานนะครับมาตรฐานความเร็วสักประมาณ90แล้วก็แตะอันเนี้ยเริ่มดึงขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับมาที่สปอร์ตเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ0 ถึง 100ใน 3.8 วินาทีแต่ว่าเรามีปูนมาอีก200กิโลกรัมนะครับถ้าลองวัดเนี่ยมันไม่ได้ 3.8 แน่ๆก็อาจจะช้าลงมาอีกนิดนึงเดี๋ยวนะครับตอนนี้กำลังเข้าโค้งอยู่แล้วก็เราลดความเร็วลงมาเหลือสักประมาณ90กิโลเมตรต่อชั่วโมงลองแค่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับโอ้ยเครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์ตกเลยนะครับเมื่อกี้แค่กดจาก90ขึ้นไป100เดียวเนี่ยดึงหน้าหงายเลยสำหรับการเร่งความเร็วเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลเลยนะครับว่าเราอยากจะขับในรูปแบบไหนสำหรับผมเนี่ยมาตรฐานก็พอแล้วนะครับขับแบบนุ่มนวลแล้วก็การกู้คืนพลังงานเนี่ยการสร้างพลังงานคืนนะครับคันนี้เขาเขียนไว้ช่วงนี้เป็นบริเวณที่ขับขึ้นลงเนินผมก็เลยปรับให้เป็นแบบสปอร์ตไว้นะครับมันก็จะรีเจนได้แรงได้ไฟชาร์จกลับมาที่แบตเรานะครับพวงมาลัยเดี๋ยวลองเทียบดูสักหน่อยนะอันนี้ปกติผมก็รู้สึกว่าไม่ได้น้ำหนักต่างกันมากนะเรานุ่มนวลกับปกตินี่ใกล้เคียงกันนะครับทีนี้ลองเป็นสปอร์ตมันจะเป็นเรื่องของระยะฟรีนะครับที่น้อยลงหน่อยก็คือสปอร์ตเนี่ยมันก็จะคมมากขึ้นนะแต่น้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้ต่างกันแบบมากเลยนะครับที่ชัดที่สุดใน Tesla ระหว่างระดับต่ำสุดกับหนักสุดอันนั้นต่างกันชัดเจนนะครับขับแบบหนักสุดทางไกลๆแล้วโค้งเยอะๆเนี่ยป
ปวดแขนนะหน้าจอแล้วไฟแอมเบียนไลท์ที่เปิดอยู่ตอนเนี้ยผมไม่รู้สึกว่ามันแยงตาสักเท่าไหร่นะครับหน้าจอกลางเนี่ยเราปรับแสงลงไปจนต่ำสุดละตัวหน้าจอที่อยู่ด้านหน้าคนขับเนี่ยความสว่างก็อยู่ในระดับที่โอเคนะขับบริเวณที่มืดๆอย่างเนี้ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้แยงตานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะถ้าตามีการไวต่อแสงเนี่ยที่ความสว่างไม่ต้องมากเขาอาจจะรู้สึกว่ามันแสงแยงตานะครับสำหรับจอกลางเนี่ยเราสามารถปิดหน้าจอไปเลยก็ได้รวมถึง Head Up Display นะครับถ้าใครแบบมองแล้วไม่ชอบก็ปิดได้นะครับรวมถึง Ambient Light เนี่ยก็ปิดได้ก็จะเหลือแค่จอด้านหน้าคนขับตัวไฟ Ambient Light ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะสะท้อนกับกระจกหน้าแต่มันจะอยู่ประมาณบนนี้เลยนะครับช่วงประมาณตรงนี้เวลาขับเนี่ยเรามองไปข้างหน้ามันก็ไม่ค่อยรบกวนสายตาสักเท่าไหร่ซึ่งถ้าเราขับช่วงที่มันมีไฟถนนเนี่ยตัวไฟถนนมันจะสว่างกว่านะครับจะสังเกตเห็นชัดก็ตอนช่วงถนนมืดๆน้ำหนักรวม 2,320 กิโลกรัมคนขับ1ผู้โดยสาร1แล้วก็บรรทุกน้ำหนักมาอีก200 กิโลกรัมพร้อมกับกระเป๋าสัมภาระนะครับเหลืออีก49 กิโลเมตรจะถึงที่เชียงใหม่นะครับตอนนี้เราขับผ่านดอยขุนตาลมาแล้วนี่พอมาถึงช่วงนี้เนี่ยหมอกลงหนาเลยนะครับอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่21 องศาทัศนวิสัยที่เรามองไปด้านหน้าตอนนี้ไม่เกินประมาณ50 เมตรนะครับหมอกลงหนามากๆเลยช่วงล่างของคันนี้นะครับถ้าเป็นถนนคอนกรีตเนี่ยมันจะไม่เรียบเหมือนถนนลาดยางนะพอเจอถนนคอนกรีตเนี่ยรู้สึกว่ารถมันจะเด้งหน่อยนะครับแล้วก็ลมยางที่ผมเติมมาเนี่ยเติมมาที่40นะครับเพราะว่าเราบรรทุกน้ำหนักมาเยอะทีนี้พอเราเติมลมยางมาเยอะเนี่ยมันก็รู้สึกถึงความแน่นของยางนะครับความกระด้างที่เพิ่มขึ้นบวกกับช่วงล่างที่เขาเซตมานี้นะครับถ้าเป็นถนนลาดยางเนี่ยก็พอโอเคอยู่นะแต่พอเจอถนนคอนกรีตแบบนี้และยิ่งตรงไหนที่มันเป็นคลื่นๆนะครับมันจะเวลามันกระเด้งแล้วมันจะมี after effect มาอีกนิดนึงอีกสัก 2-3 ทีมาดูที่เมนูของกล้องนะครับตัวกล้อง360 องศาเนี่ยจะทำงานได้ที่ความเร็วไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเรากดเปิดตอนเนี้ยเขาก็จะมีเตือนขึ้นมานะครับว่าความเร็วสูงเกินไปที่จะเปิดกล้องได้คือถ้าเป็นบางยี่ห้อเนี่ยไม่ว่าความเร็วจะ90หรือ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็ยอมให้เปิดดูได้สำหรับคันนี้นี่คือต้องไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งนะครับในแอปพลิเคชันเนี่ยมีกล้องอันเนี้ยเขาเอากล้องที่เอาไว้บันทึกหน้ารถนะครับขึ้นมาโชว์มันจะเป็นคนละตัวกันกับที่เป็นกล้องรอบคันเราสามารถเลือกได้นะครับจะถ่ายเป็น time lapse จะถ่ายเป็นวิดีโอหรือจะถ่ายรูปก็ได้กดถ่ายรูปมีตัวจับเวลาด้วยนะครับผมลองกดนับถอยหลังนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเมนูนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ตั้งเวลาแล้วก็ไปยืนถ่ายอยู่หน้ารถเหรอมีนับเวลาถอยหลังแล้วก็ถ่ายภาพนะครับผมนึกว่ามันจะเป็นกดถ่ายแล้วอัดวิดีโอแล้วก็จับเวลานะว่าเราจะใช้เวลากี่นาทีแต่มันกลายเป็นนับถอยหลังแล้วก็ถ่ายภาพเฉยๆนะถ่ายรูปอย่างแบบกรณีเกิดอุบัติเหตุข้างหน้า
ไม่ใช่สิหมายถึงตัวจับเวลามันคือนับถอยหลังนะ5 4 3 2 1แชะ เอาไว้ทำไมกดตั้งเวลาแล้วก็วิ่งไปถ่ายหน้ารถเหรอไอ้ถ่ายป้ายกทเนี่ยเราใช้อันนี้ที่เป็นรูปถ่ายเนี่ยเรากดปุ๊บมันก็ถ่ายได้เลยแล้วก็มีวิดีโออันนี้เอาไว้เผื่อว่าเราจะบันทึกนะขับถนนสวยๆนะครับกดถ่ายตรงนี้ก็จะอัดวิดีโอนะครับแล้วก็มี time lapse ด้วยเอาไว้ทำวิดีโอ time lapse นะครับส่วนที่เป็นเมนู DVR เขาก็จะมีของเขาเองนะครับเอาไว้บันทึกภาพเวลาที่เราขับขี่ตอนนี้ใช้ Adaptive Cruise Control ที่ความเร็ว110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยจะอยู่ประมาณ 19.6 ถึง 19.7 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับอันนี้ลองสังเกตมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับทีนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะอยู่ประมาณ22 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรสังเกตดูค่าจากกราฟนะครับผมเลือกจุดตรงนั้นไว้กราฟก็จะพลอตออกมาอยู่ประมาณ 21.8 ถึง 22 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรมาถึงที่พักแล้วนะครับวันนี้ถึงตีหนึ่ง6 นาทีนะแบตเตอรี่เหลือ 14% นะครับแล้วก็บริเวณจุดชาร์จเนี่ยก็ยังโล่งๆนะครับวันนี้เราก็จะได้ชาร์จแบบคุ้มค่าหน่อยนะเพราะว่าแบตเตอรี่เราเหลือเปอร์เซ็นต์น้อยๆใน 14% ที่นี่เป็นชาร์จแบบเหมาจ่ายนะครับ350 บาทก็เสียบชาร์จได้จนเต็ม 100% เลยระยะทางที่ขับมาทั้งหมด704 กิโลเมตรเวลาในการขับขี่เนี่ย8 ชั่วโมง 54 นาทีอันนี้เฉพาะเวลาที่รถเคลื่อนตัวนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.4 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรตอนนี้ที่แบตเหลือ 14% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออยู่58 กิโลเมตรนะครับชาร์จ 70% จากที่เถินเนี่ยแล้วก็ขับใช้ความเร็ว110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาถึงที่เชียงใหม่แบตเตอรี่เหลือ 14% นะครับมาดูที่กราฟการใช้พลังงานนะครับที่ผมมีเทสให้ดูที่เห็นเป็น 22.1 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรเนี่ยก็คือความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบคงที่นะครับพวกค่าเฉลี่ยต่างๆเนี่ยเราเอาไปคำนวณกับความจุของแบตเตอรี่ได้เลยนะครับอย่างเช่นอันนี้ความจุแบต67หารด้วย22เนี่ยมันก็จะวิ่งได้ประมาณ300 กิโลเมตรหรือเกือบ300 กิโลเมตรนะครับวิ่งแบบแบตเกลี้ยงนะที่ความเร็ว120แล้วก็บรรทุกของมาด้วย200 กิโลกรัมเราใช้ไฟไปทั้งหมด 124.6 เราสามารถเอาคูณกับค่าไฟได้เลยนะครับเช่นสมมุติว่าวันนี้เราชาร์จ Elex by eGat มาตลอดทางนะครับก็เอา 124.6 ตรงนี้คูณกับ 7.5 บาทจะเท่ากับ 934.5 บาทนะครับหารกับระยะทางที่เราวิ่ง704 กิโลเมตรก็จะตกกิโลละ 1.32 บาทตรงเนี้ยที่เวลาผมคำนวณให้ดูผมจะมีคำนวณเทียบให้ดูนะครับถ้าเราชาร์จกับสถานีชาร์จที่ถูกกว่านี้ราคาต่อกิโลเมตรมันก็ถูกลงนะครับคือพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะต่างกับน้ำมันนะเวลาที่เราเติมน้ำมันเนี่ยค่าน้ำมันของแต่ละสถานีชาร์จมันอาจจะไม่ได้ต่างกันเป็นหลักบาทขนาดนี้อันนี้ก็เลยผมก็คำนวณจากตรงนี้ให้ดูเราก็เอาค่าไฟสมมุติสถานีชาร์จไหนมันออฟพีคสัก5 บาทกว่าๆเราก็คูณที่ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็หารกับระยะทางก็จะได้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางออกมานะครับซึ่งถ้าเป็นการใช้งานของเจ้าของรถเนี่ยไอ้100% แรกเนี่ยชาร์จมาจากบ้านก็จะถูกลงไปอีกนะครับแล้วก็อย่างเช่นตรงนี้ผมมาชาร์จกับโรงแรมที่เขาคิดแบบเหมาจ่าย350 บาทชาร์จจนเต็ม 100% ได้เลยเนี่ยมันก็ประหยัดค่าไฟลงไปอีกนะครับเสียบชาร์จไว้เนี่ยแล้วก็ตื่นมาตอนเช้ามันก็เต็ม 100% พอดีไม่ต้องไปจอดรอชาร์จที่ปั๊มข้างนอกเลยนะครับซึ่งเวลาที่เราไปจอดชาร์จเนี่ยมันก็จะมีลอสระหว่างชาร์จค่าชาร์จก็จะแพงกว่านี้ขึ้นไปอีกนะอันนี้ก็เหมือนกันนะแต่ว่าเขาคิดแบบเหมาจ่ายถ้าเป็นรถที่แบบสมมุติว่าแบต100 กิโลวัตต์เอาร์เนี่ยมาชาร์จเนี่ยจะยิ่งคุ้มนะครับให้ดูไฟรอบคันตอนกลางคืนนะครับ
เวลาที่เปิดไฟกระพริบเนี่ยไฟฉุกเฉินไว้ตัว daytime running light ที่เป็นสีขาวๆก็เปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟกระพริบนี่แทนตัวไฟต่ำจะอยู่ด้านล่างนะครับที่เราเห็นส่องเป็นลำแสงออกมาตอนนี้แล้วก็รถที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยเบาะเป็นสีขาวเวลากลางคืนที่เปิดไฟในห้องโดยสารเนี่ยก็จะสว่างชัดเจนออกมาเลยนะครับซึ่งอันนี้มันไม่ได้ติดฟิล์มนะก็เลยมองเห็นได้ชัดมากๆถ้าเราติดฟิล์มเข้มๆก็จะช่วยให้มันมืดลงอีกนิดนึงนะครับอันนี้ไฟข้างในดับไปแล้วก็เนี่ยบริเวณมือจับนะครับก็จะเห็นเป็นไฟได้ชัดเจนเลยนะเวลากลางคืนมืดๆด้านข้างรถตรงนี้ก็เหมือนกันนะเราชาร์จกับตู้ชาร์จของที่เนี่ยจ่ายไฟได้เป็นแบบ3เฟสนะครับ11กิโลวัตต์ได้ตามสเปคของรถคันนี้เลยจาก 14% เนี่ยจนถึง 100% ใช้เวลา5ชั่วโมง48นาทีดูที่ด้านข้างรถได้เลยนะครับให้ดูรอบๆคันไฟด้านหลังเนี่ยวิ่งเป็น sequential เลยนะครับออกไปทางซ้ายแล้วก็ขวาตรงไฟส่องป้ายทะเบียนอันนี้อาจจะโดนตัวกรอบป้ายทะเบียนบังไปนิดนึงนะครับมันเลยไม่ได้ส่องลงมาตรงนี้ตรงๆแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านหลังนะครับตอนกลางคืนก็มีไฟที่ส่องจากด้านขวานี้ออกมาตรงบริเวณที่เก็บของนะครับทีนี้เข้าไปดูที่ในรถตรงหน้าจอที่เราชาร์จอยู่ตรงนี้นะตัววอลชาร์จที่เป็น3เฟส11กิโลวัตต์บนรถเนี่ยไฟที่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่อยู่ที่ 10.6 กิโลวัตต์เลยนะครับก็ใกล้เคียงกับสเปคที่เคลมมานะก็จะใช้เวลา5ชั่วโมง47นาทีตอนนี้เราก็อยู่บริเวณทางขึ้นดอยอ่างขางแล้วนะครับจากจุดเนี้ยขับขึ้นไปที่จุดชมวิวม่อนสนประมาณ14กิโลเมตรนะครับวันนี้ก็จะพาทดสอบขับขึ้นดอยอ่างขางดูนะคือคันเนี้ยผมคิดว่าเรื่องพละกำลังเนี่ยน่าจะเหลืออยู่แล้ว2มอเตอร์428แรงม้าเดี๋ยวผมพาดูการทำงานของระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนขึ้นเวลาที่เราหยุดบริเวณเนินชันเนี่ยว่ารถจะหยุดอยู่กับที่หรือว่าจะถอยหลังลงเหมือนบางรุ่นนะครับแล้วก็ตอนที่ขับลงเนี่ยเราก็จะได้ดูการรีเจนของคันนี้นะเพราะมันมีทั้งลงแบบใช้รีเจนอย่างเดียวลงแบบใช้ Hill Descent Control นะครับจะได้ลองเทียบกันดูนะครับลงแบบใช้รีเจนกับ Hill Descent Control เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรบ้างใช่ค่ะตอนนี้ก็หน้าหนาวแล้วนะคะวันนี้วันที่10พฤศจิกายนช่วงนี้ก็บนดอยอ่างขางก็น่าจะคึกคักขึ้นนะเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันแล้วในกล้องจะเห็นว่ามีแขกรับเชิญอยู่ที่ ที่รถด้วยนะกำลังสำรวจที่บริเวณล้อหลังนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวพาขับขึ้นกันครับด้านในเนี่ยจะมีปูนอยู่ทั้งหมด4ถุงนะครับถุงละ20กิโลกรัมแล้วก็อยู่ที่ด้านหลังอีก6ถุงรวมเป็น10ถุง200กิโลกรัมที่เราใส่ถุงปูนมาเนี่ยเพื่อที่จะจำลองน้ำหนักให้เหมือนกับนั่ง 4-5 คนแล้วก็ขึ้นดอยนะครับดูว่าพละกำลังของรถเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะเวลาที่บรรทุกน้ำหนักมาเต็มอย่างนี้แล้วก็ขับขึ้นดอยนะครับขับมาจากที่เชียงใหม่เนี่ยชาร์จแบตเต็ม 100% มาถึงตรงจุดเนี่ยแบตเหลือ 68% นะครับด้านหน้านี้จะเริ่มขึ้นทางชันแล้วนะครับตอนนี้ยังเซตการเร่งความเร็วรถให้เป็นมาตรฐานไว้นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสปอร์ตแล้วก็โหมดหยุดเนี่ยตอนนี้ผมเลือกเป็นจอดนิ่งนะครับตอนนี้ไม่มีรถตามมาเราลองยกเท้าออกจากคันเร่งในโหมดหยุดที่เป็นจอดนิ่งเนี่ยรถจะหยุดอยู่กับที่เลยนะครับแล้วก็เปิดออโต้โฮขึ้นมาให้ทันทีเวลาที่ความเร็วเหลือ0แต่คันเร่งเบาๆรถก็ออกตัวขึ้นไปได้เลยนะครับด้านหลังมีรถตามมาพอดีเดี๋ยวเลือกเป็นชะลอโหมดหยุดที่เป็นหยุดนิ่งเนี่ยครับเราจะสามารถเลือกใช้ได้เฉพาะการเร่งความเร็วที่เป็นนุ่มนวลกับมาตรฐานนะครับถ้าเป็นสปอร์ตเนี่ยจะไม่สามารถเลือกโหมดหยุดให้เป็นแบบหยุดนิ่งได้ช่วงนี้เข้าฤดูท่องเที่ยวนะครับรถก็จะเริ่มเยอะหน่อย
ปกตินี่ผมจะต้องหยุดทดสอบดูให้อีกทีหนึ่งแต่ว่ามีรถตามหลังมาพอดีเดี๋ยวขับขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็หลบให้เขาแซงก่อนเราค่อยเทสที่เนินหน้าอีกทีหนึ่งนี่อยู่แค่ในโหมดมาตรฐานนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสปอร์ตด้วยความรู้สึกที่เราแตะเท้าลงไปบริเวณคันเร่งเนี่ยมันรถเคลื่อนตัวออกแบบสมูทเลยนะครับแทบจะไม่รู้สึกว่าเรากำลังขึ้นเนินอยู่นะเนินด้านหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองยกเท้าออกจากคันเร่งอันนี้เราเปลี่ยนโหมดหยุดให้เป็นแบบชะลอนะความเร็ว8 9 3พอเหลือ3เนี่ยรถไหลขึ้นไปเองนะครับเขาจะไม่ไหลถอยหลังนะผมลองแตะเบรกดูก่อนแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งรถจะหยุดอยู่กับที่แล้วก็ไหลขึ้นไปคือมันจะมีตัว Hill Start Assist นะครับที่มาช่วยเราเนี่ยช่วงที่รถหยุดอยู่กับที่นะครับเสร็จแล้วผ่านไปสักประมาณ2วินาทีเนี่ยรถก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นเนินมาได้เลยนะถ้าเป็นอย่างเนี้ยคนที่ไม่เคยขึ้นทางเขาชันๆแบบนี้นะครับใช้คันเนี้ยมาขึ้นเขานี่ทำได้สบายมากเลยนะเพราะว่าบางคันเนี่ยเวลาที่เราหยุดตรงเนินชันรถจะมีอาการไหลถอยหลังลงไปแป๊บหนึ่งเราต้องรีบแตะเบรกแต่คันนี้ไม่มีอาการนั้นนะครับทำให้การขึ้นเขานี่ทำได้ง่ายมากเลยเมื่อวานที่ขับมาจากกรุงเทพนะครับช่วงล่างของคันนี้เนี่ยถ้าเป็นทางเรียบๆถนนเรียบๆนะมันค่อนข้างนิ่งแล้วก็สมูทดีนะครับแต่ว่าถ้าเจอทางที่เป็นคอนกรีตที่จะเป็นคลื่นๆหน่อยเนี่ยจะรู้สึกถึงอาการเด้งของตัวรถนะปกติอย่างเช่นเวลาเราขับผ่านตรงที่เป็นคอสะพานนะครับถ้ารถที่มันเฟิร์มๆหน่อยนะมันก็จะมีอาการกระเด้งประมาณทีนึงแล้วรถก็ไปอันนี้มันจะเป็นแบบ1 2แล้วก็บางทีก็แถม3อย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็เส้นที่ขับมาอ่างค้างเนี่ยจากเชียงใหม่หากเป็นโค้งเยอะๆนะครับแล้วโค้งต่อเนื่องเนี่ยจะรู้สึกถึงอาการโค้งของตัวรถอยู่นะครับนี่เราใช้แค่การเร่งแบบมาตรฐานนะมันยังไม่รู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบสปอร์ตเลยแค่แตะคันเร่งเบาๆก็ไปได้ทุกเนินนะครับแต่เดี๋ยวเราต้องลองเป็นแบบสปอร์ตแหละขึ้นแบบเต็มพละกำลังนะครับที่ความเร็วต่ำๆเนี่ยก็เรื่องช่วงล่างก็ไม่ได้เด้งมากนะครับแต่ที่ความเร็วสูงหน่อยนะเดี๋ยวลองดูตรงนี้แต่ว่าตรงนี้มันค่อนข้างเรียบนะไม่ตรงนี้จะไม่ค่อยเด้งชะลอความเร็วนะนี่โหมดมาตรฐานอยู่นะครับกดคันเร่งลงไปลึกๆนี่พุ่งออกตัวสบายๆเลยนะตรงจุดพักด้านขวานี่เขาเอาหินมาลงเรียบร้อยนะช่วงที่ฝนตกก่อนหน้านี้นะครับจะมีแต่หินก้อนใหญ่ๆเพราะว่าน้ำมันชะล้างดินที่อยู่ด้านบนออกไปก็เป็นเข้าฤดูท่องเที่ยวนะครับร้านค้าก็เริ่มมาตั้งแผงแล้วช่วงที่มาก่อนหน้านี้นี่ไม่มีร้านเลยนะครับตรงเมื่อกี้จะโล่งบรรยากาศวันนี้นี่เห็นหมอกด้วยนะคะช่วงเช้าๆอุณหภูมิน่าจะต่ำกว่า20องศานะครับตอนนี้ด้านหลังไม่มีรถมานะครับตรงเนินนี้เดี๋ยวผมลองอีกนิดนึงถ้าผมกดเปลี่ยนเป็นสปอร์ตเนี่ยมันจะไม่กดจอดนิ่งไม่ได้นะครับที่เป็นเวลาเรายกเท้าออกจากคันเร่งแล้วก็จะหยุดด้านหลังรถมาละอันนี้เราจะใช้โหมดสปอร์ตไปเลยนะครับอันนี้
ก็รู้สึกพุ่งกว่าหมวดมาตรฐานขึ้นมาอีก ใช่แค่แตะเบากว่าเดิมอีกนะครับ พุ่งอย่างเดียว เท่าที่ผมได้ลองมานะ ถ้าเป็นรถที่มี2มอเตอร์เนี่ยขึ้นดอยได้หายห่วงนะยังไม่เจอปัญหากับคันไหนเลยนะครับ อันนี้นี่ก็พละกำลังเหลือเลย เหลือเนี่ย เดี๋ยวดูข้างหน้าก็จะรู้เรื่องกว่านี้นะตรงนี้ยังค่อยๆเป็นเนินขึ้นไป เรียกว่าเป็นรถดันดอยนะครับรถ EV ที่เป็น2มอเตอร์เนี่ยขึ้นดอยหายห่วงความเร็ว70กดปื๊ดโอ้โห70แล้วก็ยัง พุ่งไปต่อเลยนะเมื่อกี้ เสียวนิดนึงเลย เพราะว่าช่วงล่างคันนี้ถ้าเวลาเราโค้งแรงๆเนี่ยเราจะรู้สึกถึงอาการโค้งนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยถ้ามันถนนเป็นขึ้นๆอย่างนี้แต่นี่มันยังขึ้นน้อยเนี่ยมันจะรู้สึกถึงอาการกระเด้งนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองหยุดตรงเนินนะแล้วก็ออกตัวนะครับเนี่ยเราหยุดตรงเนินรถมันจะค่อยๆไหลไปนะเพราะว่าไม่ได้เปิดเป็นหยุดจอดนิ่งนะครับรอรถคันนั้นลงมาก่อนนะ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างชันนะคะ ใช่ รถก็สามารถที่จะชะลอไปข้างหน้าได้ นี่ความมันนะครับคันที่เป็น2มอเตอร์เนี่ยโอ้ตรงนี้เขายังไม่ได้เอาดินสไลด์ออก ก่อนหน้านี้มีป้ายเตือนแล้วว่ามีดินสไลด์ สไลด์มาตั้งแต่ช่วงเดือนก่อนที่ฝนตกต่อเนื่องนะครับเอาละไปแล้วครับโอ้โหตรงนี้มองไม่เห็นรถข้างหน้าก็ชะลอก่อนนะเป็นทางโค้งสุดยอดครับสุดยอดแต่ว่ามันคันนี้มันจะโค้งนิดนึงถ้าเราเข้าโค้งแรงๆนะแต่ขึ้นดอยมันแน่นอนครับ428แรงม้านี่ไม่รู้สึกเลยนะว่าเราบรรทุกปูนมาด้วยเนี่ยมันเหมือนเราวิ่งอยู่บนทางราบเลยนะ ตรงนี้ก็ชันอยู่ ตรงนี้เป็นจุดหยุดประจำนะครับเนี่ยคันนี้มันสบายมากเลยนะเรายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยมันก็ไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทางเนินโอ้โหเมื่อกี้เร่งแรงซะแบบปูนด้านหลังมันสไลด์ลงเลยนะโอ้โห สุดจริงก็จะเร่งแรงเฉพาะช่วงที่มองไปเห็นด้านหน้าไกลๆนะครับเดี๋ยวมีรถสวนลงมาเนินนี้เราลองขึ้นด้วยนุ่มนวลเลยนะเอาแบบคล้ายๆอีโคเลยนะว่าจะเป็นยังไงมันก็จะนุ่มนวลขึ้นมาหน่อยนะครับแต่เรากดลงไปเนี่ยมันก็ขึ้นไปได้สบายๆเลยเนี่ยรู้สึกมีการเรียกแบบเค้นพลังนิดนึงแต่ว่าก็ไปได้เลยต้องเหยียบลงไปลึกนิดนึงแต่มันไม่ได้รู้สึกเหมือนว่ารถจะไม่มีพละกำลังนะครับมันแค่รู้สึกว่าเป็นการออกตัวแบบนุ่มนวลเรียกพลังนิดนึงโอ้โหแต่พอกลับมาโหมดสปอร์ตเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนี่เราอยู่บนเขาบนดอยอยู่นะครับแต่แตะเราพุ่งอย่างเดียวค่อยๆตามคันหน้าไปก่อนนะครับพอระบบขับเคลื่อนเขาเซตมาอย่างเงี้ยเวลาเราเอามาขึ้นดอยเนี่ยคือรถไฟฟ้าเนี่ยเวลาเราลงดอยมันก็ลงได้ง่ายอยู่แล้วเพราะมันมีระบบรีเจนที่ช่วยชะลอความเร็วไม่ต้องใช้เบรกเยอะให้ร้อนนะครับแล้วเซตระบบขับเคลื่อนมาแบบให้รถเนี่ยช่วยเคลื่อนตัวออกไปข้างหน้าช่วงเนินชันมันยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ตรงนี้ชันมากเลยนะเนี่ยชันมาก แล้วก็เป็นๆผมยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับมันไหลขึ้นเองได้ง่ายขนาดไหนซึ่งอันนี้ก็ดีเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดในกรณีที่ช่วงหน้าท่องเที่ยวแล้วรถเยอะแล้วเราจำเป็นต้องหยุดค้างกลางทางชันเนี่ยถ้าเหยียบเบรกรถก็หยุดนิ่งแต่ถ้าปล่อยแบบเมื่อกี้รถก็ไม่ถ
อยหลังนะมันก็จะรู้สึกว่าไม่อันตราย ใช่ครับ บางคันเราต้องเปิดออโต้โฮนะตอนที่เหยียบเบรกลงไปเพื่อให้เขาเบรกตัวรถไว้นะครับถ้ายกช่วงที่ยกเท้าออกจากเบรกถ้าคันไหนไม่มีพวกฮิลแอสซิสเนี่ยรถมันจะถอยหลังลงไปนิดนึงเราต้องรีบเหยียบเบรกแล้วก็เหยียบคันเร่งแต่คันนี้นี่ไหลขึ้นนะครับไหลขึ้นดอยทางไม่ค่อยดีนี่นะครับตรงนี้ไปแล้ว80 90 100สุดยอดตรงแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเด้งแบบนี้ครับ เมื่อกี้ผมก็เลยทำให้ดูนะถ้าในวิดีโอจะเห็นว่ามันมี1 2 3คือรถไม่ได้นุ่มย้วยนะคะคันนี้เนี่ยช่วงล่างจะค่อนไปทางมีความแข็งแต่ว่าเวลาเจอช่วงทางที่เป็นคลื่นหรือทางขรุขระเนี่ยจะมีความกระเด้งกระดอนนิดหนึ่งความรู้สึกที่เหมือนมันแข็งเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็คือล้อขนาด20 นิ้วนะครับตัวแก้มมันก็จะบางสักหน่อยมันก็เลยรู้สึกแข็งมาจากที่ยางด้วยแต่ว่าตัวช่วงล่างเนี่ยก็จะเซตมาแบบออกนุ่มนิดหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับย้วยนะแต่ว่าถ้าเข้าโค้งแรงๆหรือเจอที่มันเป็นถนนเป็นคลื่นเนี่ยมันก็จะมีเด้งแล้วก็มี after effect มาอีกสัก 2-3 ทีนะครับเนี่ยโอ้โหใช่ก็คือผ่านจุดที่ถนนเป็นคลื่นแล้วเนี่ยอาจจะมีเด้งตามมาให้อีกรอบนึงอาจจะมีเด้งตามให้อีกครั้งหนึ่งเรียกว่ารถดันดอยนะครับที่เป็น EV 2 มอเตอร์เนี่ยเมื่อกี้มีรถขึ้นไปข้างหน้าพอดีผมเลยชะลอก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลองเร่งดูนะครับทางตรงๆเนี่ยกดไปเต็มเหนียวขึ้นมาถึงแล้วโอ้โหแดดเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราดูบริเวณจุดชมวิวดอยม่อนสนนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยเราขึ้นมาถึงนี่จะโล่งๆนะอันนี้มันเข้าหน้าหนาวเทศกาลท่องเที่ยวแล้วไม่รู้ว่าวันนี้นี่รถจะเยอะขนาดไหนแต่วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะวันนี้ยังไม่เยอะมากนะครับมีแค่ไม่กี่คันนะแสดงว่าน่าจะหลังจากนี้อีกหน่อยแต่ก็เริ่มเนี่ยตรงลานนี่ก็หลายคันอยู่นะลานจอดตรงกลางเต็นท์ปกติจะโล่งนะคะวันนี้ก็มีน้อย 5-6 คันแล้วเดี๋ยวเราต้องกลับรถก่อนนะครับโอ้โหแดดเต็มตาเลยนะขึ้นแดดหน้าหนาวนะคะวันนี้ฟ้าโปร่งด้วยใช่ขึ้นจุดชมวิวม่อนสนนี่ไม่ได้เจอแดดอย่างนี้มานานแล้วนะมาหน้าฝนนะครับแบตจาก68ลดลงมาเหลือ 51% ก็ใช้ไป 17% นะทีนี้มาดูที่กราฟการใช้พลังงานนะครับตรงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ขึ้นจุดที่ชันมากๆแล้วเราขึ้นในโหมดสปอร์ตกดขึ้นมานะ60ช่วงที่กดขึ้นแรงๆเนี่ยอาจจะกินไฟมากกว่านี้นะครับแต่ว่ากราฟมันสุดอยู่ที่60พอดีนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ได้กดแบบเร่งแรงๆมันก็อาจจะขึ้นไม่ถึง60ก็ได้มาดูทีนี้มาดูที่การตั้งค่านะครับเมื่อกี้กล้องตัวนั้นอาจจะไกลไปหน่อยผมจะกดให้ดูพอมาตรฐานตัวจอดนิ่งเนี่ยจะเลือกได้นะครับที่ช่วงที่เราทดสอบหยุดบริเวณเนินนะถ้าเลือกเป็นชะลอเนี่ยความเร็วจะลดลงเหลือประมาณ5หรือ3แล้วก็จะค่อยๆไหลขึ้นเนินได้เองแต่ถ้าเป็นจอดนิ่งก็คือเหมือน one pedal dive นะครับมันจะความเร็วลดลงมาเรื่อยๆแล้วรถก็จะหยุดอยู่ตรงเนินนะครับระบบออโต้โฮเนี่ยจะเปิดใช้งานให้เองเลยดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับพอเราเลือกเป็นจอดนิ่งออโต้โฮจะถูกเปิดไว้ไม่สามารถปิดได้นะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราเลือกเป็นชะลอเราจะเปิดปิดออโต้โฮได้นะครับพอเราเหยียบเบรกลงไปออโต้โฮก็จะเปิดทำให้รถหยุดอยู่กับที่ตรงเนินทีนี้ลงมาดูที่ด้านล่างนะครับก็จะมีโหมดหิมะที่ให้พวกระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยเวลาที่วิ่งบนหิมะถัดมาก็มี ESC แล้วก็การควบคุมการลงเนินนะครับที่เดี๋ยวจะได้ลองช่วงที่ขับลงเทียบระหว่างการใช้รีเจนลงเนินอย่างเดียว
กับใช้การควบคุมการลงเนินก็คือ Hill Descent Control นะครับปกติผมก็จะแนะนำนะครับว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องใช้ตัว Hill Descent Control เพราะว่าเขาจะใช้งานเบรกเป็นหลักนะครับทำให้เบรกเราร้อนถ้ามีระบบรีเจนที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็ใช้รีเจนแล้วก็ค่อยๆให้รถไหลลงเขาหรือแตะที่เบรกก็ได้คือส่วนใหญ่นะครับที่เขาเซตมาเราแตะที่เบรกไปก่อนเนี่ยเขาจะเป็นการเอามอเตอร์รีเจนมาช่วยหน่วงความเร็วลดลงก่อนถ้ามันไม่พอจริงๆก็ถึงจะเอาเบรกมาช่วยจับเพื่อลดความเร็วนะครับแต่ถ้าเราเปิดการควบคุมการลงเนินเนี่ยเขาแทบจะตัดการรีเจนออกไปเลยนะครับเอาเบรกเนี่ยมาใช้งานล้วนๆเลยนะทำให้เบรกเนี่ยร้อนนะครับเดี๋ยวจะได้ดูกันตอนที่ขับลงวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนที่เราจะขับลงเขานะครับอุณหภูมิภายนอกบนจุดชมวิวม่อนสนตอนเนี้ยประมาณ 20-22 องศาอุณหภูมิจานเบรกนะครับเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆให้ดูประมาณ30นะครับ30กว่าแล้วก็ตรงขอบเนี่ยอยู่ประมาณ34ทีนี้ไปดูที่ล้อหลังนะครับล้อหลังก็ใกล้เคียงกันนะครับประมาณ20กว่าถึง30องศาบริเวณจานเบรกนะประมาณ30รอบนี้เดี๋ยวผมจะพาลงแบบใช้ Hill Descent Control นะครับเมื่อกี้วัดอุณหภูมิจานเบรกแล้วอยู่ประมาณไม่เกิน30องศาแล้วทีนี้พอเราขับลงไปถึงตรงจุดพักรถนะครับจะได้ดูอุณหภูมิว่าใช้ Hill Descent Control เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ยังคงใช้ตัวรีเจนนะครับแล้วก็เปิดที่เป็นจอดแบบหยุดนิ่งไว้เมื่อกี้รถก็เลยค่อยๆลดความเร็วลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวผมลองคันนี้ดูหน่อยนะว่าที่ความเร็วต่ำเนี่ยเขารีเจนหรือเปล่าสักต่ำกว่า20นะก็ยังรีเจนอยู่นะครับที่ความเร็วต่ำกว่า20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคันนี้สามารถรีเจนได้ตามปกติทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดการใช้งาน Hill Descent Control นะครับการควบคุมการลงเนินโหมดเนี้ยจะทำงานที่ความเร็วไม่เกิน40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอเรากดเดี๋ยวผมเทียบดูนะตอนนี้ไม่มีพอกดเปิดนะครับก็จะมีรูปรถอันนี้หยุดนิ่งไม่มีรถตามมานะครับเราต้องปิดจอดนิ่งนี้ไปก่อนให้เป็นชะลอนะถ้าเราโหมดหยุดเนี่ยถ้าเราเลือกเป็นจอดนิ่งไว้ Hill Descent Control ก็จะทำงานไม่ได้นะครับจะหยุดเลยเมื่อกี้แล้วก็ที่มุมซ้ายบนของหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นรูปรถที่กำลังลงเนินนะครับเวลาที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ยระบบเขาจะไม่ทำงานนะจะกลายเป็นสัญลักษณ์สีเทาแล้วก็อันนี้ที่ความเร็ว40ระบบไม่ทำงานนะครับผมจะลองปล่อยให้รถค่อยๆไหลไประบบเขาไม่กลับมาทำงานนะงั้นเราค่อยๆชะลอลงหน่อยตอนนี้ยังไม่มีรถตามหลังมานะครับยังทดสอบดูได้โอเคพอชะลอลงมาแล้วระบบ Hill Descent Control ทำงานก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมานะครับอันนี้คันนี้ยังมีบอกให้เรารู้นะว่าตอนเนี้ยHill Descent Control ทำงานอยู่แต่มีแถบ Regen ขึ้นมาเป็นสีเขียวเล็กๆนะครับนิดนึงอาจจะมีการ Regen ร่วมด้วยความเร็วขณะที่ลงเนินชันเนี่ยอยู่ประมาณ13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือตัว Hill Descent Control เนี่ยเขาก็จะทำความเร็วอยู่ประมาณนี้นะช้าๆปลอดภัยแต่ว่ามันเหมาะกับเวลาที่เราลงภูเขาที่มันเป็นทางชันมากๆในระยะทางไม่ไกลนะครับเพราะว่าถ้าเขาใช้เบรกเป็นหลักเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกมันจะร้อนมากเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะแล้วก็ในคันนี้ผมดูคู่มือแล้วนะครับถ้าอุณหภูมิจานเบรกสูงมากๆเนี่ยไอสัญลักษณ์ Hill Descent Control จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีส้มนะครับตอนนี้ก็เป็นสีเขียวแล้วก็ลงเนินด้วยความเร็วประมาณ12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือตรงเนี้ยมันยังไม่ได้ชันมากนะถ้าเป็นภูเขาที่แบบชันมากๆเนี่ยแล้วเราอาจจะไม่ชินเรื่องลงทางชันเราก็เปิดโหมดนี้เป็นระยะทางสั้นๆมันก็พอช่วยได้นะครับแต่รถไฟฟ้าเนี่ยพอมีรีเจนเข้ามาช่วย
ก็แทบจะไม่ต้องใช้พวก Hill Descent Control นะครับเวลาที่เราแตะคันเร่งเนี่ยระบบก็จะยกเลิกลงไปเลยนะจะกลายเป็นสีเทาละทั้งที่ความเร็วก็ยังไม่เกิน40นะครับโอเคระบบเขากลับมาทำงานให้เองละพอเป็นเนินล่าสุดที่ได้ไปใช้รถไฟฟ้า Volkswagen ID.5 Pro เนี่ยที่อิตาลีคันนั้นน่ะผมก็ขับขึ้นลงเขานะชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาลงเขาอ่ะตัวรถเขาจะรู้นะครับว่าเรากำลังลงเนินเขาจะมีข้อความเตือนขึ้นมาบอกด้วยนะให้เราใช้รีเจนแบบหนักๆเนี่ยให้มันช่วยชะลอเวลาลงเขาก็เป็นฟังก์ชันที่ดีนะครับคอยบอกผู้ใช้งานเผื่อว่าอาจจะยังไม่เคยใช้ลงเขาก็มีข้อความขึ้นมาเตือนบอกเราค่อยๆลงไปนะครับตอนนี้ไม่มีรถตามหลังมาเลยที่ผมทดสอบให้ดูเนี่ยเพื่อที่จะได้เห็นภาพได้ชัดนะครับว่าทำไมถ้าเราลงทางลงเนินเนี่ยเป็นระยะทางยาวๆไม่ควรจะใช้ Hill Descent Control ก็เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิกันเดี๋ยวเอาถึงสักบริเวณแถวป้ายห้ามแซงนะครับเราก็ขับเองไปแล้วก็คันนี้เนี่ยที่บอกว่าที่ความเร็วต่ำกว่า30กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราจะเปิดกล้องขึ้นมาดูได้นะครับเผื่อว่าเราไปขึ้นลงเขาที่เป็นทางแคบๆนะเราจะได้มองเห็นตัวรถเรานะครับหรือว่าจะเป็นล้อมีดูมุมล้อได้ด้วยนะด้านหน้าด้านหลังเราจะได้ไม่เหยียบขอบถนนนะครับตรงนี้ก็โอเคผมขับมากลับเองแล้วนะเดี๋ยวผมขับเองโอ้โหมีหลุมอยู่ตรงนี้มีก้อนหินด้วยแล้วก็ปิด Hill Descent Control นะครับตอนนี้เดี๋ยวนะเราเลือกการรีเจนพลังงานเป็นปกติมันเลยเบาไปหน่อยนะครับเลือกเป็นสปอร์ตดูแล้วกันเนี่ยเวลาที่เรากลับมาใช้รีเจนนะครับแล้วแตะเบรกเพิ่มเนี่ยแถบรีเจนก็จะเป็นสีเขียวนี่ก็ยังไม่เป็นสีเขียวแบบเต็มที่นะครับต้องเวลาที่เราแตะเบรกลงไปลึกๆนะมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกนะครับเป็นอย่างที่บอกเลยนะครับเราลงมาระยะทางยังไม่เยอะเลยเนี่ยบริเวณจานเบรกนี่อยู่ประมาณ60 ถึง 70 องศานะครับแล้วก็ส่วนขอบเนี่ยขึ้นไป100แล้วนี่เราลงมาแค่นิดเดียวนะถ้าเอามือเข้ามาบริเวณเนี้ยจะรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ออกมานะครับด้านหน้านี่ประมาณ60-70 ถึง118นะครับแล้วก็มาดูที่ด้านหลังก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ60 ถึง120เหมือนกันเลยเดี๋ยวผมพาไปดูอีกข้างหนึ่งด้วยเท่ากันทั้งหมดนะครับไม่ได้ต่างกันมากนะร้อนๆเลยนะครับอันนี้ที่ทดสอบให้ดูเนี่ยจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับบางคนก็เข้าใจว่าระบบช่วยลงทางลาดชันแล้วเราออกมาใช้เส้นทางที่มันลงแบบยาวๆอย่างเช่นอ่างขางเนี่ยถ้าขับลงจากจุดชมวิวม่อนสนถึงบริเวณที่มันเป็นทางราบหน่อยอาจจะประมาณ 6-7 กิโลเมตรนะครับเปิดใช้งานแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะร้อนมากจนอันตรายได้นะครับแต่คันนี้มีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะมีสัญลักษณ์บอกเรานะครับตรงรูป Hill Descent Control เนี่ยถ้าจานเบรกอุณหภูมิสูงเกินจะเปลี่ยนเป็นสีส้มเมื่อกี้ที่ได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกก็เป็นอย่างที่บอกไว้เลยนะครับลงมาระยะทางไม่ได้ไกลมากนะอุณหภูมิขึ้นไป60 ถึง 100แล้วเดี๋ยวผมลงด้วยการใช้รีเจนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับแบบยาวๆเลยนะเทียบกันว่าอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราขับ
อนกลับไปที่จุดชมวิวม่อนสนอีกครั้งหนึ่ง ลืมไปต้องระวังหลุมนะครับ มีอยู่1หลุมนะค่อนข้างลึกเหมือนกันเอาละครับ เราจะพุ่งขึ้นเนินนี่โหมดมาตรฐานนะครับ ไม่ได้โหมดสปอร์ตเลยนะข้างหน้านี่ชะลอหน่อยเพราะว่าทางต่างระดับที่ผมกดคันเร่งให้ดูก่อนหน้านี้นะที่ความเร็วต่ำสมมุติว่าความเร็วต่ำเนี่ยอาการกระเด้งเนี่ยมันน้อยลงนะเวลาที่เราขับผ่านถนนที่มันเป็นคลื่นๆนะครับถึงจะรู้สึกได้ชัดเจนนะสำหรับคันนี้ว่ามันจะมีอาการกระเด้งหน่อยชะลอตรงนี้ดูนะครับชะลอให้อีกรอบเลยส่วนหนึ่งผมว่าเมื่อกี้บริเวณจานเบรกที่มันอยู่แถว60กว่าองศาเนี่ยมันไม่ได้ร้อนกว่านั้นเพราะว่าช่วงที่ลงเนี่ยก็เห็นค่าการรีเจนมันเป็นเขียวๆขึ้นมานิดนึงด้วยนะครับแบบนิดเดียวถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะไม่เกินสัก 5% นะครับเคยเอาคันอื่นลงนะครับแล้วก็เทส Hill Descent Control เนี่ยขึ้นไปเกือบ100 องศาบริเวณจานเบรกเลยนะเมื่อกี้มันร้อนแค่ตรงขอบนะครับ110 120ไปแล้วครับโอ้โห90นะครับแป๊บเดียวโอ้โหมองแทบไม่เห็นนะส่องเข้าตาแบบเต็มเลยนะขึ้นมาช่วง 4-5 โมงเนี่ยช่วงตรงนี้นะครับอุณหภูมิภายนอกอยู่19 องศาแล้วเมื่อกี้ตอนที่จอดรถรอบแรกเนี่ยบนหน้าจอขึ้นว่า22 องศานะครับขับลงไปนิดเดียวแล้วก็ขับขึ้นมานะครับจากแบตเตอรี่ 51% เนี่ยมาเหลืออยู่ 48% นะตอนที่เราขับลงเราก็รีเจนไฟมาได้แค่นิดเดียวนะเพราะว่าใช้ Hill Descent Control นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมีใช้รีเจนก่อนจะถึงจุดพักก็หายไป 3%จอดพักรถไว้ประมาณ 25-30 นาทีนะครับตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกเนี่ยกลับลงมาเหลือประมาณ 30-40 องศาแล้วนะครับทีนี้ผมจะใช้รีเจนอย่างเดียวนะขับลงดอยอ่างขางยาวๆเลยนะครับแล้วเราไปดูอุณหภูมิจานเบรกกันอีกทีเทียบกับที่เราใช้ Hill Descent Control เมื่อกี้นะครับตอนนี้ทุกล้อนะครับอุณหภูมิลงมาไม่เกิน40 องศาแล้วนะครับอยู่สูงสุดอันนี้ประมาณ42ตอนนี้แบตเราลดลงมาเหลือ 47% นะครับจะขับลงไปยาวๆจนถึงที่ราบด้านล่างแล้วนะครับรอบนี้เรามาดูกันก่อนนะแล้วก็ลงในโหมดมาตรฐานนะครับตั้งการรีเจนไว้ที่สปอร์ตส่วนโหมดหยุดเนี่ยเลือกเป็นจอดนิ่งไว้เลยก็ได้ผมรู้สึกนะครับว่าเวลาที่เรากดจอดนิ่งเนี่ยอันนี้เท้าผมยังกดคันเร่งน้ำหนักเท่าเดิมนะครับพอกดจอดนิ่งเนี่ยรู้สึกว่ารีเจนมันจะแรงขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับสังเกตที่แถบรีเจนสีเขียวเนี่ยงั้นเราก็ต้องใช้จอดนิ่งร่วมด้วยนะครับผมกลับมาเซตเป็นชะลออีกทีนะครับเดี๋ยวจะลองดูตรงเนินเลยนะเทียบดูค่าการรีเจนบนหน้าจอนะครับ
รอที่บริเวณเนินชันๆนะตรงนี้ถ้าชะลอเนี่ยมันจะไหลที่ความเร็วนี้นะครับแล้วก็ผมลองเปลี่ยนเป็นจอดนิ่งแถบรีเจนนี้สูงขึ้นมาทันทีนะครับเพราะว่าเขาจะพยายามชะลอความเร็วลดลงไปนะครับให้มันหยุดนิ่งนะเนี่ยตรงชันๆแบบนี้เลยนะครับเรายกเท้าออกจากคันเร่งจนสุดนะรถหยุดอยู่กับที่นะครับแล้วก็จะเปิดออโต้เบรกโฮขึ้นมาทีนี้เราลงด้วยการใช้โหมดหยุดเป็นจอดนิ่งเลยแล้วกันพอใช้งานตัวโหมดหยุดเป็นจอดนิ่งเนี่ยมันก็คือเหมือนกับ one pedal drive นะครับทีนี้เราจะต้องควบคุมน้ำหนักที่แตะคันเร่งถ้าอยากจะให้รถไหลลงเร็วหน่อยเราก็ต้องแตะคันเร่งค้างไว้นะครับเพราะว่าในโหมดนี้ถ้าเรายกสุดเมื่อไหร่รถก็จะชะลอจนหยุดนิ่งเราก็รักษาความเร็วอาจจะประมาณสัก40กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นความเร็วที่ขับลงเขาลงทางชันมันยังรู้สึกปลอดภัยอยู่นะครับที่บอกว่ามีทั้งหลุมพอเราหลบหลุมแล้วต้องระวังหินที่อยู่ด้านซ้ายอีกทีหนึ่งด้วยนะครับจุดเมื่อกี้น่าจะอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็คงเคลื่อนย้ายก้อนหินออกไปนะตอนนี้เราก็รักษาน้ำหนักเท้านะครับที่แตะคันเร่งเนี่ยค่อยๆให้รถไหลลงไประหว่างลงนะครับเราก็เปิดมาดูที่ตรงนี้หน่อยนะในแอปที่เมื่อคืนเปิดนะครับกล้องเผื่อเราอยากถ่ายวิวสวยๆนะครับคันนี้มีแอปที่เป็นกล้องมาให้ด้วยนะถ่ายรูปเอาวิวตรงนี้สวยนะครับอาจจะต้องให้ผู้โดยสารเป็นคนกดให้นะครับเพราะว่าคนขับเนี่ยก็ต้องคอยดูทางไปด้วยหรือว่าจะอัดเป็นวิดีโอไว้ก็ได้นะครับเป็น time lapse ก็ได้นี่อยากอัดวิดีโอระหว่างลงเขาก็มีแอปให้กดอัดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้ก็มีที่เป็นกล้องหน้ารถนะครับที่เขาอัดตลอดเวลาเราต้องสังเกตสัญลักษณ์ตรงรูปกล้องตรงนี้นะครับมันจะเป็นจุดสีแดงอยู่แปลว่าเขาบันทึกกล้องไปด้วยนะครับผมลองกดให้ดูนะเนี่ยตอนนี้เครื่องบันทึกภาพก็ยังทำการบันทึกอยู่นะครับซึ่งในคู่มือเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ micro SD card ขนาด32ถึง64 GB ที่ติดรถมาเนี่ยเขาใส่เป็นขนาด32นะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยช่วงที่ขับมาเชียงใหม่ผมลองเอา128 GB เนี่ยใส่มาดูนะครับปรากฏว่าช่วงท้ายๆมันขึ้น error ว่าไม่เห็นตัว micro SD card นะครับวันนี้ก็เลยลองใช้เป็น64 กิกดูบ้างก็ยังไม่เจออาการ error นะครับเราเจอรถด้านหน้าแล้วคือถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยมีรถหลายๆคันเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถแซงรถด้านหน้าได้นะครับเราก็ต้องคอยชะลอความเร็วลงไปเรื่อยๆคือถ้าเป็นไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับเราจะต้องใช้ทั้ง engine brake เพื่อชะลอความเร็วแล้วก็แตะเบรกชะลอความเร็วลงไปเรื่อยๆพอใช้แบบนี้ลงไปนานๆอุณหภูมิจานเบรกก็จะเพิ่มสูงขึ้นทำให้อันตรายนะครับเหมือนที่ผมทดสอบตัว Hill Descent Control ให้ดูทีนี้พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเรามีมอเตอร์ที่มาช่วยรีเจนไฟแล้วก็หน่วงความเร็วระหว่างที่ขับลงเขานะครับ
เราก็คอยสังเกตเนี่ยค่าการรีเจนถ้ามันยังรีเจนตามปกตินะไม่มีปัญหาอะไรเราก็แตะเบรกเพื่อชะลอความเร็วลงไปได้ตามปกติเลยนะครับเขาก็จะใช้มอเตอร์เนี่ยมาช่วยหน่วงความเร็วรถทำให้อุณหภูมิจานเบรกเนี่ยไม่ได้สูงขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงที่เราขับขึ้นเขานะครับถึงแม้ว่ารถเราเนี่ยสามารถขับขึ้นเขาได้แบบสบายๆนะหยุดตรงเนินชันก็ไม่มีอาการไหลถอยหลังแต่ถ้าขับขึ้นเขาแล้วมีรถเยอะๆหรือเราขับตามรถบรรทุกเนี่ยก็ไม่ควรจะไปขับใกล้ๆครับเพราะว่ารถเราเนี่ยมันไม่ไหลนะครับแต่รถเขาถ้าสมมติเขาต้องจอดยิ่งเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยบางทีอาจจะมีช่วงที่เขาก่อนจะเร่งคันเร่งนะครับรถมันไหลถอยหลังมาถ้าเราไปขับจี้ๆหรือจอดใกล้เขาเนี่ยก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับช่วงขับขึ้นเขาถ้ามีรถต่อแถวขึ้นกันเยอะๆก็เว้นระยะเอาไว้เผื่อด้วยก็ได้นะครับจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุรถคันหน้าถอยลงมาโดนรถเรานี่เราใช้โหมดหยุดเป็นแบบจอดนิ่งเนี่ยลงเขาได้สบายมากเลยนะต้องคอยแตะคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้นเป็นหลักเลยนะครับแบตเตอรี่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมา 4% แล้วนะครับจาก 47 ขึ้นมา 51% ตรงนี้ผมเร่งความเร็วแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งให้ตัวรีเจนทำงานนะขึ้นแทบจะสุดขีดการรีเจนเลยนะครับเมื่อกี้คันนี้เขาจะบอกเป็นแค่ขีดนะไม่ได้บอกเป็นว่ากี่กิโลวัตต์แล้วก็สำหรับ Seeker X เนี่ยก็มีโปรไฟล์ใน Car Scanner นะครับแต่ว่าข้อมูลที่ส่งมาเนี่ยมันจะดีเลย์นะครับ30 วินาทีส่งมาครั้งหนึ่งผมก็เลยไม่ได้เอาข้อมูล Car Scanner มาต่อให้ดูนะครับแล้วก็จะมีแค่พวกอุณหภูมิแบตเตอรี่แรงดันไฟกระแสพวกอุณหภูมิคูลแลนต์ต่างๆนะครับไม่ได้มีอุณหภูมิมอเตอร์ทีนี้พอมันดีเลย์แบบ30 วินาทีส่งข้อมูลมาทีหนึ่งเราก็จะไม่ได้เห็นข้อมูลแบบเรียลไทม์นะครับใช้โปรไฟล์ตัวเดียวกันกับ Volvo EX30 เลยนะครับในโปรไฟล์เนี่ยเขาก็จะเขียนบอกเราไว้เลยนะว่าข้อมูลเนี่ยมันจะดีเลย์อยู่30 วินาทีรอบนี้เราลงแบบตามคันหน้ามานะครับทำให้ไม่ได้ลองเบรกแบบแรงๆดูด้วยนะครับแต่อันนี้ก็เป็นการใช้รีเจนลงมาตลอดเลยนะแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 52% แล้วเดี๋ยวเราแวะวัดอุณหภูมินะครับที่บริเวณตรงนี้นี่พื้นเรียบแล้วนะครับครั้งล่าสุดที่มานี่ก้อนหินก้อนเบ้อเริ่มจนไม่กล้าเลี้ยวเข้ามาเลยตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกอยู่ประมาณ29แล้วก็ร้อนสุดนะครับประมาณ30 องศานี่มันเย็นขึ้นนะครับเราขับลงมากลายเป็นอุณหภูมิจานเบรกลดลงจากตอนที่เราวัดด้านบนนะด้านหลังเนี่ยอยู่ประมาณ30 ถึง 46 องศานะครับใกล้เคียงกับตอนก่อนลงนะ
แล้วก็ด้านหลังฝั่งซ้าย ก็อยู่ประมาณ29ถึง36นะครับอุณหภูมิจานเบรกนี่ลดต่ำกว่าเดิมนะอันนี้พอจะเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยทำไมควรที่จะใช้รีเจนในการลงเขาเป็นหลักนะครับอุณหภูมิจานเบรกด้านหน้าก็อยู่ประมาณเนี่ย30แล้วก็ร้อนสุดตรงนี้32ซึ่งถ้าอุณหภูมิเท่านี้นะครับในรูปเนี่ยมันเห็นเป็นส้มๆเหมือนร้อนมากนะแต่ว่า30องศาเนี่ยเราแตะได้เลยนะครับแล้วก็ส้มๆตรงนี้34มันไม่ได้ร้อนละถ้าอยู่ประมาณ30-40องศาก็พอจะเห็นภาพได้ชัดขึ้นแล้วนะครับว่าใช้ Hill Descent Control ลงเขาเทียบกันกับใช้มอเตอร์รีเจนในรถไฟฟ้าเนี่ยการลงเขาเนี่ยทำให้ใช้เบรกน้อยลงนะครับนี่แทบจะไม่ใช้เลยนะผมว่าถ้ามันไม่ใช่เวลาที่เราเหยียบเบรกหนักๆจริงๆนะครับเวลาเราลงทางชันมากๆแล้วตัวมอเตอร์รีเจนยังชะลอความเร็วไม่พอตอนนั้นเขาก็จะเอาตัวเบรกเข้ามาช่วยเรานะครับสำหรับคันนี้ที่ผมแนะนำเลยนะครับเวลาที่ลงทางชันมากๆเนี่ยอย่างเช่นอ่างขางที่เมื่อกี้เซตให้ดูนะครับก็การเร่งความเร็วแล้วแต่ว่าเราอยากจะเลือกเลยนะครับว่าเลือกเป็นอะไรเพราะว่าหลักๆแทบจะไม่ต้องเร่งความเร็วอาจจะใช้เป็นนุ่มนวลก็ได้แต่ว่าระดับการสร้างพลังงานเนี่ยหรือรีเจนเลือกเป็นสปอร์ตนะครับให้มันรีเจนหนักๆแล้วก็ใช้โหมดหยุดแบบจอดนิ่งก็จะเพิ่มความหนักของการรีเจนขึ้นมาอีกนะครับทำให้ช่วงที่เราลงบริเวณที่มันชันมากๆเนี่ยมันชะลอความเร็วได้ดีนะครับปกติถ้าเราใช้รถที่ไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับรถน้ำมันอยู่เนี่ยบางรุ่นเวลาที่เราใช้เกียร์ต่ำแล้วเนี่ยเจอทางชันมากๆมันอาจจะยังรู้สึกว่ามันเร็วอยู่แล้วเราต้องเหยียบเบรกช่วยแต่คันนี้ที่เป็นรถไฟฟ้านะครับตัวมอเตอร์รีเจนเขาช่วยเราไว้เยอะทำให้เวลาที่เราเจอทางชันมากๆเนี่ยมันลงด้วยความเร็วต่ำแล้วเราไม่ต้องคอยกังวลนะว่าเฮ้ยจะเหยียบเบรกนานไปหรือเปล่าแล้วจานเบรกร้อนมากนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลได้เลยนะครับถือว่าเป็นรถสายดันดอยก็ได้นะครับแต่ว่าบนทางลาดยางนะครับไม่ใช่ว่าขึ้นดอยแบบที่เป็นทางดินลูกรังหรือว่าทางออฟโรดนะครับรถไฟฟ้าที่เป็น2มอเตอร์เนี่ยขึ้นพวกดอยที่เป็นทางลาดยางทั่วไทยนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนแบตเตอรี่เราเพิ่มขึ้นมาเป็น 53% นะครับแล้วก็ระยะทางที่บนหน้าจอเนี่ยโชว์ว่า221กิโลเมตรก่อนที่จะขับลงมาเนี่ยมันขึ้นโชว์ว่า200กิโลเมตรนะครับระยะทางที่ได้เพิ่มมาก็21กิโลเมตรละกับแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นมา 6% นะครับจาก47มา53สำหรับช่วงล่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับก็เนี่ยเหมาะกับการขับใช้งานแบบทั่วไปนะครับธรรมดาถึงแม้ว่ารถคันนี้อัตราเร่งจะแรงมากๆนะครับอาจจะยังไม่เหมาะกับเวลาที่เราขับแล้วเปลี่ยนเลนเร็วๆอะไรแบบนั้นนะครับแต่ถ้าใช้งานความเร็วไม่เกิน100-120อย่างเงี้ยดีมากเลยนะครับนุ่มนวลดีนะอันนี้เวลาที่เราหักโค้งนะครับแล้วพวงมาลัยเนี่ยมาบังตัวเซ็นเซอร์ที่จับผู้ขับขี่นะก็มีเตือนด้วยนะครับให้ขับขี่อย่างระมัดระวังเพราะว่าเขานึกว่าเราไม่ได้มองนะข้างหน้าคันนี้นี่เน้นความปลอดภัยจริงๆนะครับเตือนตลอดเวลาเลยนะเตือนต่างๆเยอะมากถ้าเราไม่มองไปด้านหน้าก็เตือนแล้วก็เวลาที่เราจอดรถไว้นะครับแล้วหักพวงมาลัยไว้เนี่ยไม่หมุนพวงมาลัยตรงเรากลับมาเขาก็มีเตือนด้วยนะครับว่าพวงมาลัยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่เป็นตรงนะครับเราอาจจะหมุนไว้1รอบพอดีเผื่อว่าเคลื่อนที่ออกไปข้างหน้าแล้วรถเราเลี้ยวนะครับก็มีเตือนเยอะมากเลยลงมาถึงตรงจุดนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยเป็นโรงเรียนก็ได้แบตเพิ่มขึ้นมาแล้ว 7% นะครับจาก47ขึ้นมา54ระยะทางก็เพิ่มขึ้นมาเป็น29กิโลเมตรละผมกดออกมาที่หน้าโฮมนะครับก็จะมีรูปรถของเรานะเขาโชว์ให้เราดูพร้อมกับไฟที่แสดงให้เราดูด้วยว่าตอนเนี้ยไฟ
ตัวไหนเปิดอยู่บ้างนะครับ เวลาที่ผมลองยกเท้าออกจากคันเร่งดูนะมีไฟเบรกติดนะครับแต่รู้สึกว่ากราฟิกเนี่ยเขาจะดีเลย์อยู่นิดนึงนะครับอาจจะ2วิเช่นเวลาที่ผมเหยียบเบรกประมาณ 1-2 วินะครับถึงไฟบนหน้าจอจะติดขึ้นมาตัวไฟหลังเนี่ยผมเข้าใจว่าติดตั้งแต่ที่รถชะลอความเร็วหรือว่าเวลาที่เราแตะเบรกไปแล้วแหละแต่ว่าไฟนี้อาจจะดีเลย์อยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็คือจุดที่เราเริ่มต้นนะอันนี้ผมจะไม่ได้แวะจอดนะครับก็คือแบตเตอรี่เราเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 7% นะครับจาก47เป็น 54% อันนี้ที่ตำแหน่งเดิมเลยนะระยะทางเพิ่มขึ้นมา29กิโลเมตรแล้วเดี๋ยวกลับถึงที่เชียงใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะว่าแบตเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ตัวทริปนะครับที่จับมาตั้งแต่การชาร์จล่าสุดเนี่ยระยะทางรวม171กิโลเมตรรวมที่เราขับขึ้นดอยอ่างขางแล้วก็ขับลงมาณจุดนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ในช่วงที่ขับกับทางเชียงใหม่เนี่ยมันจะประหยัดพลังงานกว่าขามานะครับผมเทียบดูหลายๆครั้งแล้วเพราะว่าเวลาที่เราขับมาเนี่ยเหมือนเราขับขึ้นเนินมาเรื่อยๆนะจนมาถึงทางอ่างขางเวลากลับเนี่ยมันก็เหมือนเราลงเนินไปเรื่อยๆก็รีเจนไฟกลับเข้ามาได้นะครับตอนที่เราขับมาแบตมันเหลือ 68% ใช่ไหมครับก็เท่ากับใช้ไปทั้งหมด 32% นะแล้วก็นี่แบตเราเหลือตั้ง 54% แปลว่าเรากลับไปถึงเนี่ยต่ำๆก็ต้องมี 20% นะที่แบตจะต้องเหลือนะครับแล้วอันนั้นคือเราคำนวณเทียบกับขามาตรงๆนะอันนี้ขากลับจะรีเจนไฟกลับเข้ามาแบตก็อาจจะใช้ไฟน้อยกว่านะครับเดี๋ยวแวะปั๊มปตท.ชัยปราการเพื่อเข้าห้องน้ำก่อนที่จะกลับไปตัวเมืองเชียงใหม่นะครับผมยังไม่ได้ทดสอบตัวช่วยจอดให้ดูนะเวลาที่เราจะใช้งานระบบนี้นะครับต้องเป็นตำแหน่งที่มีเส้นที่เขาตีเป็นช่องจอดไว้นะครับเปิดกล้อง360ขึ้นมาแล้วก็กดจอดรถระบบเขาจะสแกนช่องจอดนะครับเราต้องขับให้ตัวรถเนี่ยสแกนไปก่อนนะเจอละ1ช่อง2ช่องเราก็เลือกเป็นช่องนี้ตัว P นะครับมี3ช่องเลือกช่องนี้ผมกดเริ่มการจอดรถมีรถวิ่งผ่านไปด้วยพอดีนะครับเขาก็รอให้รถไปก่อนนะตอนนี้เอามือไว้ใกล้ๆพวงมาลัยแล้วก็ขาไว้เตรียมเบรกนะครับเผื่อมีอะไรผิดพลาดสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงก็คือเวลาที่มีที่กั้นตรงนี้นะครับบางทีเขาอาจจะไม่เห็นเนี่ยอาจจะถอยเข้าไปแรงสักหน่อยเดี๋ยวดูนะครับอันนี้มันกั้นอยู่ที่พื้นแค่นิดหน่อยนะเขาจะหยุดให้เราก่อนหรือเปล่านะเท้านี้เตรียมไว้ที่เบรกก่อนเลยนะอย่างน้อยเซ็นเซอร์เขาเห็นด้านหลังนู้นอยู่นะครับน่าจะเบรกให้ก่อนโอเคเรียบร้อยนะครับการจอดระยะไกลสำเร็จเมื่อกี้ตอนมาถึงเราเข้าจอดด้วยระบบจอดรถอัตโนมัตินะครับทีนี้พอเราขึ้นรถมาเนี่ยเหยียบเบรกแล้วก็ใส่เกียร์ดีนะครับกดมาที่กล้อง360องศาแล้วก็จอดรถจะมีออกจากที่จอดรถด้วยนะเดี๋ยวผมลองกดเริ่มออกจากที่จอดรถยกเท้าออกจากเบรกนะครับหน้าจอก็บอกว่าออกจากโหมดออโต้โฮลปรากฏว่ารถแค่เลื่อนหน้าขึ้นมาเฉยๆนะผมอาจจะใช้ไม่ถูกก็ได้นะครับแล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งเขาออกจากที่จอดมาพอดีก็ไว้ลองดูอีกทีเพราะว่าตัวรูปเนี่ยมันโชว์เหมือนว่าจะเป็นการขับออกมาแล้วก็จอดแนวเดิมกับตอนที่เราเข้าจอดนะกลายเป็นว่าเขาแค่เลื่อนหน้าออกมาเฉยจากที่ปั๊มปตท.ชัยปราการนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 50% แล้วก็ระยะทางบนหน้าจอเหลืออยู่209กิโลเมตร
ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยลดลงมาเหลือ 16.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรนะครับตอนนี้ก็ได้ลองดูไฟหน้าช่วงที่ถนนมืดสนิทนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นถนนสวนแบบ2เลนนะเมื่อคืนเราเป็นถนน4เลนนะครับตัวไฟหน้าสำหรับถนนที่มืดๆแบบนี้นะครับแบบมืดแทบจะสนิทคือไฟหน้าถือว่าสว่างดีมากนะถ้ามาเจอบริเวณที่มันมืดๆเนี่ยไฟส่องออกไปทั้งสองข้างทางเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ดูไฟสูงนะครับนี่ไฟสูงขึ้นไปยอดไม้นะครับตัวไฟสูงอัตโนมัติคันนี้ยังทำงานได้ไม่ค่อยแม่นเท่าที่ควรนะครับก็เลยไม่ได้ใช้งานไฟสูงอัตโนมัติเพราะว่าเมื่อคืนที่เราลองใช้มาเนี่ยมันจะมีช่วงที่เปิดค้างเวลาเราขับรถตามคันหน้าแล้วก็บางทีมีรถสวนมาก็ปิดลงช้าไปนิดหน่อยนะครับสำหรับในส่วนตัวเนี่ยอาการเนี่ยก็อาจจะแก้ไขได้ด้วยการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่นะครับช่วงถนนมืดๆเนี่ยเราเปิดไฟสูงทัศนวิสัยนี่แบบครบคันนะครับครอบคลุมต้องบอกว่าครอบคลุมไม่ใช่ครบคันนะช่วงทางโค้งเนี่ยจะเห็นว่าองศาของไฟมันส่องเผื่อไปแล้วแหละนิดนึงเนี่ยมันส่องเข้าไปทางด้านข้างทำให้เราเห็นตามโค้งไปด้วยนิดนึงนะครับแล้วก็สำหรับไฟหน้าของคันนี้นะไม่ได้มีระบบ Adaptive อะไรเลยนะครับเป็นไฟส่องสว่างธรรมดามุมไฟที่เขาเซตมาเนี่ยมันส่องไปเผื่อละคือเวลาที่เราหักเลี้ยวพวงมาลัยตามเนี่ยไม่มีการหันไปมาหรืออะไรทั้งสิ้นเลยตัว Cornering Light เนี่ยก็ไม่มีนะครับถ้ารถที่มี Cornering Light ที่คอยส่องตามเวลาที่เราเลี้ยวเนี่ยเวลาเราหักพวงมาลัยนิดนึงไฟตัวนั้นก็จะเปิดแล้วก็ส่องไปทางที่เราจะเลี้ยวไปแต่คันนี้ผมว่าถึงแม้จะไม่มี Cornering Light ที่จะส่องไปมาเวลาเลี้ยวนะเนี่ยเวลาขับทางที่แคบอย่างเงี้ยผมว่าไฟหน้านี้ดีเลยนะครับถ้าเทียบกับเมื่อคืนที่ขับถนนใหญ่มาขับมาเส้นทางที่มืดสนิทแล้วก็ไม่มีไฟสองทางก็ถือว่าเห็นทัศนวิสัยได้ดีพอได้ใช้ไฟตอนกลางคืนในเส้นทางนี้นะครับก็วันนี้บอกเลยว่าไฟหน้าดีนะครับไฟหน้าดีเมื่อคืนผมบอกว่าก็มาตรฐานนะงั้นผมลองเปิดดูไฟสูงออโต้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้เนี่ยตอนนี้ติดขึ้นมาแล้วนะไฟสูงออโต้เดี๋ยวดูว่าตอนที่รถสวนมาเนี่ยเขาจะดับลงมาได้ทันทีเลยหรือเปล่านะครับดับเร็วนะวันนี้ดับเร็วเดี๋ยวลองใช้งานดูสักพักนะครับแต่เมื่อวานนะตอนที่ขับตามรถบรรทุกนะมีเปิดค้างใส่หลังรถบรรทุกเลยนะครับแต่จะชอบมีจังหวะแบบนี้นะติดดับเมื่อวานก็เป็นนะครับวันนี้ก็เป็นนี่เวลาที่มันเป็นทางมืดๆแล้วก็ตรงไกลๆอย่างนี้เนี่ยมีต้นไม้สองข้างทางนะครับยิ่งทำให้มืดเข้าไปใหญ่ไฟหน้าคันนี้ส่องสว่างเลยนะครับเมื่อกี้น่าจะพอเห็นนะครับเนี่ยติดดับทั้งที่ยังไม่มีรถสวนมานะจริงๆเขายังไม่ต้องปิดไฟสูงลงก็ได้สำหรับวันนี้เวลาที่เจอรถสวนมาแบบเลนสวนกันแบบเนี้ยเขาปิดไฟลงได้เร็วนะครับสำหรับใครที่ใช้งานในเมืองเป็นหลักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างของไฟหน้าในรถแต่ละรุ่นสักเท่าไหร่นะเพราะว่าในเมืองเนี่ยมันค่อนข้างสว่างดีนะแต่พอเราออกต่างจังหวัดหรือมาวิ่งเส้นทางแบบนี้นะครับถ้าได้รถที่ไฟหน้าส่องสว่างดีๆเนี่ยทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยขึ้นเยอะเลยผมเทียบระหว่างบางคันนะครับที่ไฟหน้าเนี่ยอาจจะเซตจากโรงงานมาต่ำไปหน่อยเวลา
ขับนี้ต้องคอยเพ่งสายตานะครับอันนั้นเราก็สามารถปรับแก้ได้ด้วยการไปปรับที่โคมด้านหน้านะบางคันก็จะมีสัญลักษณ์ให้เราปรับได้เองหรือบางคันอาจจะอยู่ลึกหน่อยก็ต้องเอาเข้าไปให้ศูนย์บริการปรับแก้ไขให้นะครับสำหรับคันที่ผมนำมารีวิวให้เนี่ยองศาของไฟเขาก็เซตมาถือว่ามาตรฐานดีเลยนะครับไม่ได้สูงเกินไปแล้วก็ไม่ได้ต่ำเกินไปนอกจากนั้นเราสามารถปรับชดเชยได้เองจากเมนูบนหน้าจอกลับมาถึงที่เชียงใหม่แบตเตอรี่เหลือ 20% นะครับเราใช้พลังงานไปทั้งหมด 52.1 กิโลวัตต์อเวอร์ทีนี้มาดูที่ฝั่งนี้นะครับใช้ไปกับการขับ 87.6% แล้วก็ที่เหลือจะเป็นระบบปรับอากาศ 6.4% ระบบ 12 โวลต์ 5% แล้วก็อื่นๆนะครับการใช้พลังงานขณะจอดนิ่งก็จะเป็นช่วงที่จอดรถไว้แล้วก็เปิดแอร์ก็มีอยู่แค่แป๊บเดียวนะครับก็ความเร็วเฉลี่ยเนี่ย54 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเส้นทางที่เราขับจากเชียงใหม่ไปอ่างขางเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางโค้งแล้วก็รถสวนกันนะครับช่วงนั้นเนี่ยเราจะใช้ความเร็วได้สักประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมันเป็นช่วงหลักๆเลยนะทำให้ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่สักประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานบนหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 15.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วก็อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่30องศาบริเวณที่จอดเนี่ยก็จอดอยู่บนพื้นคอนกรีตทำให้บริเวณนี้มันจะร้อนหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะวัดอุณหภูมิภายในห้องโดยสารทั้งกระจกด้านบนแล้วก็กระจกรอบคันนะครับซึ่งคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มมาด้วยก็จะร้อนกว่าปกติสักหน่อยนะครับสำหรับกระจกด้านบนเนี่ยเขาจะเคลือบสารกันร้อนมาด้วยนะครับถ้าดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าสีมันจะไม่ได้เป็นสีดำเฉยๆนะครับจะเป็นสารที่เขาเคลือบมาทีนี้มาดูอุณหภูมิตัวรถแล้วก็ภายในรถเวลาที่จอดกลางแดดนะครับเราจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้มันจะร้อนกว่าปกติเพราะว่าคือสีดำนะครับส่วนที่เป็นสีดำเนี่ยจะดูดแสงมากกว่าปกติทำให้มีความร้อนมากกว่าบริเวณที่เป็นสีอื่นๆนะครับเนี่ยตรงนี้50กว่าองศาแต่สีของตัวรถจะอยู่ประมาณ49ถึงเกือบ50รวมถึงตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับทีนี้เราเข้าไปดูที่ภายในรถดูที่บริเวณหลังคาก่อนนะครับหลังคาเนี่ยยังไม่ได้ติดฟิล์มเพิ่มนะก็เป็นกระจกที่เคลือบกันร้อนมาจากโรงงานนะครับจะอยู่ประมาณ57ถึง60องศาบริเวณตรงขอบนะตรงขอบเนี่ยที่มันจะร้อนกว่าปกติเพราะว่ามันจะเป็นสีดำด้วยนะครับแล้วมันก็อยู่บริเวณที่มันจะเก็บความร้อนพอดีทำให้มันร้อนมากกว่าบริเวณกระจกตรงนี้ซึ่งอุณหภูมิประมาณ50ถึง60องศาเนี่ยถ้าเราเอามือไปแตะไว้นี่จะร้อนมากอยู่นะครับแตะไว้ได้แค่แป๊บเดียวเองแล้วก็มาดูที่กระจกด้านหน้ากระจกด้านหน้านี้คือกระจกใสเลยไม่ได้ติดฟิล์มอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ50กว่าองศานะครับแล้วก็สำหรับกระจกข้างเนี่ยจะอยู่ประมาณ40กว่าองศาเราดูกระจกฝั่งคนขับประมาณ46องศานะครับอันนี้เอามือแตะไว้พอได้อยู่นะครับถ้ายังไม่เกิน50ขึ้นไปแล้วก็มาดูที่ห้องโดยสารด้านหลังตรงนี้คือได้รับความร้อนจากหลังคาที่แผ่ลงมานะครับก็จะอยู่ประมาณ50องศานะเพราะว่าเราจอดตากแดดมาตั้งแต่10โมงนะครับตอนนี้ก็เที่ยงก็2ชั่วโมงแล้วจะเห็นเป็นความร้อนที่แผ่ลงมานะครับเนี่ยอุณหภูมิกระจกด้านบนขึ้นไปสูงถึง60กว่าองศาซึ่งจริงๆแล้วรถไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถกดผ่านแอปนะครับให้เปิดแอร์เนี่ยไว้ก่อนที่เราจะมาขับได้นะอันนี้ผมแค่ถ่ายให้ดูเวลาที่เราจอดรถตากแดดไว้เฉยๆไม่ได้ติดฟิล์ม
แล้วก็ไม่ได้สั่งเปิดแอร์รอไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาที่ขับไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายอุณหภูมิให้ดูอีกครั้งนึงว่ามันลดลงเหลือเท่าไหร่แล้วก็มาดูที่อุณหภูมิภายในตู้เย็นนี้นะครับอันเนี้ยรถเนี่ยอุณหภูมิภายในอยู่ประมาณ 40-50 องศาเพราะว่าเราจอดตากแดดแต่อุณหภูมิภายในตรงตู้เย็นเนี่ยจะอยู่ประมาณ30นะครับเพราะว่าตัวกล่องเขาเนี่ยก็กันทั้งความเย็นออกมาแล้วก็กันความร้อนเนี่ยที่จะเข้าไปนะเวลาที่เราจอดรถไว้ตู้เย็นนี้ก็ไม่ได้เปิดทำงานอุณหภูมิอยู่ประมาณ30องศาเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนเลยนะครับทีนี้พอเรากลับมาขับรถเนี่ยเราก็เปิดให้ตู้เย็นนี้ทำความเย็นขึ้นมาได้แล้วนะครับตอนนี้ผมตั้งแอร์ให้เป็นแบบแรงสุดแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดนะครับถ้าเราปรับเป็นอย่างเงี้ยจะได้ยินเสียงคอมแอร์นะที่ดังออกมาจากบริเวณด้านหน้าแต่เวลาที่ใช้งานตามปกติไม่ได้เซตแบบเนี้ยเสียงคอมแอร์จะไม่ได้ดังแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเผื่อว่าใครใช้งานแล้วก็อยู่ดีๆทำไมเสียงมันดังขึ้นมาขนาดนี้ก็เพราะว่าเราเซตให้แอร์เนี่ยมันทำงานแบบเต็มที่นะครับหลังจากเปิดแอร์ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะครับเปิดให้ทำความเย็นแบบเย็นสุดแล้วก็ลมแรงสุดอุณหภูมิกระจกเนี่ยก็ลดลงมาเหลือประมาณ40กว่าองศา40-50นะครับทีนี้ถ้าเราลองเอามือแตะกระจกดูนะพอมันต่ำกว่า60หรือ50ลงมาแล้วเนี่ยก็พอจะแตะค้างไว้ได้แล้วนะครับคราวนี้ผมซื้อน้ำพริกหนุ่มกลับไปที่กรุงเทพด้วยนะครับแล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาฟรีซมานะเขาเลยบอกว่าเราจะต้องเอาแช่เย็นหรือว่าแช่ช่องแข็งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ Seeker X คันนี้มีตู้เย็นมาด้วยพอดีตอนนี้เราตั้งให้ทำความเย็นแบบเย็นสุดไว้นะครับเดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยดูอุณหภูมิน้ำพริกหนุ่มไปด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ตู้เย็นเนี่ยอุณหภูมิลดลงมาเหลือ9องศาแล้วนะครับแล้วก็ยังสามารถใส่ขวดน้ำเพิ่มเข้าไปอีกได้อยู่นะครับยังมีที่ให้ใส่ได้2ขวดเลยนะโอเคเดี๋ยวเชงจะลองขับตัว Seeker X บ้างนะคะตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งนะคะอยู่ที่โรงแรมเดี๋ยวจะออกจากเชียงใหม่ไปลำปางกันตอนนี้ก่อนออกเดินทางเนี่ยเชงก็ปรับเรื่องของเบาะพวงมาลัยกระจกมองข้างแล้วก็กระจกมองหลังเรียบร้อยแล้วนะคะก็สำหรับคนสูง150ต้นเซนติเมตรนะคันนี้เนี่ยก็สามารถปรับเรื่องของกระจกพวงมาลัยต่างๆเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งที่พอดีได้นะคะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจริงๆตอนนี้เชงปรับขึ้นมาสูงสุดแหละถ้าปรับสูงกว่านี้ได้อีกนิดนึงก็จะดีนะแต่ว่าที่ระยะเท่านี้ที่เขาให้มาเนี่ยก็คิดว่าพอไหวนะเรื่องของทัศนวิสัยเนี่ยอันนี้ก็มองออกไปเนี่ยบริเวณที่อยู่ใกล้กับตัวมุมรถเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นได้ประมาณนึงนะคะคือรู้สึกว่าถ้าเบาะสูงกว่านี้นิดนึงเนี่ยก็จะบริเวณที่อยู่ใกล้ตัวรถเนี่ยก็จะเห็นได้มากกว่านี้อีกนิดนึงแต่ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะพอมานั่งอยู่ตรงที่นั่งคนขับเนี่ยก็รู้สึกว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยเขาทำมาดูอินทีเรียภายในเนี่ยดูแน่นดีนะก็ตัวเรื่องของการตกแต่งภายในเนี่ยอย่างวัสดุตรงนี้เนี่ยที่ให้ความรู้สึกเหมือนหนังกลับเนี่ยจับดูเนี่ยมันก็จะมีความนุ่มด้วยนะคะรวมถึงตรงนี้ด้วยวัสดุที่ดูเป็นหนังเนี่ยอันนี้ก็จะจับดูก็จะมีความนุ่มแน่นก็เลยให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยวัสดุที่เขาให้มาเนี่ยมันค่อนข้างดีอยู่นะมันให้ความรู้สึกว่ามันมีคุณภาพแล้วก็ฟีลลิ่งค่อนข้างดีเลยรวมถึงตัวพวงมาลัยด้วยนะคะทีนี้พอเป็นวัสดุสีอ่อนเนี่ยเรื่องของการบำรุงรักษาเนี่ยเชงคิดว่าเวลาที่มีการเปื้อนอะไรเนี่ยเราก็ควรจะเช็ดทำความสะอาดเลยอันนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วก็คันนี้นะคะคันเกียร์เนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังพวงมาลัยทางขวานะคะเพราะว่าตรงคอนโซลกลางเนี่ยเขาออกแบบให้ใช้พื้นที่ใช้สอยอย่างอื่นแล้วนะเรื่องของการเสียบชาร์จวางแก้วน้ำเก็บของต่างๆพอคันเกียร์มาอยู่ตรงนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันก็กว้างแล้วก็โล่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราสับคันเกียร์ลงนะคะก็จะเป็นการเข้าเกียร์ดีแล้วก็ออกเดินทางกันพอเป็นรถ SUV เนี่ยก็รู้สึกว่าทัศนวิสัยดีนะเพราะว่าตัวเรามันอยู่สูงขึ้นมาอีกนิดนึง
ปกติเช่นขับรถซีดานนะคะพอมาขับ SUV รู้สึกว่าทัศนวิสัยเนี่ยดีขึ้น เพราะว่ารถมันสูงกว่านะ ช่วงนี้ที่เชียงใหม่ตอนเช้าๆเนี่ยอุณหภูมิในเมืองประมาณ20องศานะครับ นอกจากตามดอยอินทนนท์อย่างนี้จะต่ำกว่า10องศาแล้วก็เมื่อวานที่ไปดอยอ่างขางมาเนี่ยช่วง5โมงอุณหภูมิก็เริ่มลดต่ำกว่า20องศาลงมาแล้วนะครับแต่พอเป็นช่วงกลางวันแบบเนี้ยอุณหภูมิในเมืองเนี่ยก็อยู่แถวๆ30องศาแดดนี่จ้าเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยจะมีเมฆแล้วช่วงนี้ยังบรรยากาศดีอยู่นะครับฝุ่นยังไม่มานะวัดค่า PM ข้างนอกนี่อยู่ประมาณ18นะครับตอนนี้นะคะก็รู้สึกว่าแดดค่อนข้างร้อนเลยนะแต่ที่รู้สึกร้อนเนี่ยมันจะมาจากกระจกด้านหน้ากับด้านข้างนะคะซึ่งคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มแต่ความร้อนที่มาจากตัวหลังคา Panoramic Glass Roof เนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะลองเอามืออังแล้วก็ไม่ค่อยร้อนเลยจริงๆคิดว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าใครใช้คันนี้เนี่ยก็จะต้องติดฟิล์มด้านหน้าด้านข้างอยู่แล้วนะดังนั้นเรื่องของความร้อนที่เข้ามาเนี่ยแสดงว่าที่มาจากด้านบนเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นน้อยมากเลยเพราะว่าเราขับรถที่หลังคาเป็น Panoramic Glass Roof เนี่ยมาหลายคันละคันนี้ถือว่าเป็นคันที่มีความร้อนเนี่ยแผ่ลงมาเนี่ยน้อยเป็นอันดับต้นๆเลยที่เราเคยลองขับมาใช่ครับเมื่อกี้ที่ผมได้วัดอุณหภูมิให้ดูนะว่าพอเราเปิดแอร์ภายในห้องโดยสารไว้เนี่ยอุณหภูมิก็ลดต่ำลงแล้วนะแล้วยิ่งถ้าเราขับต่างจังหวัดเนี่ยตัวหลังคาเนี่ยมันจะไม่ค่อยร้อนมากนะครับเพราะว่าลมที่มันพัดผ่านมาก็ช่วยระบายความร้อนทีนี้ถ้าหากใครอยากให้เย็นขึ้นอีกก็ติดฟิล์มเพิ่มเข้าไปได้นะครับสำหรับตัวกระจกหลังคานี้ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ30เกือบ40นาทีนะครับอุณหภูมิภายในตู้เย็นเนี่ยจาก30องศาลดลงมาเหลือ-4องศาแล้วก็ใช้เวลาทำความเย็นอยู่ประมาณเรียกว่า40นาทีก็ได้นะครับนี่นะครับผมถ่ายให้ดูเวลาที่เราจอดรถไว้แล้วไม่ได้หมุนพวงมาลัยให้ตรงเขาก็จะมีเตือนขึ้นมาแบบเมื่อกี้นะครับเผื่อว่าเวลาเราขับออกตัวไปเนี่ยรถมันก็จะไม่ได้ตรงออกไปนะให้ดูที่พวงมาลัยเนี่ยเราหมุนไว้1รอบพอดีข้างในเราก็อาจจะนึกว่าตอนเนี้ยถ้าขับออกแล้วมันจะตรงแต่ไม่ใช่เขาก็มีเตือนเราไว้ด้วยนะครับเวลาที่เราจอดด้านข้างทางแล้วมีรถผ่านมาเนี่ยจะมีเสียงเตือนแล้วก็มีไฟกระพริบขึ้นที่กระจกด้านข้างด้วยนะครับนอกจากนั้นหน้าจอคนขับก็จะมีเตือนขึ้นมานะก่อนที่เราจะเปิดเนี่ยมาดูค่าความดังเสียงภายในห้องโดยสารนะครับตอนนี้วิ่งอยู่บนถนนเชียงใหม่ซุปเปอร์ไฮเวย์ซึ่งเป็นถนนคอนกรีตเสียงก็จะดังเข้ามากว่าเวลาที่เราวิ่งบนทางลาดยางผมวัดเสียงบริเวณกระจกนะครับก็จะอยู่ในช่วงไม่เกิน65เดซิเบลนะครับไม่เกิน65เดซิเบลเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะเสียงในห้องโดยสารค่อนข้างเงียบในระดับหนึ่งนะครับอันนี้เราใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ค่ะก็ปกติเส้นเนี้ยเราเชงจะขับผ่านประจำนะก็จะเทียบเรื่องของเสียงที่ดังจากข้างนอกเข้ามาในห้องโดยสารของแต่ละคันรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะคือเสียงที่เข้ามาเนี่ยถือว่ากลางๆไม่ได้ดังมากแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยที่ได้ยินเนี่ยมันจะมาจากทางด้านข้างนะคะเสียงที่มาจากทางด้านใต้รถเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างน้อยมีบ้างนะไม่ได้เงียบนะแต่ว่าไม่ได้ดังแบบดังมากสำหรับกระจกด้านข้างทั้ง2ด้านเนี่ยเป็นกระจกชั้นเดียวนะครับไม่ได้เป็นกระจกอะคูสติก2ชั้นเพื่อลดเสียงก็ทำให้เราอาจจะได้ยินเสียงลมในความเร็วที่มากกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วก็ในห้องโดยสารเองเนี่ยถ้าเราเปิดให้เบาะเป่าลมเย็นเราจะได้ยินเสียงพัดลมอยู่เล็กๆนะครับถ้าตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะนึกว่าเสียงจิ้งหรีดก็เป็นได้นะรวมถึงช่วงที่แบบว่าถนนมันเงียบมากข่าวจากดอยอ่างขางเมื่อคืนในรถมีจิ้งหรีดอยู่ด้วยเลย ตอนแรกนึกว่าเป็นเสียงตู้เย็นนะครับจริงๆแล้วมันคือเสียงที่ดังออกมาจากพัดลมที่เป่าที่ตัวเบาะแล้วก็ในส่วนของตู้เย็นเนี่ยมันจะเหมือนตู้เย็นบ้านนะครับถ้าเรา
ขับไปสักพักหนึ่งเขาก็จะทำความเย็นขึ้นมาเราก็จะได้ยินเสียงตัวตู้เย็นที่ทำงานอยู่นะครับแล้วก็จะดับหายไปพออุณหภูมิมันเริ่มไม่ได้ตามที่เราเซ็ตเขาก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งนะครับ ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเบาะลมเย็นเขาอะพัดลมเขาแรงดีนะคือพอเปิดปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวรู้สึกเลยว่าโหลมมันมาแล้วดังนั้นอ่ะก็เสียงพัดลมที่ดังกว่าคันอื่นก็พอเข้าใจได้นะคือพัดลมเขาก็แรงกว่าจริงแล้วก็มีให้เลือก3เบอร์อย่างส่วนตัวเนี่ยคิดว่าประมาณเบอร์2ก็โอเคละเบอร์3นี่แบบลมเย็นแรงเลยทีนี้มาพูดถึงช่วงล่างของคันนี้นะครับอย่างที่ได้บอกเมื่อวานช่วงที่เราขับไปอ่างขางนะเนี่ยถ้ามันเจอถนนถึงแม้จะเป็นทางลาดยางนะครับแต่ว่าคอสะพานที่มันจะเป็นขึ้นๆหน่อยในรถเนี่ยมันจะรู้สึกอาการกระเด้งนะครับซึ่งมันจะมี after effect มาอีกที2ทีนะครับใช่ค่ะอย่างช่วงตรงนี้นะคะคือมันจะต้องบอกว่าคันนี้มันไม่ได้นุ่มย้วยนะมันก็ค่อนข้างถ้าเป็นวิ่งทางตรงเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็มีความแข็งหนึบอยู่แต่ว่ามันก็จะพอเจอช่วงถนนที่เป็นรอยต่อหรือว่าถนนเป็นคลื่นเนี่ยมันก็จะเด้งคือมันได้ความที่แข็งเนี่ยมาจากยางที่เป็นขนาด20นิ้วนะครับแล้วเราต้องเติมลมยางไว้สูงสักหน่อยยิ่งบรรทุกน้ำหนักมาขนาดเนี้ยก็40นะครับโดยประมาณตัวช่วงล่างเนี่ยถ้าเราขับบนทางเรียบๆเข้าโค้งกว้างๆเนี่ยโอเคเลยนะขับดีสมูทแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันโครงมากแต่หากไปเจอโค้งแบบแคบๆแล้วต้องหักเลี้ยวไปมาเร็วๆเนี่ยมันจะรู้สึกถึงอาการโค้งที่เพิ่มขึ้นรวมถึงเวลาที่วิ่งบนถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับช่วงที่ขับมาเชียงใหม่อย่างเช่นแถวลำปางหรือช่วงลำพูนก่อนถึงเชียงใหม่เนี่ยมันไม่ค่อยเรียบเราขับไปเนี่ยมันก็จะเหมือนรถมีอาการกระเด้งเบาๆไปด้วยนะครับจอดแวะซื้อน้ำที่กาแฟพันธุ์ไทยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ตรงนี้ที่เป็นกล้องบันทึกนะครับเรากดดูที่ตรงนี้ได้นะแล้วก็กดเปิดแกลเลอรี่ก็จะมีที่ DVR นะครับเราดูที่การบันทึกเขาจะบันทึกจากกล้องหน้าไว้นะครับอันนี้ถ้าเรากดดูในกล้องหน้าที่บันทึกเนี่ยเขาจะบันทึกพวกความเร็วไว้ด้วยนะครับเวลาวันที่แล้วก็มีล็อกนะครับด้านบนที่เห็นตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นคันเร่งนะครับที่เป็นเลข00เนี่ยจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์การเหยียบคันเร่งอันนี้ก็เป็นรูปคันเร่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ engine off อยู่เกียร์ P ถัดมาเนี่ยตรงนี้จะมีบอกด้วยนะครับเวลาที่เราเหยียบเบรกเหยียบไปที่กี่เปอร์เซ็นต์ก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้รวมถึงตรงนี้บอกถึงเรื่องการคาดเข็มขัดไฟเลี้ยวมีไฟเบรกอยู่ตรงนี้นะครับไฟหลีไฟต่ำไฟสูงไฟตัดหมอกมีหมดเลยนะครับเวลาที่เราต้องการจะดูตัวล็อกนี้ย้อนหลังตัว DVR เนี่ยจะบันทึกเฉพาะกล้องหน้านะครับนอกจากว่ามีพวกเหตุฉุกเฉินนะเช่นรถอาจจะเกือบจะเกิดอุบัติเหตุหรือเตือนอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยเขาจะบันทึกกล้องแบบรอบคันไว้ณตอนนั้นแล้วก็อีกสถานการณ์หนึ่งก็คือเวลาที่ใช้ระบบช่วยจอดกล้องรอบคันจะบันทึกไว้ขณะที่กำลังถอยจอดให้เราด้วยนะครับแต่ถ้าเป็น DVR เนี่ยจะบันทึกเฉพาะกล้องหน้าอย่างเดียวแล้วก็คันนี้มี Sentry Mode นะครับโหมดรักษาความปลอดภัยเรากดเปิดไว้ได้เลยนะครับเวลาที่เราจอดรถไว้เนี่ยหากมีใครมาใกล้ๆรถเรานะตัวรถเขาก็จะ activate ตัวระบบ Sentry นี้ขึ้นมาหน้าจอตรงกลางเนี่ยก็จะมีเตือนไว้ด้วยนะครับอันนี้ผมเปิดละเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูระบบ Sentry นะครับที่รักษาความปลอดภัยเวลาที่เราจอดรถไว้เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เอากุญแจติดตัวมาด้วยนะเขาก็จะไม่รู้ว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของรถเนี่ยเดินมาใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูข้างในเขาก็จะขึ้นบอกว่าโหมดรักษาความปลอดภัยถูกเปิดใช้งานแล้วให้คนที่มาอยู่ใกล้ๆรถเราเนี่ยได้เห็นนะหากมาพยายามลองเปิดหรือแตะที่รถนะครับก็จะมีข้อความบนหน้าจอเตือนขึ้นมาด้วยถ้าสังเกตที่มุมด้านล่างซ้ายนะครับจะมีเขียนการบันทึกไว้ด้วยนะครับก็ถ้าพ
ภายนอกเนี่ยมองเห็นก็จะรู้ว่าตัวรถทำการบันทึกวิดีโอรอบคันไว้นะครับนอกจากที่มีข้อความเตือนขึ้นมาที่หน้าจอรถเนี่ยจะมีข้อความส่งไปเตือนเจ้าของรถบนแอปด้วยนะครับเมื่อกี้ที่ได้ลอง Sentry Mode ให้ดูนะครับทีนี้เรากลับมาดูที่กล้องกดตรงกล้องตรงนี้เปิดแกลเลอรี่แล้วก็โหมดยามนี้นะครับตรงนี้มีบันทึกละเมื่อกี้ตอนที่ผมมาใกล้ๆรถให้ดูนะครับบอกด้วยนะว่าตำแหน่งเป็นที่ไหนเนี่ยลำพูนป่าสักมีกล้องนะครับมุมมองด้านหน้าด้านหลังด้านขวาด้านซ้ายมุมมองด้านซ้ายเนี่ยกำลังดูอยู่ตรงนี้ก็ขึ้นมากดดูด้านหน้านะครับดูได้รอบเลยนะมองเห็นตอนที่มีคนขโมย iPhone เธอที่ร้านกาแฟด้วยปะ ไม่มี เนี่ยคนขโมย iPhone อยู่นี่คนตั้งใจมาถ่ายคลิปนะวางโทรศัพท์ไว้ที่ร้านกาแฟช่วงลำพูนนะครับตรงนี้ถนนยังเป็นคอนกรีตอยู่นะทีนี้ผมจะให้ดูภายในห้องโดยสารอย่างที่บอกว่าคันนี้ถ้าเจอพื้นที่มันเป็นแบบไม่ค่อยเรียบนะครับขรุขระแล้วก็เป็นขึ้นๆเนี่ยรถจะมีอาการกระเด้งและทีนี้พอเป็นโค้งด้วยแล้วบวกกับอาการกระเด้งอ่ะมันเลยทำให้รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในบางจังหวะนะครับแต่ถ้าเป็นถนนลาดยางเรียบๆเมื่อวานที่วิ่งไปอ่างค้างเนี่ยขาที่ผมวิ่งกลับนะถนนเรียบๆก็ขับดีเลยนะครับก็แล้วแต่นะว่าเจอพื้นในสภาพแบบไหนนะครับถามคนขับตอนนี้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้จริงๆเมื่อกี้ที่เข้าโค้งแล้วมันกระเด้งนิดหน่อยเนี่ยคนขับเฉยๆนะคะแต่คนนั่งไม่ค่อยมั่นใจ แต่ว่าเมื่อตอนที่ขามากรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยที่เขาขับแล้วเชียงใหม่คนนั่งอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นนะคือช่วงที่เป็นการเข้าโค้งด้วยความเร็วแล้วก็พอพื้นมันไม่เรียบเนี่ยมันก็จะมีอาการกระเด้งแล้วก็รู้สึกแบบเบี่ยงนิดนึงนะเพราะว่าตัวเราลอยไงตอนที่มันกระเด้งเนี่ยช่วงที่ผ่านคอสะพานนะครับใช่พวกอาการพวกนี้มันก็สัมพันธ์กับความเร็วนะคะยิ่งรถเร็วก็ยิ่งมีอาการมากขึ้นก่อนหน้านี้ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้วัดค่า PM 2.5 นะครับเพราะว่าอากาศมันจะดีนี่เริ่มกลับมาหน้าหนาวแล้ว PM เริ่มเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะในรถเนี่ยมีการกรองอากาศนะครับค่า PM อยู่แค่2แต่ถ้าเป็นภายนอกรถตัวนี้จะอยู่สักประมาณ 18-20 นะครับแล้วก็มาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2,000 เพราะว่าผมกดให้มันเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถอยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะลองรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะขับทางไกลเนี่ยถ้าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมเยอะๆก็จะง่วงนอนนะครับคันนี้มีโหมดออโต้ให้ด้วยนะแต่ว่าเราจะบังคับเปิดนะครับเดี๋ยวรอสักพักนึงแล้วกลับมาดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับขับลงจากดอยขุนตาลมาแล้วนะคะคือวันนี้ขับมานี่งงว่าเอ้าหมดช่วงดอยขุนตาลแล้วหรอเร็วจังเลยนะคะก็เป็นอีกคันที่รู้สึกว่าขับขึ้นลงดอยขุนตาลได้ง่ายนะคะตอนที่ขับอยู่บนดอยขุนตาลเนี่ยโหมดที่ชอบนะคะก็คือโหมดเร่งความเร็วแบบมาตรฐานแล้วก็เลือกใช้การสร้างพลังงานคืนหรือก็คือรีเจนโหมดเนี่ยเป็นแบบสปอร์ตนะคะคันนี้เนี่ยโหมดรีเจนเนี่ยจะมีให้เลือก2ระดับนะคะก็คือมาตรฐานกับสปอร์ตแล้วเวลาลงเขาเนี่ยถ้าเราใช้เป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยเชงรู้สึกว่ากำลังดีเลยนะคือช่วงลงเขาเนี่ยเราก็ถอยเท้าออกจากคันเร่งเพื่อให้รถเนี่ยชะลอแล้วก็ลงอย่างสมูทปลอดภัยไม่ต้องพึ่งเบรกด้วยนะคะอันนี้ก็ทำได้ดีเลยจะมีเรื่องของอาการที่รถเด้งบ้างนะคะเนี่ยช่วงถนนที่มันไม่เรียบนะแต่ว่าเรื่องของการควบคุมรถเนี่ยอันนี้ก็ยังสามารถที่จะทำได้ด้วยความมั่นใจนะคือมันไม่ได้มีอาการย้วยเลยเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะขับแล้วมันก็ไม่มึนนะแต่คนที่นั่งอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวเด้งพอมันเป็นคนขับเนี่ยเรารู้ไงว่าเดี๋ยวถนนไม่เรียบเดี๋ยวมันจะเด้งแล้วก็โอเคแต่คนนั่งเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าคันนี้นั่งแล้วมันก็จะเด้งเยอะกว่าปกติใช่ไหมก๊อฟใช่เวลาที่ทางไม่เรียบเมื่อไหร่ก็เด้งขึ้นอยู่กับว่าถ้ามันไม่เรียบเป็นคลื่นเนี่ยก็จะเด้งเยอะเพราะว่าตอนนี้เราขับอยู่บนถนนคอนกรีตนะครับตั้งแต่ช่วงลำปางเนี่ยถึงเชียงใหม่นะครับมันจะเป็นถนนคอนกรีต
วันที่ขับมาเนี่ยเชงก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันกระเด้งจังเลย โอ้มันเด้งบ่อยกว่าปกติ อันนี้เราพูดได้นะเพราะว่าเราขึ้นลงเส้นทางเดิมกรุงเทพเชียงใหม่ตลอดเราก็จะพอรู้ว่ามันมีความแตกต่างสำหรับการเซตที่เชงเขาพูดไปเมื่อกี้นะครับผมจะเปิดให้ดูกดที่รูปรถแล้วก็มาที่การกำลังขับรถนี้นะครับเนี่ยการเร่งความเร็วเราจะเซตเป็นมาตรฐานไว้นะครับแล้วก็การกู้คืนพลังงานเลือกเป็นสปอร์ตให้มันรีเจนแรงๆช่วงที่เราขับลงเขาที่โหมดหยุดนะครับเมื่อวานที่ผมพาขับลงอ่างค้างเนี่ยเราจะต้องเลือกเป็นจอดนิ่งนะอันนี้มันจะทำให้รีเจนแรงขึ้นเวลาเรายกเท้าออกจากคันเร่งนะครับแล้วก็ถ้าเราจะใช้โหมดหยุดแบบจอดนิ่งจะต้องใช้แค่การเร่งความเร็วแบบนุ่มนวลกับมาตรฐานนะถ้าเป็นสปอร์ตเราจะไม่สามารถใช้จอดนิ่งได้นะครับหลังจากที่เปิดรับอากาศภายนอกเข้ามาสักพักแล้วนะครับค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมภายในห้องโดยสารเนี่ยก็อยู่แค่600นะอันนี้คือค่าใกล้เคียงกับภายนอกรถเลยนะครับเราขับทางไกลหลายๆชั่วโมงเนี่ยก็ควรจะรับอากาศภายนอกเข้ามาไม่ให้ค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมเยอะเกินไปจะทำให้เราง่วงขณะขับรถนะครับทีนี้มาดูตัว PM 2.5 พอเรารับอากาศภายนอกเพิ่มเข้ามาเนี่ยค่า PM ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ9นะครับซึ่งตอนเนี้ยภายนอกเนี่ยมันก็อยู่แค่ประมาณไม่เกิน20นะเราก็เลยยังไม่สามารถสรุปได้ว่าตัวรถเนี่ยมีการกรอง PM เพิ่มด้วยหรือเปล่าเวลาที่เรารับอากาศภายนอกเข้ามานะครับอันนี้มันอาจจะเป็นค่าต่ำๆอยู่ก็เลยไม่ได้เห็นความแตกต่างสมมุติว่าช่วงที่ PM หนักๆข้างนอกแบบ70-80 ถึง 100เนี่ยภายในรถจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คือพอเรารับอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราขับผ่านอะไรนะก็จะได้กลิ่นเข้ามาค่อนข้างชัดเจนนะครับคันนี้เขากรองอากาศแต่ว่าไม่ได้กรองกลิ่นนะหลังจากขับมาได้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับผมถ่ายให้ดูอุณหภูมิกระจกนะกระจกด้านหน้ารถอยู่ประมาณ36องศานะครับนี่ขนาดว่าไม่ได้ติดฟิล์มนะเวลาที่เราขับทางไกลเนี่ยมันจะมีลมที่มาช่วยระบายความร้อนนะครับทำให้ไม่ถึงกับร้อนมากนะกระจกด้านข้างก็อยู่ประมาณ30แล้วก็เรามาดูกันที่กระจกด้านบนหลังคานะครับเนี่ยลดลงมาเหลือ30กว่าองศานะครับอุณหภูมินี่ใกล้เคียงกับกระจกด้านข้างเลยนะไม่ได้ติดฟิล์มเพิ่มนะครับเอามือแตะเนี่ยก็มันก็คืออุณหภูมิ30นะครับมันคืออุ่นนิดเองแตะค้างไว้ก็ได้เพราะว่าข้างนอกนี่ตอนนี้ก็อุณหภูมิ33องศาที่หน้าจอรถโชว์อยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้เวลาที่เราชาร์จแบตมือถือเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความร้อนที่ออกมาจากตรงนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ประมาณ 3-40 องศาเอามือมาแตะตรงนี้จะรู้สึกได้เลยว่ามีไออุ่นออกมานะครับเพราะว่าไวเลสชาร์จกำลังทำงานอยู่แล้วก็ช่องนี้มันชาร์จได้แรงสุดถึง50วัตต์เลยนะครับซึ่งมือถือเราจะต้องรองรับด้วยนะแล้วก็ที่คนสงสัยกันก็คือตู้เย็นนะครับตอนนี้เราเปิดทำความเย็นมาด้วยมันจะมีความร้อนออกมาบริเวณนี้เนี่ยกล้องนี้จับอุณหภูมิได้ประมาณ 40-50 องศานะครับซึ่งไอ้50เนี่ยมันอยู่ข้างในนู้นนะครับบริเวณข้างนอกเนี่ยก็อยู่ประมาณ30องศา40องศาที่แผ่ออกมาแต่ดูตรงเบาะตรงเนี้ยจะรู้สึกอุ่นๆเลยทีนี้คนนั่งเนี่ยตอนนี้ถอยเบาะลงมาไกลนะครับทำให้มันใกล้กับช่องที่ระบายความร้อนตรงนี้ออกมาตอนที่ผมขับมาเนื่องจากตัวเตี้ยนะครับเราดันเบาะขึ้นไปข้างหน้าซึ่งมันจะพ้นไอ้ช่องตรงนี้ไปวันนั้นจะไม่ค่อยรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ออกมานะครับก็จะมีความก็ไม่ได้รู้สึกร้อนอะไรใช่ก็จะมีความร้อนตรงเนี้ยที่แผ่ออกมาบ้างซึ่งถ้าเป็นหน้าหนาวก็อาจจะดีนะครับ ได้ความอุ่นตรงนี้มาเมื่อวานที่ขับกลับจากอ่างขางแล้วก็มีช่วงที่เปิดตู้เย็นใช้งานอยู่สักพักหนึ่งก็มีลมอุ่นๆออกมาบริเวณด้านข้างซึ่งถ้าเราไม่ได้เปิดใช้งานตัวตู้เย็นเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวไออุ่นนี้ออกมานะครับก็แล้วแต่ว่าตัดสินใจจะเอาตัวตู้เย็นนี้มาหรือเปล่านะครับมีตู้เย็นก็สะดวกเหมือนกันนะขับทางไกลกลางวันเนี่ยก็มีช่องแช่เย็นนะครับมีน้ำเย็นให้กินตลอดเวลารวมถึงตอนนี้นะครับที่กำลังนำสินค้าจากเชียงใหม่กลับขึ้นไปที่กรุงเทพโดยที่เรามีตู้เย็นอยู่ในรถไปด้วยนะครับดูอุณหภูมิภายในตู้เย็นนะตอนนี้-6 องศาที่บริเวณ
ด้านข้างของตัวตู้เย็นนะครับน้ำเนี่ยเย็นๆเลยตอนนี้ 7-8 องศานะครับตอนนี้เชงก็ขับมาได้100กิโลเมตรแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ไปนั่งข้างหลังดูบ้างนะว่าเป็นยังไงบ้างครับขับมา100กิโลก็โอเคนะคะเป็นคันที่ขับสนุกใช้ได้แต่ว่ามันจะมีความเด้งนะ ถ้าทางเรียบเนี่ยไม่มีปัญหา ได้ฟีลที่แตกต่างจากการขับคันอื่นแล้วก็จริงๆช่วงที่เข้าโค้งบนดอยขุนตาลนะคะตอนแรกก็รู้สึกว่าเวลาออกจากโค้งทำไมเหมือนมันปัดนิดนึงก็พบว่าเป็นเพราะว่าเราเปิดโหมดตัวเลนคีปไปด้วยนะมันเลยทำให้เวลาออกโค้งรถมันจะบังคับให้อยู่กลางเลนมันเลยทำให้การออกโค้งของเราเนี่ยมันโดนแทรกแซงโดยระบบนิดนึงซึ่งพอปิดไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะคะก็ออกโค้งได้สมูทขึ้นตามปกติเลยคือเวลาเราหักโค้งอยู่มันจะมีการหักเพิ่มให้มันคิดว่าเราจะออกนอกเลนเนี่ยครับเลยต้องปิดตัวเลนคีปไปนะครับใช่ก็มาที่รูปรถตรงนี้มาที่ Seeker AD นะครับระบบช่วยรักษาเลนตรงนี้ถ้าเราเปิดไว้เขาจะคอยแอสซิสต์เรานะครับหักพวงมาลัยกลับเข้ามาให้อยู่ในเลนซึ่งเป็นปกตินะของทุกๆคันถ้าเจอทางโค้งมันก็จะเป็นแบบนี้ยิ่งขับเส้นทางโค้งเยอะๆทางภาคเหนืออาจจะต้องปิดระบบนี้ลงไปนะครับใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่โดยรวมของการขับคันนี้รู้สึกว่าขับได้ไม่ยากนะคะอย่างที่บอกไปก็คือเราใช้เรื่องของการเร่งความเร็วแบบมาตรฐานแล้วก็รีเจนโหมดเนี่ยถ้าขับทางลาบปกติเนี่ยก็จะใช้เป็นโหมดมาตรฐานอันนี้ก็ขับง่ายช่วงขึ้นเขาลงเขาเนี่ยก็ใช้เป็นรีเจนเป็นสปอร์ตอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือตัวการออกแบบตัวแป้นคันเร่งนะคะของเขาจะเห็นว่าแป้นคันเร่งเนี่ยจะทำมายาวนะคะแล้วก็พอดีเป็นองศาที่พอดีกับการที่เราวางฝ่าเท้าเนี่ยได้ทั้งฝ่าเท้าเลยใช่อันนี้มันวางขึ้นมาจากที่พื้นนะครับทำให้เวลาที่กดคันเร่งเนี่ยเราจะกะน้ำหนักได้ง่ายแล้วก็เนียนนะคะเพราะว่าพอวางทั้งฝ่าเท้าเนี่ยเวลาที่เราออกปรับน้ำหนักเท้าอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้ง่ายแถมพอขับทางไกลมันก็จะรู้สึกว่าเมื่อยน้อยกว่าแบบที่เป็นแบบแป้นคันเร่งที่เป็นอันเล็กๆที่มันจะต้องมีการเกรงน้ำหนักการอันนั้นมันจะลงมาจากข้างบนนะครับถ้ารถทั่วๆไปส่วนแป้นที่มาในรูปแบบนี้จะทำให้การเร่งความเร็วต่างๆเนี่ยทำได้สมูทขึ้นแล้วก็ไม่เมื่อยขามากนะใช่อันนี้ชอบเลยอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือเจ้า head up display นะซึ่งอย่างเงี้ยพอเราปรับเบาะปรับอะไรให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วเนี่ยเราก็จะปรับเรื่องของความสูงความต่ำของตัว HUD อันเนี้ยเป็นอันที่ดีมากเลยเพราะเวลาที่ขับจริงใช้งานจริงเชงดูแต่ตัว HUD เลยสำหรับเรื่องของความเร็วที่ตอนนี้เราทำอยู่ก็คือไม่ต้องก้มลงมามองที่ตัวหน้าจอนะคะมันวางอยู่ในตำแหน่งที่กำลังดีแล้วก็เมื่อกี้ที่ขับเนี่ยเราไม่ได้ใช้ตัว AR นะคะเพราะว่าเราไม่ได้กดนำทางเป็นเส้นทางที่เราขับประจำเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอุณหภูมิที่เบาะนะครับที่ตอนนี้เปิดลมเย็นไว้ด้วยดูบริเวณที่นั่งนะครับลมออกมาเนี่ย20องศานะเทียบกับตรงที่มันไม่มีแอร์นะครับขอบเนี่ย30กว่านะแล้วก็มันมีส่วนที่โดนแดดอยู่ด้วยด้านหลังนี่ก็มีลมเย็นนะครับเบาะลมเย็นของคันนี้ลมแรงดีมากมาดูทางฝั่งของผู้โดยสารนะครับอุณหภูมิลงมาเหลือ23องศาแล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับประมาณ23เราตั้งอุณหภูมิแอร์ไว้ที่18องศานะครับตอนนี้เพราะว่ารถไม่ได้ติดฟิล์มจะต้องตั้งอุณหภูมิไว้เย็นสักหน่อยมาดูที่อุณหภูมิตู้เย็นนะครับเราปรับไว้ที่โลเนี่ยมันลงไปสุดถึง-10องศาเลยนะครับประจำที่แล้วนะคะเปลี่ยนจากพนักงานขับมาเป็นผู้ทดสอบการนั่งเบาะแถวหลังนะคะตรงนี้ก็นั่งแล้วเนี่ยที่วางแก้วน้ำแล้วก็ที่วางมือนะคะอันนี้ก็อยู่ในตำแหน่งที่กำลังโอเคมันจะมีไหลยกนิดหน่อยนะคะสำหรับคนตัวเล็กแล้วก็ตรงนี้นะคะ
ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีปุ่มให้กดเปิดรถนะคะ หลักการเดียวกันกับประตูด้านหน้าเลยก็คือกดแล้วผลักประตูออกไปแล้วก็ตรงนี้ก็เปิดปิดกระจกนะคะถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางของนะคะซึ่งตรงนี้ใส่น้ำได้หรือตรงนี้เชนก็ใส่แก้วน้ำไว้นะคะจริงๆมันลึกลงไปอีกนะคะนั่นก็สามารถวางขวดน้ำนะคะไซส์500-600มิลลิลิตรเนี่ยสบายๆเลยตรงนี้ก็จะมีลำโพงนะคะตรงนี้ด้วยแล้วก็จะมีช่องแอร์ด้วยนะคะอยู่ที่บริเวณตัวเสาแล้วก็ถัดจากแอร์ขึ้นมานะคะตรงนี้เนี่ยจะมีหมุดนะคะเป็นวัสดุเหมือนโลหะอันเนี้ยจะเป็นที่แขวนนะคะก็สามารถที่จะแขวนเสื้อหนาวอย่างเงี้ยเสื้อโค้ทหรือว่าแขวนของอย่างอื่นเล็กน้อยได้นะคะเช่นพวกถุงอย่างเงี้ยเราซื้อของมาก็เอาถุงแขวนลงไปแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย3 โมงกว่านะคะวันนี้เนี่ยฟ้าโปร่งมากๆแดดจ้าเลยนะคะก็มองขึ้นไปที่ Panoramic Glass Roof เนี่ยก็คือเห็นพระอาทิตย์เลยนะคะก็สามารถที่จะพอแบบหลีตามองได้นะเพราะว่าตัว Panoramic Glass Roof เขาเนี่ยทำมาเฉดเนี่ยค่อนข้างเข้มนะคะก็ช่วยลดเรื่องของการแสบตาไปได้เยอะเลยพออินทีเรียภายในเนี่ยมันเป็นทูโทนแล้วก็เน้นสีสว่างด้วยมันเลยทำให้นั่งแล้วรู้สึกโปร่งนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ของตัวกระจกเนี่ยของผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่ามีความแบบกว้างใหญ่อะไรมากมายนะคะแต่พอนั่งอยู่แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันโปร่งโล่งนะเพราะว่าแม้ว่ากระจกตรงนี้มันจะตัดสโลปไปเนี่ยเสียพื้นที่กระจกตรงนี้ไปแต่ว่าด้านบนมันก็มีหลังคากระจกนะคะที่มองออกไปข้างนอกได้แล้วก็ห้องโดยสารภายในเขาเป็นสีสว่างเนี่ยมันก็รู้สึกโปร่งดีพามาดูพื้นที่วางเท้านะคะหรือ leg room ก็จะเห็นว่าสำหรับรถ compact SUV ถือว่าคันนี้เนี่ยมีพื้นที่วางเท้าให้เยอะพอสมควรเลยนะคะนี่ก็เหลือเลยนะที่ตรงคอนโซลกลางนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นแผงควบคุมตัวตู้เย็นของเรานะคะเปิดปิดนะคะแล้วก็เลือกเป็นโหมดทำความเย็นหรือว่าจะเป็นโหมดวอร์มเมอร์นะคะทำความร้อนแล้วก็ปรับอุณหภูมินะคะอย่างตอนนี้เนี่ยเราปรับเป็นอุณหภูมิต่ำสุดนะคะก็อยู่ที่-11เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวตู้เย็นเนี่ยจะปรับที่หน้าจอก็ได้นะคะสำหรับผู้โดยสารแถวหน้าก็จะสะดวกปรับที่หน้าจอส่วนผู้โดยสารแถวหลังเนี่ยก็กดปรับแบบแมนนวลตรงนี้ได้เลยนะคะก็สะดวกดีถ้าหากเราขับใกล้คันหน้าเกินไปนะครับก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกนะว่าให้รักษาระยะห่างที่ปลอดภัยนะครับอันนี้ขับอยู่ใกล้ๆรถคันด้านหน้านะบริเวณนี้ขับอยู่บนทางลาดยางนะครับค่อนข้างเรียบดีเลยเดี๋ยวผมจะวัดดูค่าความดังเสียงภายในห้องโดยสารนะครับใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าเงียบดีนะครับเสียงที่ดังหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเสียงลมที่พัดผ่านกระจกมองข้างเท่าที่ดูค่าความดังเสียงเมื่อกี้จะอยู่ไม่เกิน62เดซิเบลนะครับปกติแล้วเนี่ยต่ำกว่า65ลงมาก็ถือว่าค่อนข้างเงียบแล้วนะแล้วก็คันนี้เวลาที่วิ่งทางลาดยางแบบเนี้ยจะเห็นว่าเมื่อกี้ก็มีต่ำกว่า60ลงไปด้วยแล้วก็พอเร่งความเร็วขึ้นมา120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะมีช่วงที่สูงขึ้นไปถึง61-62เดซิเบลนะครับถ้าเป็นโค้งกว้างๆแบบนี้นะวันที่ขับมาผมบอกแล้วนะครับว่ามันจะขับได้ค่อนข้างสมูทดีนะครับอาจจะมีอาการโค้งบ้างเล็กน้อยแต่ช่วงที่เป็นถนนคอนกรีตอะแล้วมันเจอช่วงที่เป็นลูกคลื่นด้วยนะครับโค้งไปด้วยแล้วก็มีอาการกระเด้งไปด้วยแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราลองใช้งาน Adaptive Cruise Control ช่วงกลางวันให้ดูนะครับสำหรับการเปิดใช้งาน Adaptive Cruise Control เนี่ยเรากดที่
ก้านเกียร์ลงไป1ครั้งจะเป็นการใช้งานเฉพาะ Adaptive Cruise Control อย่างเดียวนะครับคราวนี้ถ้าเราต้องการใช้ Lane Centering คู่กับ Adaptive Cruise Control เนี่ยก็กดก้านเกียร์ลงไป2ครั้งนะครับรูปพวงมาลัยจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าที่ตำแหน่งด้านข้างความเร็วที่เราเซตไว้ดูโค้งนี้นะครับอันนี้ผมแค่ประคองไว้นะครับรถก็ช่วยเลี้ยวให้เรานะระหว่างที่เข้าโค้งเมื่อกี้จะมีรถกระบะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับก็มีหลบรถให้ด้วยแล้วก็ถ้ามันเป็นโค้งแบบกว้างๆแล้วก็ยาวๆอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยอาจจะมีอาการที่ไม่ค่อยสมูทสักนิดหน่อยช่วงก่อนจะพ้นโค้งนะครับอันนี้ลองให้ดูบริเวณโค้งกว้างๆอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ด้านหน้านี้เป็นจุดกลับรถนะครับอันนี้ก็ไม่มีอาการเป๋ออกไปทางด้านขวาบางคันเนี่ยพอเขาเห็นเส้นบริเวณถนนนะครับอาจจะเข้าใจว่าเป็นเส้นจราจรมันเฉียงอยู่รถก็เลยมีอาการเป๋ออกไปนิดหน่อยสำหรับการเซตระยะห่างก็โยกที่ปุ่มตรงนี้นะครับโยกซ้ายขวาปรับได้3ระดับตัวระยะเนี่ยจะโชว์ขึ้นมาทั้งจอตรงนี้แล้วก็ Head Up Display นะครับผมเลือกไว้เป็นระยะห่างที่สุดแล้วสำหรับการเซตความเร็วเนี่ยเราก็โยกขึ้นลงมันจะปรับความเร็วทีละ5กิโลเมตรต่อชั่วโมงในคันนี้นะครับจะมีระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติด้วยนะแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีตรงไหนที่ยังเซตไม่ถูกหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ลองใช้งานมาเนี่ยบริเวณที่เป็นถนนโล่งๆผมกดเปิดไฟเลี้ยวตัวระบบช่วยเปลี่ยนเลนก็ยังไม่ทำงานนะครับไม่แน่ใจว่าจะต้องรออัพซอฟต์แวร์ใหม่หรือว่ามีตรงไหนที่ยังเซตไม่ถูกต้องนะครับตัวระบบช่วยเปลี่ยนเลนเนี่ยจะปิดการใช้งานทุกครั้งนะครับเวลาที่เราดับเครื่องจะต้องมากดเปิดใหม่เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเลนบริเวณด้านหน้านี้นะเลนขวาเนี่ยโล่งๆแล้วรอเป็นทางตรงสักหน่อยนะตรงนี้ทางตรงแล้วก็เส้นบนหน้าจอตอนนี้ทุกอย่างก็ขึ้นมาเป็นปกติแล้วผมเปิดไฟเลี้ยวขวาตัวระบบช่วยเปลี่ยนเลนก็ยังไม่ทำงานนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรแล้วก็ระหว่างที่เราใช้งาน Adaptive Cruise Control เนี่ยระบบ Regen สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับมีการ Regen ให้ด้วยระหว่างที่ใช้งานก็ทำให้การใช้ตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยก็เหมือนเราขับเองนะครับเวลาที่มีรถอยู่ด้านหน้าตัวรถชะลอก็ได้ไฟที่ Regen กลับเข้ามาเดี๋ยวผมเร่งเข้าไปหาคันข้างหน้านะพอใกล้เข้าไปแล้วก็ความเร็วสูงกว่าที่เราเซตไว้เขาก็จะค่อยๆชะลอความเร็วลงมารีเจนก็จะทำงานนะครับจะเห็นแถบตรงนี้เป็นสีเขียวขึ้นมาแล้วก็เวลาที่เราเข้าไปใกล้คันข้างหน้าเนี่ยรูปรถคันข้างหน้าตรงนี้จะเริ่มกลายเป็นสีเหลืองแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสีแดงถ้าใกล้มากๆนะครับสิ่งที่ชอบมากที่สุดที่ผมบอกตั้งแต่ขาขับมาเชียงใหม่นะครับก็คือเวลามีรถอยู่ด้านซ้ายนี่หน้าจอก็ขึ้นมานะครับกำลังหลบรถทางด้านซ้ายเขาจะเบี่ยงหลบให้เราเหมือนเราขับเองเวลาเราขับไปแล้วเจอรถใหญ่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยเราก็จะต้องเบี่ยงออกไปทางขวาเล็กน้อยนะครับโค้งแบบนี้ก็โค้งแบบสมูทเลยไม่ว่าจะเจอรถบริเวณไหนนะครับบริเวณโค้งไหนที่เป็นรถใหญ่ก็จะเบี่ยงหลบให้ตลอดนะครับเข้าโค้งอยู่ก็มีเบี่ยงหลบถือว่าทำงานสมูทนะครับไม่ได้มีอาการเบี่ยงแบบน่ากลัวนะนี่ก็ตามโค้งไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมลองปิดระบบช่วยรักษาเลนนะครับเทียบกันดูเวลาที่ปิดตัวเลนคีปเนี่ยจะเข้าโค้งเนียนต่างกันหรือเปล่านะโอ้ยรู้สึกว่าถ้าเราปิดเลนคีปเมื่อกี้อาจจะเป็นไปปิดช่วงที่เข้าโค้งพอดีนะตอนเนี้ยทุกอย่างกลับขึ้นมาปกติแล้วเดี๋ยวลองใหม่นะครับด้านหน้าลองโค้งนี้นะครับโค้งกว้างๆหน้าจอขึ้นเป็นรูปให้จับพวงมาลัยแต่เขียนว่าขึ้นรถได้เลยอันนี้งงเหมือนกันนะครับว่าหมายถึงอะไร
เวลาที่ใช้ Adaptive Cruise Control เนี่ยร่วมกับ Lane Centering นะครับแล้วผมปิดระบบช่วยรักษาเลนตัว Lane Keep เนี่ยผมว่าเข้าโค้งได้สมูทขึ้นนะเข้าใจว่าเวลาที่เราเปิด Lane Keep แล้วก็ใช้ Lane Centering ไปด้วยมันจะเหมือนเวลาที่เราขับเองแล้ว Lane Keep มาช่วยหักพวงมาลัยเราเนี่ยช่วงโค้งนะครับเนี่ยผมเทียบกับตอนที่ขับมานะไม่มีอาการนั้นเลยนะเวลาปิด Lane Keep ไปถ้าเข้าโค้งอยู่ด้วยระบบ Lane Centering นี้นะครับมันก็จะพอช่วงปลายโค้งเนี่ยรถนึกว่าเราจะหลุดโค้งออกไปนะครับมันจะหักพวงมาลัยนิดนึงทำให้การเข้าโค้งเนี่ยไม่ค่อยสมูทนะครับยิ่งวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็มีอาการเหวี่ยงมากกว่าด้านหน้านะคะคือคนนั่งเนี่ยจะขยับตามเลยแหละเนี่ยค่ะเดี๋ยวลองดูในรูปได้นะคะอย่างตอนนี้เนี่ยก็วิ่งด้วยความเร็วประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็พื้นเนี่ยไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ตัวมันก็จะขยับตามแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าเบาะเองเนี่ยก็ถือว่าช่วยรองรับนะคะตัวเบาะด้านหลังเนี่ยก็ซัพพอร์ตหลังช่วงล่างประมาณหนึ่งจริงๆสัมผัสของเบาะเนี่ยค่อนข้างดีเลยแล้วก็ตัว headrest เนี่ยหรือที่รองศีรษะเนี่ยอันเนี้ยดีตรงที่สามารถที่จะปรับระดับได้นะคะก็สามารถที่จะกดปุ่มแล้วก็เลื่อนขึ้นลงพอปรับในตำแหน่งที่โอเคเนี่ยก็นอนก็สบายขึ้นแม้ว่าด้านหลังเนี่ยอย่างที่บอกไปคือมันก็จะมีอาการเด้งๆเหมือนกันนะคะส่วนตัวเนี่ยนั่งแล้วเชงก็ยังไม่ได้รู้สึกมึนนะแต่ว่าเชงก็ปกติแล้วเนี่ยนั่งรถเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ได้มึนศีรษะง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปกติเนี่ยในการโดยสารเนี่ยมีคนนั่งข้างหลังด้วยก็อยากชวนให้ลองมาเทสนั่งด้านหลังด้วยนะคะสำหรับจุดต่ำสุดของคันนี้นะครับจะอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้ประมาณ 13-14 เซนแล้วก็บริเวณแบตนะครับด้านใต้เนี่ยวัดจากพื้นถึงใต้ท้องแบตอยู่ที่20 เซนนะครับก็ค่อนข้างสูงเลยนะแล้วก็ตอนเนี้ยผมบรรทุกน้ำหนักมาด้วยบริเวณซุ้มล้อตรงนี้นะครับตรงเนี้ยมันประมาณ80 เซนแต่ด้านหลังเนี่ยจะยุบลงเหลือ79 เซนนะครับยุบลงประมาณ1 เซนเพราะว่าเราเอาน้ำหนักไว้ทางด้านท้ายทีนี้ผมก็เลยวัดตรงด้านหลังนี้เทียบนะครับมันก็จะลงมาเหลือประมาณ18-19 เซนส่วนด้านหน้าก็คือ20 เซนถ้าเราไม่ได้บรรทุกน้ำหนักที่ด้านหลังมันก็จะเท่ากันนะครับอยู่ที่ประมาณ20 เซนติเมตรส่วนด้านหลังที่จุดนี้นะครับตอนนี้มันจะอยู่ประมาณ20-21 เซนถ้าเราไม่มีน้ำหนักบรรทุกก็จะสูงขึ้นอีก1 เซนนะครับในรถที่เปิดประตูด้วยระบบไฟฟ้านะครับเขาจะมีตัวสลักฉุกเฉินนะเวลาที่เรากดตรงเนี้ยแล้วมันเปิดไม่ได้อาจจะเพราะว่าแบตหมดหรือมีอะไรผิดพลาดนะครับอย่างเช่นคันนี้จะมีสลักอยู่ที่ตำแหน่งนี้เราดึงที่ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเปิดประตูออกได้แล้วก็ผมจะพาไปดูที่ด้านหลังนะสำหรับประตูผู้โดยสารด้านหลังนะครับสลักเนี่ยมันจะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ด้านใต้นี้นะครับก็ดึงตรงนี้ลงมาก็จะเปิดประตูออกมาได้นะครับก็สำหรับใครที่ใช้รถที่เป็นประตูระบบไฟฟ้าเนี่ยเวลาที่ซื้อมาก็ลองหาดูบริเวณแถวนี้นะครับมันก็จะต้องมีสลักไว้เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินที่ระบบไฟฟ้าเนี่ยทำงานไม่ได้ตอนนี้แวะมาชาร์จที่เชลรีชาร์จจังหวัดตากนะครับเมื่อวันที่เราขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ผมก็ไม่ทันได้สังเกตว่าตรงเนี้ยเขามีมินิมาร์ทเปิดแล้วนะครับเชลซีเล็กแล้วก็เชลคาเฟ่ก็มีมินิมาร์ทขายของมีกาแฟให้ซื้อทานได้แล้วนะครับที่นี่จะเปิดถึงแค่6 โมงนะถ้ามาถึงหลังจาก6 โมงก็จะไม่มีร้านค้าตัวนี้แล้วนะครับบริเวณรอบๆนะครับทุกทีจะได้เห็นแต่กลางคืนนะเวลาที่ผมมาชาร์จแล้วก็วันนี้ที่ชาร์จเนี่ยผมเริ่มจากแบตเตอรี่ 20% นะครับกำลังไฟเนี่ยก็เข้าสูงสุดประมาณ131 กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จมาแล้วตอนนี้8 นาทีเพิ่มขึ้นมา 25% แล้วก็กำลังไฟดรอปเหลือ117 กิโลวัตต์สเปคของรถคันนี้คือ150 กิโลวัตต์นะครับ
แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเอามาชาร์จกับตู้เชลรีชาร์จที่ตากเนี่ยตัวตู้นี้ทำไมถึงได้กำลังไฟอยู่แค่130นะครับทั้งที่สเปคตู้คือ180กิโลวัตต์แล้วแอมป์ของตู้นี้นี่ก็สูงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเอาคันนี้ไปชาร์จกับตู้ของ Elex by EGAT 150กิโลวัตต์จะได้แรงกว่านะได้135กิโลวัตต์ชาร์จแบตเตอรี่จาก 20% ถึง 100% เนี่ยใช้เวลาชาร์จไป1ชั่วโมง4นาทีนะครับแบตเตอรี่ 100% เนี่ยเราสามารถขับยาวถึงที่เชียงใหม่ได้เลยนะแต่ควรจะใช้ความเร็วสักไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งจะเห็นว่ามันใช้เวลาชาร์จไปเยอะมากเลยนะ1ชั่วโมง4นาทีตอนที่ขับขึ้นวันก่อนนะครับเราชาร์จที่นี่แค่10นาทีแล้วก็ไปชาร์จที่เถินอีก15นาทีรวมกันก็แค่25นาทีนะครับแล้วค่อยไปรวมกับเวลาที่นครสวรรค์อีก18นาทีเนี่ยจะเห็นว่ามันยังใช้เวลาชาร์จรวมน้อยกว่าชาร์จที่นี่ที่เดียวเลยนะครับกลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับตอนนี้เกือบเที่ยงคืนแล้วนะเราออกจากเชียงใหม่ตั้งแต่ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับแช่น้ำมาด้วยเนี่ยตอนนี้เป็นน้ำแข็งเลยนะครับเปิดตู้เย็นมาตั้งแต่เชียงใหม่ยันกรุงเทพแล้วก็มาดูสิ่งที่เราเอามาด้วยนะครับน้ำพริกหนุ่มนะที่แช่แข็งมาเนี่ยดูซิมันเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าโอ้โหขนาดน้ำที่ตอนเราแช่มันยังไม่ได้เป็นน้ำแข็งนะครับตอนนี้น้ำพริกหนุ่มเนี่ยยังฟีดอยู่เหมือนเดิมนะครับแข็งๆเลย CG Go Express นะครับขนสินค้ามาจากเชียงใหม่มายันกรุงเทพหลายคนถามมาในไลฟ์ตอนที่ขับกลับนะครับเรื่องความร้อนเนี่ยเวลาที่เราเปิดใช้งานตู้เย็นตอนกลางวันเนี่ยถึงแม้มันจะมีความร้อนออกมาช่วงที่ตู้เย็นทำอุณหภูมินะครับทำความเย็นจะไม่ค่อยรู้สึกถึงความร้อนที่มันแผ่ออกมาสักเท่าไหร่เพราะว่าในห้องโดยสารเนี่ยมันมีความร้อนจากภายนอกเข้ามาด้วยแต่พอเป็นเวลาที่ขับรถกลางคืนนะครับมันข้างนอกมันจะไม่ร้อนเหมือนกลางวันแล้วอากาศในห้องโดยสารเนี่ยมันก็เย็นขึ้นเราจะรู้สึกถึงไอร้อนที่มันออกมานะครับจะเป็นลมอุ่นๆออกมาบริเวณข้างตัวเรานะครับถึงแม้ว่าที่ผมบอกว่าผมเลื่อนเบาะขึ้นมาประมาณข้างหน้าเนี่ยมันจะพ้นจากตำแหน่งรูที่มันระบายอากาศออกมานะครับแต่ก็จะรู้สึกถึงลมอุ่นๆที่ออกมาจากบริเวณด้านข้างนี้นะครับพาขับในเมืองระยะทางสั้นๆนะครับก่อนที่จะเอารถไปคืนตอนนี้ได้เอาน้ำหนักบรรทุกทั้งหมดออกไปแล้วนะครับก็มีคนขับเพียงแค่คนเดียววันที่รับรถมาเนี่ยผมก็ได้ลองขับในเมืองดูบ้างแล้วนะครับนิดหน่อยสิ่งที่พบเจอคือระบบช่วยเบรกของเขาเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปใกล้รถคันด้านหน้าและเรายังไม่แตะที่เบรกนะครับรถเขาจะช่วยเบรกให้เราโดยที่จะเป็นการเบรกแบบเพียงเล็กน้อยนะครับให้เรารู้ว่าเฮ้ยต้องแตะเบรกแล้วนะจะไม่เหมือนกับบางคันที่พอเราเข้าไปใกล้ๆคันหน้าแล้วเขาช่วยเบรกแบบเบรกหยุดกระทันหันแบบนั้นมันอันตรายต่อรถด้านหลังนะครับคันนี้จะเป็นแค่อาการแบบดึงเราไว้นิดนึงแต่ถ้าเรายังแตะคันเร่งอยู่เนี่ยมันก็จะฝืนออกไปได้นะครับไม่ได้เป็นการเบรกแบบทำให้คันหลังเนี่ยเขาเบรกไม่ทันนะก็ถือว่าทำมาดีนะครับก็เป็นระบบช่วยเตือนเราไว้ก่อนแต่ถ้าเรายังไม่แตะเบรกจริงๆเนี่ยผมคิดว่ารถก็น่าจะช่วยเบรกให้อยู่กับที่ให้นะครับในส่วนของช่วงล่างนะครับถ้าใช้งานในเมืองกับได้ลองขับทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยคันนี้จะแตกต่างกันเลยนะครับก็อาจจะเห็นว่าคนได้ลองคันนี้มีพูดกันหลายๆแบบทำไมมันไม่เหมือนกันคือถ้าเป็นถนนเรียบๆเนี่ยขับในเมืองบนทางด่วนนะนิ่งดีเลยนะครับอาการโค้งก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะอย่างเช่นเมื่อวานที่ผมขับกลับจากเชียงใหม่นะครับช่วงถนนสายเอเชียเนี่ยใช้ความเร็วแบบสูงเลยนะเวลาทางตรงและถนนเรียบเนี่ยอาการของรถนี้นิ่งดีมากๆเลยนะครับขับที่ความเร็วสูงก็ยังรู้สึกมั่นใจแต่ถ้าได้เจอถนนที่เป็นคลื่นๆนะมันจะมีอาการเด้งของตัวรถเพิ่มเข้ามานะครับส่วนเวลาที่เราขับในเมืองความเร็วต่ำๆผ่านรอยต่ออย่างเงี้ยความรู้สึกจะแตกต่างกันออกไปนะครับมันจะรู้สึกเหมือน
นุ่มกระชับเลยนะเหมือนรถคันนี้มันเป็นคนละคันกับเวลาที่เราขับต่างจังหวัดแล้วเจอถนนที่มันเป็นคลื่นๆนะครับตอนนี้เวลา 10 โมง 48 นาทีอากาศภายนอกน่าจะประมาณ 35-36 องศานะครับพอดีเมื่อกี้ผมจอดอยู่บนพื้นคอนกรีตบนหน้าจอมันเลยโชว์ 39 ตอนนี้ถ้าผมดูจากอุณหภูมิกระจกหลังคานะผมว่าความร้อนที่แผ่ลงมาเนี่ยไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะเมื่อกี้ก็จอดตากแดดอยู่นะครับส่วนรอบๆคันเนี่ยอันเนี้ยจะร้อนแดดเข้ามาในระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้ติดฟิล์มนะครับคันนี้แล้วก็เรื่องลมเย็นที่เบาะเนี่ยช่วยได้จริงๆนะสำหรับใช้งานในประเทศไทยยิ่งใช้งานในเมืองรถติดๆเนี่ยนะครับมีลมเย็นเป่าออกมาที่เบาะเนี่ยช่วยให้สบายขึ้นเยอะเลยลองใช้งานระบบช่วยขับบนทางด่วนดูนะครับตัว Adaptive Cruise Control บวก Lane Centering นะกด2ทีเพื่อเปิดระบบนะครับแล้วก็เซตความเร็วสัก60นะตอนนี้รถติดก็คงไม่เกินไปกว่านี้เซตระยะห่างไว้ที่ไกลสุดนะครับระดับ3เนี่ยเขาเว้นค่อนข้างเยอะนะงั้นผมลองเซตเป็นสักระดับ2หรือ1ดูนะครับเพราะว่าในเมืองเนี่ยพอรถติดเนี่ยถ้าเซตระดับไกลนี่ก็เว้นห่างเกินนี่เซตเป็นระดับใกล้สุดแล้วนะครับเว้นห่างจากคันหน้าประมาณ1คันรถถ้าได้ทดลองขับในเมืองนะครับบนทางด่วนอย่างเงี้ยความรู้สึกคือรถนี้จะออกแนวเฟิร์มๆนะครับเสียงเวลาที่ขับผ่านรอยต่อนี่จะเป็นเสียงแบบทุ้มๆมาเลยพอใช้งานแบบนี้ผมไม่เจออาการที่เจอตอนขับทางไกลนะครับที่ชอบเตือนให้เราจับพวงมาลัยทั้งที่เราจับอยู่นะอันนี้ก็เหมือนกันนะเมื่อกี้เขาก็เลี้ยวแล้วก็ควบคุมพวงมาลัยให้แบบนิ่งๆนะแต่ไม่แน่ใจเพราะว่าความเร็วต่ำๆอย่างนี้ก็เลยไม่เตือนหรือเปล่านะหลายคนที่ได้ทดสอบเนี่ยก็พูดแตกต่างกันไปนะครับบางคนก็ว่าช่วงล่างมันก็เฟิร์มดีนะบางคนก็บอกว่าช่วงล่างมันไม่เห็นจะเฟิร์มเลยก็ขึ้นอยู่กับความเร็วที่ใช้นะครับคันนี้ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าเซตมาให้ใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับความเร็วไม่เกินสัก120กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเราใช้งานในเมืองเนี่ยบริเวณถนนเรียบๆหรือขับทางไกลชิวๆก็ช่วงล่างดีเลยนะครับต้องเจอกับถนนที่เรียบนะผมบอกไว้ก่อนมันต่างกันจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้ลองดูบริเวณที่ขับผ่านทางขรุขระนะเนี่ยถ้ามันเริ่มเป็นอย่างนี้นะครับเป็นคลื่นอย่างเงี้ยรถมันจะมีอาการเด้งนิดนึงถ้าผมลองเพิ่มความเร็วนะครับในวิดีโอน่าจะพอเห็นนะมันจะเป็นอย่างนี้ตรงนี้ยังเป็นคลื่นน้อยอยู่นะครับถ้าอย่างเงี้ยนิ่งๆเลยนะครับเจอทางเรียบบนทางด่วนเนี่ยลองที่ความเร็วสูงได้เลยนะแบบเกือบท็อปสปีดเนี่ยก็ยังนิ่งนะครับอันนี้จะเริ่มเห็นเป็นคลื่นแล้วในวิดีโอน่าจะพอเห็นว่ารถมันจะมีอาการขึ้นลงตั้งแต่บริเวณนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะเริ่มเจอพวกพื้นผิวที่ขรุขระแล้วเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ฝาท่ออย่างเงี้ยถ้าเราไปที่ความเร็วต่ำๆนะ50-60เนี่ยมันก็รู้สึกเฟิร์มกระชับดีนะครับหลายความรู้สึกในรถคันเดียวนะระหว่างขับในเมืองกับขับทางไกลต่างจังหวัดพอผมพอได้ลองกับพื้นแบบเนี้ยมันโอเคอยู่นะครับเวลาเราผ่านฝาท่อมันให้ความรู้สึกที่แบบเฟิร์มดีต่างกันจริงๆนะแบบที่ผมขับต่างจังหวัดแล้วเจอเวลาที่เราใช้ความเร็วแบบ120แล้วเจอพวกถนนที่เป็นคลื่นมันจะมีอาการกระเด้งจริงๆนะมาครับนี่ทีนี้เราจะได้ลองแล้วเห็นไหมครับ
ถ้าเจอที่เป็นคลื่นเนี่ยผสมกันไปเนี่ย อันนี้จะมีอาการเริ่มเด้งแล้วนะเมื่อกี้มีเสียงเตือนนะครับมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งมาช่วงที่เป็นจุดอับพอดีแล้วเราเปลี่ยนเลนออกไปนะเสียงเตือนก็เลยชัดขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับเวลาที่เรา ดูในวิดีโอน่าจะพอเห็นนะถ้าเทียบจากเส้นหน้ารถเนี่ยมันจะกระเด้งหน่อยเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นคลื่นต่อเนื่องเนี่ยครับมันจะมีอาการยวบลงไปสักหน่อยแล้วก็เด้งตามมาอีกสัก2 ครั้งนี่นะครับแบบตรงเมื่อกี้อย่างเช่นตรงนี้น่าจะพอเห็นแล้วทีนี้พอเป็นถนนที่เรียบรถคันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกบุคลิกหนึ่งนะตอนนี้ขับมา 16.9 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยก็ลดลงมาเหลือ 15.5 กิโลวัตต์อัลต่อ 100 กิโลเมตรซึ่งส่วนหนึ่งที่มันใช้เยอะเนี่ยเพราะว่าผมจอดแล้วก็เปิดแอร์ไว้ครึ่งชั่วโมงด้วยนะครับไม่ได้ขับอย่างเดียวนะเนี่ยจุดที่ลงสะพานตรงนี้นะครับมันจะมีตรงหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวลองดูนะเขาน่าจะแก้ละ มันเลยไม่กระเด้งนะครับคือมันจะเป็นคลื่นหลังจากที่ลงสะพานมาโดยรวมสำหรับการขับใช้งานแบบทั่วไปนะครับไม่ได้ใช้ความเร็วสูงเกิน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทั้งขับในเมืองแล้วก็ขับออกต่างจังหวัดเนี่ยผมว่าก็โอเคเลยนะมันมีแค่อาการเด้งเฉพาะพื้นผิวนี่ที่มันเป็นแบบคลื่นๆนะครับหรือถนนที่เป็นพื้นคอนกรีตเนี่ยตอนนั้นแหละที่เราจะรู้สึกว่ารถมันกระเด้งแค่นั้นเลยแต่ถ้าขับบนถนนเรียบๆนะครับมันจะรู้สึกถึงความเฟิร์มของรถอ่ะมันมี2ความรู้สึกนะครับอย่างเช่นวันนี้ที่ผมขับให้ดูในเมืองเนี่ยขับบนทางด่วนขับพื้นผิวขรุขระเมื่อกี้ตรงถนนพระราม3นะถ้าไม่ใช่ไอ้ตรงมันที่มันเป็นคลื่นเยอะๆจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้รู้สึกเด้งเยอะขนาดนั้นนะครับก็รู้สึกเฟิร์มดีนะอันนี้เลยทดลองให้ดูทั้ง2แบบนะครับระหว่างที่รีวิวต่างจังหวัดเป็นหลักแล้วก็ทดสอบในเมืองให้ดูนะครับคือบางคันเนี่ยเราขับในเมืองรู้สึกว่ามันแข็งกระด้างมากแต่พอขับต่างจังหวัดอ่ะก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะครับขับทางไกลยาวๆกลายเป็นว่าช่วงล่างโอเคเลยนะแต่ตอนที่ขับในเมืองเนี่ยโอ้โหทำไมมันแข็งจังอันเนี้ยเมื่อกี้ผมเหยียบเบรกช้าไปนะครับเขาก็มีเสียงเตือนแล้วความรู้สึกมันจะเป็นอย่างที่ผมบอกมันเหมือนเราแตะเบรกลงไปก่อนนิดนึงเพื่อดึงตัวรถไว้นิดหน่อยแต่บางคันที่อาจจะเคยเจอกันนะครับที่ระบบช่วยเบรกเนี่ยทำงานแล้วเบรกแบบจึกเลยถ้าด้านหลังมีมอเตอร์ไซค์ตามมาใกล้ๆเนี่ยเขาก็เบรกไม่ทันแต่คันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับระบบช่วยเบรกนี้ทำมาดีนะผมเจออาการอย่างนี้มา 3-4 ครั้งแล้วก็ระบบโอเคนะไม่ต้องปิดก็ได้ให้เขาคอยช่วยเบรกให้เราได้บางคันนี้ต้องปิดทิ้งเลยนะกลัวว่าเบรกจึกแล้วคันหลังนี่ชนท้ายเรานะครับรถไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่เราใช้งานในเมืองมันจะค่อนข้างประหยัดเลยนะเวลารถติดระหว่างที่รถจอดอยู่กับที่เนี่ยมันก็จะมีเฉพาะแอร์นะครับที่ใช้พลังงานไฟเป็นหลักเนี่ยแต่ตัวแอร์เนี่ยเราก็น่าจะพอได้เห็นที่รีวิวกันไปบ้างแล้วนะครับจอดนอนแคมปิ้งเนี่ยชั่วโมงนึงก็ใช้แบตอยู่ 1-2% ก็คือเท่าที่ผมเคยดูผ่าน OBD นะครับมันก็จะกินไฟอยู่ประมาณ1 กิโลวัตต์แหละ 1-2 นะครับแล้วแต่รุ่นแล้วก็ความเย็นที่เราตั้งไว้นะส่วนที่ทำให้มันประหยัดเพราะว่าถ้าเราเทียบกับเครื่องยนต์นะเวลาที่รถติดเนี่ยเครื่องยนต์ก็ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับจ่ายน้ำมันอยู่แต่พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเวลามันไม่ได้เคลื่อนที่มอเตอร์มันก็สแตนบายรออยู่เฉยๆพอเราแตะคันเร่งถึงจะดึงไฟจากแบตเตอรี่มาขับเคลื่อนล้อนะครับเลยเป็นเหตุผลที่ว่า
เวลาเราขับในเมืองเนี่ยมันประหยัดพลังงาน จากเมื่อกี้ที่ผมขับบนทางด่วนแล้วก็ขับเส้นพระราม3ที่เราใช้ความเร็ว50-60ขึ้นไปนะครับตอนนั้นบอกค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่15กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรเนี่ยพอเข้ามาขับช่วงที่รถติดๆนะครับตอนนี้เริ่มลดลงมาแล้วเหลือ14แล้วซึ่งจริงๆอาจจะต่ำกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าในตอนเริ่มขับของวันเนี้ยผมเปิดแอร์ทิ้งไว้ก่อนด้วยนะแล้วเมื่อกี้ก็ไปขับที่ความเร็วสูงมาหน่อยนะครับตรงพระราม3ที่ได้ทดสอบเมื่อกี้นะใช้พลังงานเฉลี่ยอยู่ที่ 14.7 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรซึ่งเนี่ยเขาก็บอกนะครับใช้พลังงานขณะจอดนิ่งก็ตอนที่ผมจอดแล้วเปิดแอร์ไปประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าเลยนะเนี่ยใช้ไฟไป 1.1 กิโลวัตต์ก็1หน่วยแต่ไฟที่ใช้ในการเคลื่อนที่เฉยๆเนี่ยมัน 3.0 กิโลวัตต์นะครับวันนี้นี่แดดดีเลยนะครับดูจากอุณหภูมิบนหน้าจอเนี่ย37องศานะแต่ผมรู้สึกว่าหลังคาเนี่ยมันไม่ได้แผ่ความร้อนลงมานะครับคือมันเดี๋ยวนะผมเอามือแตะดูก็เอามือแตะไว้ได้นะถ้าเอามือแตะไว้ได้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกิน40องศาที่แผ่นกระจกหลังคานะครับเราก็เปิดลมเย็นที่เบาะไปด้วยตัวแอร์เนี่ยทางฝั่งขวาแล้วก็ซ้ายเนี่ยก็แรงดีตรงนี้ก็แรงนะครับแต่มีประเด็นนิดนึงตรงที่มันเป่าขึ้นไปด้านบนนะครับเราจะปรับให้มันเป่าต่ำลงมาโดนตัวไม่ได้เพราะว่าจอเขาบังอยู่มีแค่ตรงนี้แหละที่ติดอยู่นิดนึงสำหรับเรื่องแอร์นะครับก็ได้ลองทั้งสภาพถนนบนทางด่วนเส้นพระราม3ที่เป็นฝาท่อเยอะๆแล้วก็ตรงนี้พระราม4นะครับเนี่ยถ้าได้ลองขับในเมืองเนี่ยก็น่าจะชอบช่วงล่างของเขาอยู่นะมันให้ความรู้สึกเฟิร์มกระชับนะครับแน่นๆดีเลยแล้วก็เวลาที่เราใช้งานในเมืองนะครับให้เลือกโหมดหยุดเป็นจอดนิ่งอันนี้จะสะดวกนะครับเคลื่อนไปใกล้ๆรถคันหน้าความเร็ว0ออโต้เบรกโฮเปิดทันทีโดยที่เราไม่ต้องแตะเบรกนะครับส่วนถ้าเลือกเป็นชะลอเนี่ยรถจะไหลไปข้างหน้าซึ่งถ้าต้องการจะให้รถอยู่กับที่เราต้องเหยียบเบรกลงไปอีกทีหนึ่งให้ออโต้เบรกโฮทำงานนะครับแตะแค่เบาๆนะตัว A สีเขียวก็จะติดขึ้นมาอันนี้เมื่อกี้คันหน้าเบรกพอดีผมก็เลยแตะเบรกช้าหน่อยเขาก็จะเป็นเสียงเตือนขึ้นมาแบบเมื่อกี้นะถ้าผมไม่แตะเบรกรถก็จะช่วยเบรกไว้เบาๆก่อนทีหนึ่งนะครับช่อง USB-C ของ Seeker เนี่ยดีตรงที่เขามีเขียนกำลังไฟกำกับมาให้ด้วยเลยนะครับว่าจ่ายไฟได้กี่วัตต์ช่องด้านซ้าย27วัตต์ด้านขวา60วัตต์ผมลองใช้เครื่องเช็คดูแล้วก็จ่ายไฟได้ตามที่เขาระบุเลยนะครับที่60วัตต์ตัวพอร์ต USB-C สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยจะอยู่ตรงใต้เบาะนั่งนะครับมีอยู่1 USB-C พอร์ตสำหรับกำลังไฟเนี่ยเขาไม่ได้เขียนกำกับไว้เหมือนด้านหน้านะว่าจ่ายได้ที่กี่วัตต์กำลังไฟที่ USB-C พอร์ตด้านหลังจ่ายได้เนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่20วัตต์นะครับตัวไวเลสชาร์จเนี่ยพอมันเป็นรุ่นที่ต้องเสียบเข้าไปในช่องผมไม่สามารถใช้ตัวเครื่องทดสอบเช็คได้นะครับแต่ตรงนี้เขาก็มีเขียนกำกับมาบอกว่า50วัตต์แล้วก็ถ้าสังเกตดูตรงนี้ก็จะมีรูสำหรับเป่าลมเพื่อระบายอากาศขณะที่ชาร์จด้วยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราชาร์จไวเลสเนี่ยตรงนี้มันค่อนข้างจะร้อนทีเดียวตำแหน่งสำหรับเสียบ micro SD card สำหรับบันทึกกล้องหน้ารถจะอยู่ด้านใต้เบาะนี้นะครับที่จุดนี้นะครับแล้วเราเปิดตรงนี้ขึ้นมาจะมีตรงนี้อยู่เนี่ยเราเปิดออกมาได้ก็จะเห็นเป็น SD card อยู่ด้านในนี้นะครับสามารถกดออกมาเพื่อโหลดภาพออกได้เลยขนาดของ micro SD card ที่แนะนำนะครับก็คือ32แล้วก็64 GB Seeker X เนี่ยมีโหมดสำหรับพักผ่อนให้มาด้วยนะครับวิธีใช้งานเนี่ยเรากดตรงแอปเราก็จะมีโหมดสำหรับพักผ่อนเราเลือกเวลาที่ต้องการได้นะครับว่าจะพักผ่อนสักกี่นาทีแล้วก็กดที่เริ่มพักเขาจะมีให้เลือกนะครับว่าเป็นเบาะผู้โดยสารหรือว่าคนขับรถผมเลือกเป็นเบาะผู้โดยสารแล้วก็กดดำเนินการ
จะมีเสียงดนตรีนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะถูกปรับเอนนอนลงไปนะ แล้วก็จะมีเสียงเพลงนะครับเราก็เลือกความดังของเพลงได้ ตรงเนี้ยก็จะบอกนะครับว่าเดี๋ยว 11:06 นาทีจะปลุกขึ้นมานะครับ หรือว่าเราต้องการจะยกเลิกแล้วก็กดที่หน้าจอแล้วก็สิ้นสุด เบาะก็จะปรับกลับมาตำแหน่งเดิม สะดวกดีนะครับพอเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วมีฟังก์ชันให้กดแล้วลงไปนอนทันที เราไม่ต้องไปเอามือกดปุ่มค้างไว้กว่าจะปรับเอนนอนลงไปได้ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ใน Seeker X มีนะครับแล้วเขาชอบเล่นกันก็คือฟังก์ชันที่ส่งเสียงออกไปด้านนอกนะโดยที่ฟังก์ชันเนี้ยเราจะต้องใส่เกียร์ P เท่านั้นนะครับถึงจะใช้ได้เสียงรถสปอร์ตมันจะดังอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีเสียงพวกขอบคุณคนเดินเท้าตรงนี้เราก็เล่นเพลงให้มันดังออกไปด้านนอกได้นะครับเหมือนรถแห่เลยนะแล้วก็เสียงต้นฉบับตรงนี้เอาไว้เลือกเสียงนะครับเพราะว่าถ้าเรากดตรงไมค์เนี่ยแล้วเราพูดไปด้วยเสียงเราเนี่ยจะดังออกไปที่ด้านนอกรถเลยนะครับ Don't worry, I'm doing just fine out in the islands where the time goes a little more my pace. I've been floating coast to coast, Bahamas to Puerto Rico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home.
สรุปหลังจากที่เราได้ใช้งาน Seeker X Flagship All Wheel Drive คันนี้มานะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ทำมาดีเลยนะพรีเมียมสมกับที่เขาบอกจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุภายในแล้วก็การดีไซน์ในส่วนต่างๆนะที่เราได้ใช้งานดูเนี่ย คือแต่ละส่วนนะคือพื้นผิววัสดุที่เราสัมผัสนะครับ คือเขาคัดสรรมาได้ดีนะ แล้วก็สำหรับเรื่องพละกำลังนะหายห่วงเลยนะครับ รุ่นนี้ก็คือ Dual Motor ให้พละกำลังมาเต็มๆเลยนะ428แรงม้า แรงบิดนี่500กว่านิวตันเมตรที่เราพาไปขึ้นดอยอ่างขางนะครับ ก็คือหายห่วงนะกำลังเหลือๆเร่งขึ้นดอยนี่แบบสนุกเลยทีเดียวใครที่ชอบแบบสายขึ้นดอยนะ ได้ขับคันนี้นะ ผมว่าถูกใจแน่ๆนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆช่วยขับขี่ที่ให้มาเนี่ย ก็อย่างที่ได้เห็นผมทดสอบให้ดูนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยทำได้ดีเลยนะ มีแค่บางจุดเนี่ยอาจจะต้องแก้ไขแค่เล็กน้อย ระบบช่วยขับช่วยควบคุมพวงมาลัยเนี่ยก็ทำงานได้เนียนดีมากๆเลย เรื่องไฟหน้าที่ให้มาเมื่อวานที่เราขับกลับจากดอยอ่างขางเนี่ยก็สว่างดีนะครับ อาจจะมีการดีเลย์ในบางจังหวะ ซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถแก้ไขได้ด้วยซอฟต์แวร์อยู่นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่ให้มานะโหมีเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกโหมดเอาไว้พักผ่อนต่างๆนะครับ ปรับแล้วก็ให้เบาะมันเอนลงอย่างรวดเร็วนะปกติถ้าเป็นเบาะไฟฟ้าผมเคยบอกไว้นะ ว่าไม่ค่อยชอบตรงที่ว่าเราอยากปรับนอนลงไปเร็วๆเนี่ย กว่าจะกดลงไปต้องกดค้างไว้ อันนี้เรามีปุ่มสำหรับพักผ่อนนะครับ เรากดปุ๊บมันจะพับลงทันที แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยที่ดีไซน์มาเนี่ยผมนั่งขับกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วก็กำลังกลับกรุงเทพนี้นะครับ ก็รองรับสรีระได้ดีเลยนะครับ ตัวปีกเบาะเนี่ยก็ออกมารับตัวเราดีนะ เวลาเราขับทางโค้งเยอะๆเมื่อวานที่ไปอ่างขางนะครับ เนี่ยมันโอบรับเราไว้พอดีเลย ตรงที่พิงศีรษะนี่ก็พอดีเลย ไม่ได้แบบว่าดันจนเกินไปนะ ใช่ใช่ เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคันนี้ ใช่ เป็นคันที่นั่งสบายแล้วก็ไม่ดันศีรษะ และดีไซน์เนี่ยสวยด้วยนะ จะเห็นว่าตรงใต้ headrest เนี่ยมันมีตัวที่เป็นโลหะด้วยนะคะ แต่มันดีไซน์ออกแบบมาให้หัวเราไม่ไปกระแทกโดน มันก็เลยโอเคนะ เป็นดีไซน์แบบใหม่ที่สวย แล้วก็ใช้งานได้ดี และยิ่งภายในเป็นเบาะสีขาวนะผมว่ามันดูสวยมากเลยนะครับ เวลากลางคืนเนี่ย ไฟในห้องโดยสารเปิดมานี่ดูแล้วมันแบบดูพรีเมียมอ่ะ ใช่ ก็คือต้องชื่นชมเรื่องของ Interior Design จริงๆ ที่สามารถที่จะทำให้ได้ฟีลลิ่งของ Compact Luxury SUV จริงๆ นะ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน คือให้ Look and Feel ที่ดี แล้วก็วัสดุต่างๆ ที่ใช้เนี่ย ก็ให้ความรู้สึกว่ามีความพรีเมียม ใช่ ในส่วนของเรื่องการชาร์จเนี่ยก็ถือว่าแรงใช้ได้แล้วนะครับ ชาร์จได้แรงสุดตามสเปคเนี่ย150กิโลวัตต์ แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับตู้เหมือนกันนะครับ ถ้าบางตู้เราอาจจะชาร์จได้ต่ำกว่านั้น แต่อย่างที่เห็นนะครับเดินทางกรุงเทพเชียงใหม่ใช้งานตู้ Elex by eGat ตู้เชลรีชาร์จเนี่ยต่ำๆเราก็ได้ถึง130กิโลวัตต์ซึ่งมันถือว่าแรงแล้วนะครับ อีกหน่อยในอนาคตเนี่ยถ้ามีสถานีชาร์จมากกว่านี้ก็จะเดินทางได้สะดวกขึ้นนะ ในรีวิวนี้นะครับที่ผมใช้เวลาชาร์จแค่แป๊บเดียวแล้วก็เดินทางต่อเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้ดูว่าเราจะชาร์จใช้เวลาให้น้อยสำหรับคันนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งอย่างที่บอกบางคนอาจจะแวะแล้วก็อยากจะพักที่ปั๊มนานๆกินข้าวไปด้วยก็ปล่อยชาร์จนานกว่านั้นก็ได้นะขึ้นอยู่กับรูปแบบการเดินทางนะครับบางคนอาจจะแบบเดินทาง 200-300 กิโลเมตรแล้วอยากจะพักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ ใช่ค่ะ ก็เรื่องของเบาะนี่ก็มีเบาะลมเย็นมาให้ด้วย แถมเบาะที่นั่งด้านหน้านะคะ ของผู้โดยสารเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวดันหลังได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าให้มาครบดี ใช่ก็คือบางคันเราจะได้ดันหลังมาแค่ฝั่งคนขับนะครับ ส่วนผู้โดยสารปรับไม่ได้แต่คันเนี้ยให้มาเหมือนกันทุกอย่างเลยนะเบาะทั้งสองด้านเนี่ยใช่ อืม ก็จะมีเรื่องของเบาะลมเย็นที่ลมแรงดีนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่ภายนอกเนี่ยมันเงียบมากๆ เช่นขับรถตอนกลางคืนแล้วก็รถน้อยเนี่ย อันนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงเรื่องของพัดลมของตัวเบาะนิดหนึ่งอืมส่วนเรื่องของแอร์เนี่ยคันนี้ก็ถือว่าเย็นพอประมาณนะคะ คือไม่ใช่แอร์ที่แบบแรงแล้วก็เย็นฉ่ำ
แต่สำหรับเชงอะเรื่องความเย็นไม่ได้เป็นปัญหานะก็คือเขาก็สามารถทำได้นั่งนี่ในรถนี่ไม่ได้รู้สึกร้อนเลยก็ถือว่าแอร์เย็นดีแล้วก็ตัวหลังคา Panoramic Glass Roof เนี่ยก็ทำมาดีจริงๆนะคะในแง่ที่ช่วยกันความร้อนเข้ามาในห้องโดยสารเพราะปกติ เพราะว่าที่เรานั่งกันมาเนี่ยความร้อนมันจะมาจากกระจกด้านหน้ากับด้านข้างนะคะเพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มแต่ว่าความร้อนจากด้านบนที่ลงมาเนี่ยถือว่าน้อยมากแถมคันนี้เนี่ยก็คือตัว Panoramic Glass Roof เขากัน UV ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีความกังวลว่าขับรถที่หลังคา Panoramic Glass Roof แล้วเนี่ยแดดลงมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของฝ้าเรื่องของอะไรพวกเนี้ยก็คิดว่าอยากให้มาลองดูคันนี้นะเพราะคันนี้นี่คิดว่าเป็นคันอันดับต้นๆเลยนะที่กระจกด้านบนเนี่ยมีความเข้มแล้วก็ กันความร้อนได้ กันความร้อนได้ดีใช่ ถ้าคันที่กันความร้อนไม่ค่อยดีนะครับ เราขับเนี่ยจะรู้สึกถึงไอร้อนที่แผ่ลงมาเลยนะ นี่ยังไม่มีฟิล์มติดเพิ่มด้วยนะครับ ถ้าติดฟิล์มเนี่ย ผมว่าทำได้ดีกว่านี้อีกนะสำหรับใครที่อยากให้ภายในห้องโดยสารแบบเย็นๆเลยนะใช่ค่ะ เรื่องฝ้าเมื่อกี้ที่บอกไปถึงฝ้าที่หน้านะคะ กำ ไม่ ลัง ใช่ จะบ ฝ้า อก ที่ นะ เพดาน เดี๋ยวอาจจะงงฝ้าอะไร เรื่องของเครื่องเสียงนะคะคันนี้ก็เป็นลำโพงยามาฮ่าเป็นยังไงบ้างเครื่องเสียงคันนี้ เสียงโดยรวมดีนะครับเบสต่างๆเนี่ยก็ถือว่าตึบในระดับหนึ่งแต่จะมีในเรื่องของเสียงกลางเนี่ยผมว่าเสียงกลางเนี่ยน้อยไปหน่อยนะคือพยายามลองปรับจูนดูแล้วนะครับเสียงกลางมันยังไม่ค่อยเด่นออกมานะครับ ใช่ อืม ก็คือ พวก เสียง เสียง นัก ร้ ร้ อ อง ง ต่างๆ ใช่เสียงนักร้องเนี่ยยังรู้สึกว่าไม่ค่อยเด่นเมื่อเทียบกับคันอื่นนะคะเบสก็ให้มาพอสมควร แต่ว่าถ้าใครชอบฟังเพลงที่มีเบสเยอะอะส่วนตัวเนี่ยเชงรู้สึกว่าถ้าเทียบกับเครื่องเสียงของ Tesla Model 3 Highland อะอันเนี้ยเรื่องเบสเขาก็ยังเป็นรองนะคะ แต่ว่าเรื่องของอ่าเครื่องเสียงโดยรวมเนี่ยจริงๆฟังแล้วเชงว่ามันก็โดยรวมแล้วก็ค่อนข้างกลมนะ ยังไงถ้าใครสนใจคันนี้เนี่ยก็แนะนำว่าไปลองที่โชว์รูมนะคะ แล้วก็ connect Bluetooth เพื่อลองฟังเพลงของเราด้วยเนาะเพราะว่าสไตล์ของเครื่องเสียงที่ชอบของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน เรื่องการขับขี่ก็อย่างที่ได้เห็นในวิดีโอนะครับ คือโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคนะ ถ้าถนนเนี่ยเป็นถนนที่เรียบนะครับ แต่ถ้าไปเจอถนนที่เป็นคลื่นหน่อยเนี่ย มันก็จะมีอาการกระเด้งที่มากกว่าปกติไปสักหน่อยนะ ถ้าเรา ใช่ เทียบดูนี่ขนาดว่ามีน้ำหนักมากดเพิ่มแล้วนะครับ ปกติถ้าโอเครถมันเบาแล้วก็ยางบางๆเนี่ยอาจจะรู้สึกกระเด้ง แต่ว่าอันนี้ขนาดว่ามีน้ำหนักกดเพิ่มก็ยังรู้สึกถึงอาการกระเด้ง แล้วก็ถ้าหากเข้าโค้งแบบแรงๆอ่ะก็จะรู้สึกถึงอาการโค้งขึ้นมาบ้างนะครับ แต่โดยรวมก็ถ้าขับทางลาดยางนะผมว่ามันก็โอเคนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบด้วยนะครับ ต้องไปลองกันดูนะในจุดเนี่ยอาจจะชอบไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ใช่ค่ะเพราะว่าพอส่วนตัวได้ขับเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นคันที่ขับได้ดีแล้วก็ขับง่ายอยู่นะคะแต่ก็จะมีเรื่องของอาการเด้งๆที่ก๊อฟบอก ซึ่งหานั่งที่เบาะหน้าแล้วก็นั่งที่เบาะผู้โดยสารแถวหลังเนี่ยก็จะรู้สึกทั้งคู่ แล้วก็ออปชันที่เขาให้เราเลือกได้นะครับ ก็คือไอ้ตู้เย็นที่ให้มาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นออปชันที่ดีนะครับ ถ้าหากว่าใครต้องการใช้ตัวตู้เย็นเนี่ยก็สามารถเลือกเพิ่มขึ้นมาได้ราคาจะอยู่ประมาณ 30,000 นะครับ ถ้าหากใครแบบชอบเดินทางนานๆ แล้วอยากจะมีตู้เย็นหรือตู้อุ่นอาหารไปด้วยเนี่ย ก็เลือกเพิ่มมาได้นะครับ อาจจะไปลองดูก่อนก็ได้ว่าจำเป็นหรือเปล่านะครับ แต่ณตอนเนี้ยที่เราเอาอาหารจากเชียงใหม่กลับกรุงเทพก็ได้ใช้งานตัวตู้เย็นนี้นะครับ ใช่ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพูดถึงเรื่องการใช้พลังงานสักหน่อยนะครับ คือคันเนี้ยมันเป็นรถ 428 แรงม้า แล้วก็ 2 มอเตอร์นะ บางคนอาจจะดูแล้วแบบโหทำไมมันกินไฟจังเลยนะแบบที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยกินไฟระดับ 16 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตร ซึ่งเราต้องดูที่พละกำลังของเขาด้วยนะครับ 2 มอเตอร์ ถึงแม้ว่ารถคันนี้เขาจะเซตมานะครับ ให้เวลาที่เราขับธรรมดาเนี่ยมันจะใช้งานมอเตอร์ตัวเดียวก่อนนะครับ หากตอนที่เราเรียกพละกำลังเนี่ยเขาถึงจะใช้งานทั้ง2มอเตอร์หรือเวลาที่อาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยก็จะเอามอเตอร์ตัวที่2เข้ามาทำงานร่วมกันนะครับ ทีนี้น้ำหนักของตัวรถเนี่ยมันก็เยอะนะจากแบตเตอรี่แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องการเซตที่เขาเซตให้มามันทำให้เวลาที่ใช้ความเร็วสูงขึ้นไป การใช้พลังงานก็จะสูงขึ้น แต่ก็ต้องบอกด้วยว่าที่ผมเทสการใช้พลังงานให้ดูเนี่ยผมใช้ Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็ใช้บริเวณที่โล่งๆมันจะไม่มีการชะลอรถระหว่างนั้นทำให้ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะดูสูงกว่าเวลาที่เราขับเองสักหน่อยนะครับ แต่ก็จะเห็นนะครับตอนที่
เทสความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ในระดับ12ถึง13กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรอันนี้ก็ถือว่าประหยัดใกล้เคียงกับคันอื่นๆที่เราเทียบที่ความเร็ว80เหมือนกันนะครับคันที่ประหยัดก็อาจจะอยู่สัก11แต่มาตรฐานทั่วๆไป2มอเตอร์เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ12-13กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับก็ที่ความเร็วต่ำก็ถือว่าใกล้เคียงกับคันอื่นๆอยู่นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือเรื่องของ UI นะคะหรือว่าคือ user interface ของตัวหน้าจอหลักที่ใช้ในการคอนโทรลอะไรต่างๆเนี่ยภาษาไทยเขาทำมาได้ดีเลยนะคะก็คือมีความใส่ใจในการแปลในแต่ละหมวดแต่ละฟังก์ชันเนี่ยอ่านแล้วเข้าใจง่ายนะคะก็คือเป็นคำที่เลือกสรรแล้วก็เรียบเรียงมาให้เข้าใจได้ง่ายแล้วอันนี้ดีมากแล้วก็เรื่องของความเสถียรของตัวระบบซอฟต์แวร์ที่ใช้คอนโทรลในหน้าจอต่างๆเนี่ยเราอยู่กับคันนี้มา3วันเนี่ยเรายังไม่ได้เจอปัญหาเรื่องของค้างหรือ error อะไรเลยนะคะก็อันนี้ก็รู้สึกว่าคันนี้เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะใช่สิ่งต่างๆที่ให้มาในระบบของเขาเนี่ยก็ครบครันนะที่ผมให้ดูทั้งพวก DVR ที่อัดจากตัวกล้องหน้ารวมถึงกล้องรอบคันที่เขาจะอัดเมื่อมีเหตุฉุกเฉินนะครับแล้วก็ยังมีโหมด Sentry Mode นะครับเวลาที่เราจอดรถไว้ในลานจอดหรือไปห้างเราอยากจะเปิดระบบเพื่อความปลอดภัยก็ยังมีให้มาด้วยนะครับมันก็จะเตือนไปที่แอปเราได้ด้วยนะซึ่งอันเนี้ยเขาใช้ภาษาไทยว่าโหมดยาม ใช่ ดีมากคือ2ประโยคดีมากคือ2พยางค์คือแบบอ่านแล้วเข้าใจเลยเนาะ Sentry Mode ยังต้องมาแปลโหมดยามโอเคเข้าใจจบคือตอนเราไม่อยู่บนรถเขาเป็นยามเป็นกล้องไว้ให้ใช่ก็อย่างที่บอกผมว่าสวัสดีตอนเย็นยกเลิกอันนี้ก็ชอบสวัสดีตอนเที่ยงตอนเย็นนะครับทั้งที่ยังไม่ได้เรียกออกมาเลยนะ ใช่อันนี้ก็จะเป็นอันที่โกโก้อันเดียวนะคะใน user interface ที่เจอก็คือตัวน้อง AI เนี่ยเขามักจะทักทายเราตอนเวลาที่เรายังไม่ได้คุยกับน้องมีแค่เรื่องนี้เองแต่ว่าน้องก็ค่อนข้างน่ารักนะคะพอบอกยกเลิกปุ๊บก็คือจบแยกย้ายไม่ต่อแยก็ขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรากับ Seeker X มาจนถึงจุดนี้นะคะใครยังไม่กดติดตามช่อง CG Go ฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกเป็น Membership ช่อง CG Go ได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ